ปรึกษาได้ในเวลามีภัยชอบนอนเบื้องซ้ายในที่นอนศึกษาในการแต่งตัวอดกลั้นในเวลาผัวโกรธหญิงนั้นบัณฑิตกล่าวว่านางประเสริฐเมื่อไปร่างกายนี้ไปแล้วไปบังเกิดในสวรรค์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหญิงที่มีทั้งดีและไม่ดีครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะได้ทำความเข้าใจเรื่องของหญิงและชายในความเป็นมนุษย์หญิงสาวผู้มีผิวผุดผ่องดุจทองคำตาดำดุจตาเนื้อทรายเอวบางร่างเล็กขาเรียวงามฟันเสมอเป็นระเบียบสะดือบุ๋มตรงมารยาทงามแม้เธอจะเกิดในตระกูลต่ำก็ควรสมรสแต่งงานด้วยก็ในส่วนของโบราณอาจารย์บัณฑิตได้แสดงข้อบกพร่องของหญิงแล้วก็จะได้แสดงคุณสมบัติลักษณะที่ดีของหญิงว่าหญิงใดมีคุณสมบัติดังกล่าวมานี้นับว่าเธอเป็นผู้เคยทำบุญมาดีในอดีตชาติศีลก็เคยรักษาไม่ชอบทำร้ายใครไม่ชอบกล่าวร้ายใครไม่ชอบเบียดเบียนใครไม่ชอบเอาเปรียบใครเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กิริยามารยาทสงบเสงี่ยมอ่อนน้อมงดงามเพราะเคยทำบุญมาดีนั่นเองก็ส่งผลให้เธอมีลักษณะดีครบถ้วนแม้เธอจะเกิดในตระกูลต่ำศักดิ์ขับไร้ทรัพย์ก็ตามชายใดตาถึงพบเข้าก็ควรรีบจัดหาผู้ใหญ่ไปสู่ขอมาเป็นภรรยาหรือผู้ใหญ่พบเห็นก็รีบสู่ขอมาเป็นสะใภ้เพราะหญิงเช่นนี้ประเสริฐนักแลเช่นเดียวกันในส่วนของฤดูศาสตร์เป็นประธานของฤดูกาลทั้งหลายภรรยารูปงามเป็นประธานของภรรยาทั้งหลายบุตรหัวปีเป็นประธานของบุตรทั้งหลายทิศเหนือเป็นประธานของทิศทั้งหลายบัณฑิตท่านต้องการสื่อให้เห็นความสำคัญของหญิงที่เขาชื่นชมยกย่องว่ามีบทบาทเป็นหัวหน้าในกิจการงานทั้งปวงหญิงที่มีรูปงามนามเพราะจึงแสดงให้เห็นด้วยความเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นว่าฤดูหกมีสารทะฤดูสารทะก็คือฤดูใบไม้ร่วงเหมันฤดูหนาวสิระปลายฤดูหนาววสันต์ฤดูใบไม้ผลิคิมหันฤดูร้อนวัฏสานะฤดูฝนฤดูทั้งหกนี้ฤดูศาสตร์ถือว่าเป็นประธานของฤดูทั้งหมดเพราะโบราณอาจารย์บัณฑิตท่านนับการขึ้นปีใหม่เริ่มจากฤดูศาสตร์บุตรหัวปีเป็นใหญ่ในบุตรทั้งหลายทิศเหนือเป็นใหญ่ในทั้งหลายฉันใดภรรยาผู้มีรูปงามมักจะได้รับความสนใจและให้ความสำคัญว่าเป็นประธานในภรรยาทั้งหลายฉันนั้นหญิงใดปรารถนาเกิดเป็นชายต่อกันทุกชาติหญิงนั้นควรเคารพปฏิบัติสามีเหมือนนางฟ้าปฏิบัติต่อองค์พระอินทร์ฉันนั้นเรื่องของสิทธิสตรีเท่าเทียมบุรุษนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้รับการหยิบยกมาถกเถียงกันทุกยุคทุกสมัยครับท่านผู้ฟังตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันว่าทำอย่างไรสตรีจึงจะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับบุรุษต่างก็โต้เถียงกันเพื่อหาเหตุและก็หาผลในเรื่องนี้สิทธิสตรีก็ต่างจากชายสิทธิสตรีก็ย่อมจะได้รับการยอมรับให้บวชท่ามกลางภิกษุสงฆ์เท่าเทียมบุรุษเพศให้ได้บรรลุธรรมชั้นสูงสุดให้ได้บำเพ็ญบารมีให้ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะข้อหลังนั้นสตรีเพศไม่สามารถบรรลุถึงได้หากสตรีคนใดสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องปรารถนาความเป็นบุรุษเสียก่อนเพื่อให้ความปรารถนานั้นสำเร็จสตรีผู้เป็นภรรยาควรปฏิบัติสามีด้วยความเคารพนอบน้อมไม่ใช่ยอมลดตนลงต่ำแต่ทำเพื่อการบรรลุคุณอันสูงสุด
นางฟ้าปฏิบัติต่อองค์อินทร์ฉันใดก็พึงทำฉันนั้นเถิดชายใดปรารถนาเกิดเป็นชายต่อกันทุกชาติชายนั้นควรละเว้นจากการละเมิดภรรยาผู้อื่นเหมือนผู้ล้างเท้าสะอาดแล้วหลีกเว้นโคลนตมชายใดเมื่อพิจารณาเห็นว่าตัวเองเป็นบุรุษเพศเป็นเพศสูงควรแก่การยังประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้เป็นเพศที่สามารถตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ควรปรารถนาเกิดเป็นชายต่อกันไปทุกๆชาติจนกว่าจะบำเพ็ญบารมีให้เต็มบริบูรณ์เพื่อยังความปรารถนาให้สำฤทธิผลควรระวังตนประคองตนไว้ให้อยู่ในธรรมเนียมที่ดีงามไม่ประพฤติเสียหายไม่ล่วงละเมิดสิทธิสตรีไม่ล่วงเกินหญิงที่แม่หรือพ่อมีญาติผู้ใหญ่มีผู้ปกครองมีขนบธรรมเนียมคุ้มครองมีกฎหมายคุ้มครองมีสามีคุ้มครองหรือหญิงที่ไม่ควรล่วงเกินก็ควรยินดีควรเอาใจใส่ควรยกย่องควรคุ้มครองควรชื่นชมแล้วก็ควรเลี้ยงดูแต่ภรรยาตนเท่านั้นเหมือนบุคคลล้างเท้าสะอาดดีแล้วรังเกียจไม่อยากเหยียบย่ำโคลนตมหลีกหนีให้ห่างจากสิ่งสกปรกฉะนั้นชายแก่งอมแต่นำสาวรุ่นมาเป็นเมียจึงยอมทำทุกอย่างตามความต้องการของเมียนั้นนั่นเป็นปากทางแห่งความเสื่อมสิ่งใดไม่คู่ควรแก่กันเมื่อมาอยู่คู่กันแล้วก็ย่อมทำให้กันและกันเสื่อมลงสิ่งใดคู่ควรแก่กันเมื่อมาอยู่คู่กันแล้วย่อมทำให้กันและกันเจริญขึ้นชายแก่กับเมียสาวเป็นผู้ที่ไม่คู่ควรแก่กันย่อมทำให้กันและกันนั้นเสื่อมลงชายแก่ที่ต้องการสาวรุ่นมาเป็นเมียย่อมทุ่มเททรัพย์สมบัติจนหมดตัวเพื่อให้ได้เมียสาวส่วนชายแก่ที่มีเมียสาวแล้วย่อมทำทุกอย่างตามเมียปรารถนาเชื่อฟังทุกอย่างหญิงสาวที่ยอมเป็นเมียของชายแก่ส่วนใหญ่ก็ยอมเป็นเมียเพราะเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองจึงไม่ปรารถนาที่จะปฏิบัติรับใช้กลับคิดคดทรยศมีชู้หนุ่มหรือผลาญทรัพย์สมบัติที่มีให้หมดสิ้นไปเมื่อทรัพย์หมดสิ้นไปแล้วเธอก็ทอดทิ้งไม่เหลียวแลบัณฑิตท่านจึงเตือนว่านั่นเป็นปากทางแห่งความเสื่อมในส่วนของการที่เราจะได้ศึกษาว่าพระราชาบรรทมยามเดียวบัณฑิตนอน2 ยามผู้ครองเรือนนอน3 ยามยาจกนอนเต็ม4 ยามอันนี้ก็เป็นเรื่องของการนอนครับท่านผู้ฟังการนอนเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบางคนก็นอนเพื่อพักผ่อนให้หายจากความเหน็ดเหนื่อยบางคนนอนเอาแรงเพื่อตื่นขึ้นมาต่อสู้เอาชีวิตรอดบางคนนอนเพื่อบริหารอิริยาบถ4ยืนเดินนั่งนอนให้สม่ำเสมอคนขยันมักจะนอนน้อยคนเกียจคร้านมักจะนอนมากกษัตริย์มีพระราชกรณียกิจมากทั้งกลางวันและกลางคืนมีพระราชดำริโครงการใหม่ๆทรงออกตรวจตราสร้างความสงบสุขให้แก่ไพร่ฟ้าข้าประชาชนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์แทบไม่มีเวลาพักผ่อนด้านพระวรกายจึงทรงมีเวลาบรรทมพักผ่อนเพียงยามเดียวเท่านั้นก็คือ4 ชั่วโมงบัณฑิตผู้กำลังบำเพ็ญเพียรภาวนาควรนอนเพียง2 ยาม8 ชั่วโมงคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนหาเลี้ยงชีพพออยู่ได้นอน3 ยาม12 ชั่วโมงส่วนยาจกเที่ยวขอทานเลี้ยงชีพนอน4 ยาม16 ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่จะนอนตามยามเป็นลักษณะของคนก็อาจจะไม่เหมือนกันครับท่านผู้ฟังเศรษฐีนักปราชญ์พระราชาแม่น้ำและแพทย์ทั้ง5 อย่างนี้
ไม่มีในที่ใดก็ไม่ควรอยู่ในที่นั้นแม้วันเดียวปฏิรูปเทศะก็คือสถานที่หรือประเทศที่น่าอยู่มีองค์ประกอบ5อย่างก็คือเศรษฐีคนมั่งมีเงินทองพ่อค้าวานิชผู้สร้างงานทำให้เงินหมุนเวียนไปสู่คนทุกระดับชั้นก็จะสามารถหาความสะดวกสบายได้นักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ปฏิบัติและในการแนะนำขนบธรรมเนียมที่เป็นตันติประเพณีที่ดีงามก็ทำให้เกิดการร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่พระราชาผู้ทรงธรรมทรงพระปรีชาสามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดขึ้นเพราะความไม่ยุติธรรมในบ้านเมืองการบำรุงสุขก็ทำให้ประชาชนนั้นเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันแม่น้ำลำธารที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดการประกอบกสิกรรมเกษตรกรรมก็จะหล่อเลี้ยงชาวเมืองให้มีการกินดีอยู่ดีหมอหรือแพทย์ผู้มีความสามารถในการวินิจฉัยและเยียวยารักษาโรคให้เกิดสุขพรรณนามัยแก่ชาวเมืองผู้ได้รับทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหากประเทศถิ่นใดขาดองค์ประกอบ5อย่างก็คือเศรษฐีนักปราชญ์พระราชาแม่น้ำและแพทย์ก็ไม่ควรอยู่แม้วันเดียวอันนี้ก็เป็นข้อคิดเตือนใจว่าสถานที่อยู่นั้นเศรษฐีก็อำนวยประโยชน์นักปราชญ์ราชบัณฑิตก็อำนวยประโยชน์พระราชาผู้ทรงธรรมก็ทำให้ประชาราษฎร์มีความสุขแม่น้ำก็ทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมทำมาค้าขายทำด้านการเกษตรหมอหรือพยาบาลก็มีคุณทำให้เกิดการเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นได้ที่ใดไม่มีคนนับถือคนรักญาติพี่น้องและทางได้วิชาความรู้ก็ไม่ควรอยู่ในที่นั้นให้ข้ามวันสถานที่ที่ควรไปเมื่อไปแล้วก็น่าอยู่เมื่ออยู่ก็ควรอยู่หลายๆวันก็คือสถานที่ซึ่งมีคนเคารพนับถือกันมีคนรักสนิทสนมคุ้นเคยกันมีญาติพี่น้องที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีสำนักหรือสถาบันการศึกษาพอที่จะสามารถศึกษาหาความรู้ได้ส่วนสถานที่ใดไม่มีคนเคารพนับถือกันมีแต่การดูถูกเหยียดหยามกันไม่มีคนรักสนิทสนมคุ้นเคยมีแต่คนเกลียดชังแหนงหน่ายไม่มีญาติไม่มีพี่น้องที่จะเกื้อกูลกันก็มีแต่ผู้จะจ้องประทุษร้ายเบียดเบียนไม่มีสถานที่ศึกษาสำหรับหาความรู้มีแต่แหล่งอบายมุขปากทางแห่งความเสื่อมอย่างมากมายหากยังไม่ได้ไปก็ไม่ควรไปหากท่านมีเหตุจำเป็นจะต้องไปก็ไม่ควรอยู่ให้ข้ามวันหากมีเหตุจำเป็นจะต้องอยู่ก็ให้ระวังรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอย่าเข้าไปคลุกคลีอย่าให้กระทบกระทั่งอย่าให้ยินดีพอใจในสิ่งไม่ดีไม่งามเหล่านี้เพราะนั่นก็เป็นเหตุแห่งความเสื่อมครับก็ถือว่าสถานที่ใดที่เราจะเข้าไปถ้าไม่มีคนรักไม่มีคนนับถือไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีสถานศึกษาหาความรู้ก็ไม่ควรอยู่ข้ามวันเรือนไม่มีบุตรสืบสกุลก็ย่อมขาดศูนย์ประเทศไม่มีพระราชาย่อมเสื่อมสูญวาทะของผู้ไม่มีความรู้ย่อมสูญเปล่าคนเข็นใจย่อมสูญเปล่าหมดทุกอย่างตระกูลใดมีแต่ลูกสาวไม่มีบุตรไว้สืบสกุลตระกูลนั้นย่อมถึงความสูญสิ้นของสกุลเพราะบุตรเท่านั้นที่เป็นบุตรชายจะรักษาสืบทอดวงศ์สกุลไว้ได้ลูกสาวไม่สามารถทำได้เพราะเมื่อแต่งงานแล้วย่อมนับว่าเป็นของสกุลอื่นตระกูลอื่นประเทศใดไม่มีพระราชา
ปกครองหรือมีแต่พระราชาเป็นผู้ไม่ทรงธรรมก็เป็นผู้ที่กดขี่ข่มเหงประชาราษฎร์ประเทศนั้นย่อมขาดศูนย์พระราชาที่ดีฉะนั้นราชประเพณีที่ดีงามก็จะหายไปผู้ไม่มีความรู้หรือมีความรู้น้อยจะแสดงวาทะความคิดเห็นหรือแนะนำสั่งสอนผู้อื่นคำพูดของเขาย่อมไม่มีน้ำหนักไม่น่าเชื่อถือเมื่อพูดไปแล้วก็นับว่าศูนย์เปล่านำไปปฏิบัติตามไม่ได้ส่วนคนยากไร้เข็ญใจครับท่านผู้ฟังที่เป็นคนไร้ญาติขาดมิตรตกยากไร้ที่พึ่งอนาถาขาดที่พักพิงขาดอาหารประทังชีวิตขาดเสื้อผ้าปกปิดกายถือว่าสูญสิ้นหมดทุกอย่างท่านที่อยากจะได้ทรัพย์ต้องค้าขายอยากได้วิชาต้องคบหาท่านผู้รู้ที่เป็นบัณฑิตอยากได้ลูกต้องมีภรรยาสาวอยากเป็นข้าราชการก็ต้องเอาใจขุนนางอันนี้ก็เป็นเรื่องของความอยากที่จะสำเร็จได้คนส่วนใหญ่คิดว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นของจำเป็นอันดับหนึ่งที่จะทำให้มีการครองชีพเป็นไปอย่างมีความสุขและก็สะดวกสบายจึงพากันแสวงหาคิดว่าเมื่อมีมากก็จะมีความสุขมากเมื่อมีน้อยก็จะมีความสุขน้อยนี่เราใช้หลักของทรัพย์สินเงินทองเป็นตัวตัดสินเมื่อชาวโลกมีความเห็นอย่างนี้บัณฑิตท่านจึงแนะนำว่าอยากได้ทรัพย์ต้องลงทุนลงแรงประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตไม่ฉกฉวยช่อโกงอยากได้วิชาความรู้ต้องเข้าหาบัณฑิตผู้ทรงความรู้ในวิชาแขนงต่างๆหรือผู้มีความรู้ชำนาญเฉพาะด้านอยากได้ลูกที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงต้องมีภรรยาสาวอยากเป็นข้าราชการเป็นข้าราชบริพารต้องเข้าใกล้ชิดสนองงานขุนนางหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แต่ถ้าอยากได้บุญกุศลต้องหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาหากยังไม่รู้วิธีทำก็ควรเข้าหานักปราชญ์เพื่อสอบถามถึงวิธีทำบุญที่ถูกต้องไม่ทำเพราะหลงเชื่อตามคำพรรณนาด้านอานิสงส์ต้องพิจารณาตามเหตุและก็ตามผลนักบวชไม่สันโดษก็เสื่อมเสียพระราชาสันโดษก็เสื่อมเสียหญิงโสเภณีหรือหญิงคณิกาถ้ามีความละอายก็เสื่อมเสียกุลธิดาไม่มีความละอายก็เสื่อมเสียเช่นเดียวกันความเสื่อมย่อมมีแก่บุคคลทุกชาติชั้นวรรณะครับท่านผู้ฟังไม่เลือกชั้นศักดินาหรือยาจกหนุ่มสาวหรือว่าแก่เฒ่าบุรุษหรือสตรีบรรพชิตหรือคฤหัสถ์บรรพชิตเป็นนักบวชที่มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายสันโดษในปัจจัยจึงเกื้อกูลแก่การบำเพ็ญสมณธรรมหากไม่รู้จักสันโดษย่อมเสื่อมจากสมณธรรมพระราชามหากษัตริย์หากสันโดษมักน้อยไม่ขวนขวายในพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ประเทศชาตินั้นก็จะร่มจมหญิงคณิกาหรือว่าหญิงโสเภณีเลี้ยงชีพด้วยการขายบริการหากมัวแต่ละอายไม่มีมารยาหญิงย่อมไม่เป็นที่ต้องการของชายจึงเสื่อมจากรายได้เพื่อเลี้ยงชีพกุลธิดาลูกสาวที่อยู่ในตระกูลที่มีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางหากไม่ละอายกิริยากระโดกกระเดกย่อมพาวงศกุลเสื่อมเสียอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราได้คิดได้พิจารณากันอยู่เสมอครับท่านผู้ฟังเรื่องของบรรพชิตก็คือนักบวชที่เป็นพระภิกษุสามเณรในปัจจุบันนี้ครับท่านผู้ฟังก็จะต้องอยู่อย่างเรียบง่ายสันโดษในปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นอาหารบิณฑบาตเสื้อผ้าคือในส่วนของจีวรสบง
อังสะครับในส่วนของผ้าก็คือจีวรสบงที่เป็นผ้านุ่งผ้าห่มครับในส่วนของที่อยู่อาศัยยารักษาโรคและปัจจัยอื่นๆนักบวชหรือบรรพชิตจะต้องอยู่อย่างเรียบง่ายด้วยความสันโดษส่วนพระราชามหากษัตริย์นั้นถ้าสันโดษมักน้อยไม่ขวนขวายก็จะทำให้ประชาราษฎร์นั้นประสบแต่ความทุกข์ยากลำบากหญิงโสเภณีที่หากินด้วยการขายบริการหากมัวระอายก็ไม่มีมารยาหญิงก็ย่อมหากินไม่ได้ชายก็ไม่หมายปองหญิงสาวที่อยู่ในตระกูลมีชื่อเสียงครับท่านผู้ฟังถ้าทำอะไรไม่รู้จักอายก็ทำให้ตระกูลเสื่อมเสียได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นส่วนที่โบราณอาจารย์บัณฑิตได้กล่าวสอนได้กล่าวเตือนไว้ก็ถือว่าเป็นแง่คิดที่ดีในส่วนของนิติธรรมธรรมที่จะทำให้เราตั้งอยู่ในคุณธรรมอันดีงามวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำสาระธรรมดีๆแบ่งปันความคิดดีๆมาสู่ท่านผู้ฟังก็ขอเชิญชวนท่านติดตามศึกษาได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาต่อญาติต่อโยมที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดขออนุโมทนาเป็นอย่างมากในน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมทั้งหลายทุกคนเอาละโยมทั้งหลายเอามาบูชาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่อิงเสียก่อนนะตั้งอกตั้งใจเนออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจมนาโปสกุณัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโพสกุณัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุโพชังโฆสติสังฆาโตธัมมังวิจโยตัฏฐาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตัฏฐาปะเรสัมมาตุเปกขโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษินามุนินาสัมปทาคาตาภเวตาปะหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสสมิงสมัยเยนะโทโมคัลลานัจจกัสสปังกิลันเนตุกิเตติสวะโพชังเคสัตตะเทสัญญิเตจัตตังอภินันติตวาโรกามุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนะปิปิริโตจุนดัตเทเรนะตัญญิวะปนาเปตวานะสัทรังสัมโมทิตวาจะอาปาตาธัมมาวุฒาสิธานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะอินาเตจะอาปาตาตินันมปิมะหิสินังมัคคะอัตตกิเลสวะปัตตานุปติธรรมตัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาสักกะตัวปุตตะรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปตุขาวุปัสสเมนตุเตสักกะตัวธรรมรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสสมานังธรรมเตชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปปยาวุปัสสเมนตุเตสักกะตัวสังขรตนังโอสัตถังอุตตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปโรคาวุปัสสเมนตุเตนัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชยมังครังนัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชยมังคลังนัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชยมังคลังภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันตั้งมั่นอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรแก่ญาติแก่โยมท่านทั้งหลายตึงหญิงตึงชายทุกเพศทุกวัยนับตั้งแต่โอกาสนี้ไปหน้านี้บัดนี้ขอท่านทั้งหลายนั้นจงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ปราศจากซึ่งเคราะห์ผีเคราะห์เดือนเคราะห์บันเคราะห์ยามเคราะห์มาลับมาตื่นเคราะห์มายืนมาเทวเคราะห์เลวซ้ายและแลขวาจงจะได้เกิดมีมาแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนแม้นเกิดมีมาขออันตรธานหายและต่อไปนี้จงประกอบไปด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมีความสุขกายสบายใจจำเริญไปด้วยสติและปัญญาจำเริญไปด้วยกิจการงานในหน้าที่ศรัทธาญาติโยมนั้นได้สมดังคำมักคำปรารถนาดังคำปอนตรัสว่าอายุวันนะสุขะพละจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมทุกท่านทุกคนขอเจริญพรกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือน
ว่าตังเฮานี้ยังมีฝนตกอยู่บางแห่งบางที่บางจังหวัดบางอำเภอบางภาคนั้นน้ำก็หลากน้ำก็ท่วมเดือดร้อนกันนับตั้งแต่ตะวามาจนถึงปัจจุบันนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายตะวานี้มีฝนตกเล็กน้อยแต่บรรนักจะว่าบรรนักก็น้ำปลาไหลเหมือนกัน ตั้งแต่ตะวากินของงายมาจนถึงบัดนี้นั้น24 ชั่วโมงก็มีญาติมีโยมมาร่วมกระทำบุญวันเกิดของญาติของโยมแล้วแต่ว่าก็มีสิ่งที่น่าคิดนั่นก็คือว่าคนที่เคยมาไม่ได้มาก็เลยถามว่าวันนี้คนจะหนีไปไหนคนก็ตอบว่าบ่ฮู้เนื้อบ่ฮู้คิงแล้วครับ เอาไปไว้ที่สถานที่เพิ่นดูเพิ่นรักษาถามว่าที่ไหนเพิ่นก็ตอบมีที่หั่นแพงก็เดือน 25,000 กว่าบาทไปได้กี่เดือนละเกือบปีแล้วครับโอ้ก็ว่าหายหน้าตาไปไหนแล้วโยมไม่ยิงเป็นอย่างนั้นรถโจรเจ้าหมดสติไปได้วัน2 วันวันนี้หมอนัดลุกนี่ไปเจ้าก็จะไปหาหมอเมินแล้วก็ได้3 เดือนกว่าแล้วเจ้าโอ้น่าบุญเนาะน่าบุญเตียวได้อู้ได้โดยบ่ต้องถือไม่เต้ายักแย่ยักยันแต่อย่าประมาทเน้อญาติโยมเอาจะหันด้วยว่าชีวิตคนเราเนี่ยจากเคยร่าเริงเบิกบานไปอันไปนี่ไปกินไปทานไปช่วยเปิ้นป้องเป็นน้องชาวบ้านไปเยี่ยมไปใจพอญาติพี่น้องชาวบ้านที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่นึกบ่ฝันว่าตัวเองก็จะต้องไปอยู่อย่างอันนอนอย่างอันต้องประสบสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเพิ่นถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนอนิจจังทุกขังมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เอาไปหาเขาไปเยี่ยมใจเขาทุกวันหน้าวันลุนมาเป็นว่าเฮาก็ยังกับเปิ้นฉะนั้นในชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่นั้นก็ขอฝากกับญาติกับโยมเน้อจะไปประมาทนี่ญาติโยมอย่าได้นึกว่าเฮานี่จะบาดเจ็บบ่เป็นหยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงบึกบึนดีเตียวไปไหนมาไหนได้กินได้อู้จาได้ยักการยักงานได้มีให้1 คนออกกำลังกายอย่างทุกเจ้านะถึงวันเตียวเกลียวคล่องว่องไวอู้จาดีกินข้าวลำน้ำลมคุยลาบในคุยเอาเขามาบอกว่าเป็นนอนหงยาถามว่าเป็นอย่างเปิ้นเป็นนอนหงยา
ก็เตียวไปเตียวมาก็ล้มลงอย่างหลวงพ่อหมดสติไปอย่างนั้นอ่ะโหเมื่อใดตะวานี่ได้ฟื้นมาละยังอยู่ห้องICUอยู่แย่ยมปัญญามัจจุราชนี่นะมันตามเฮาอยู่ตลอดเวลาบอกว่าหนุ่มกำยิงใจจะเท่าแก่ไว้กลางคนไว้ไหนก็ตามอย่าพึงประมาทในชีวิตของตัวเองว่าจะมาเจ็บมาเป็นหยังจะมาเป็นหยังนี่แหละแต่เพิ่นเตือนสติระวังเนอะโอ้สบายมาก ไปว่าสบายมากนะฉะนั้นเมื่อมีชีวิตอยู่เนี่ยจะมาก็ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าตั้งไว้ในความประมาทสิ่งใดที่เขายังไม่ได้จัดไม่ได้ทำอันเป็นสิ่งดีๆแต่ชีวิตรีบทำเนี่ยจะไปฮือนอทำดีกาบ่ทำดีกาอย่างอ่านดีกาบ่ดีกานี่โอ้บ่ได้กินเนอะบ่ทันเนอะโรคภัยไข้เจ็บประเดี๋ยวเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมีโยมแห่งคนเข้าวัดออกวัดร่างกายนี่สุขภาพนี่แข็งแรงดีก็หายไปหลายวันถ้าถามเขาว่าโอ้เพิ่นไปไหนยังมาวัดน่ะที่ครูย่าเล่นหัวตุลุงหรอ ใครเลือดออกตัวก็เลยโลโทรไปถามมีองค์ยาบุญโอ้หลวงพ่อโลกนี่นะถ้าอยู่คนเดียวตายเนอะมันเจ็บมันปวดมันอ่อนเพลียหมดลุกบ่ไหวมีไข้สูงอย่างปีนะมันตายเพราะมีใบพอเนาะหลวงพ่อโอ้อันนั้นเหมาะปีอย่างที่ไหนไปก็เล่าให้ฟังอยู่คนเดียวญาติพี่น้องต่างก็ไปใส่ลำไยหมดลูกเต้าก็อยู่ไกลนอนอยู่บ้านคนเดียวเป็นไข้ลุกบ่ได้เสียงบ่ดังเจ็บปวดไปทั่วร่างกายยาก็บ่ได้กินเลยตายไปยมที่เพิ่นนอนของยาเนี่ยเพิ่นอู้ฟังถ้าตัวเฮาเป็นยายพ่องว่าเดี๋ยวนี้หมอเอายาให้กินครับดีมาพ่องแล้วครับให้ได้ปิกวันเนี้ยยมทั้งหลายโรคอันนี้ยาที่บ่ควรละคือยาพาราเม็ดสีขาวฟ้าควรจะติดตัวไว้อยู่บ้านคนเดียวก็ควรจะมีไว้ถ้ามันขั้นเนื้อขั้นตัวเจ็บปวดอย่างขนาดนักทานลงไป2 เม็ดเดี๋ยวชั่วโมงผ่านมันก็หายละเอาทันดับมาเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนไฟที่มันลุกโชโลถ้าไฟบางหันมันก็ลามไปติ๊กบัดน้ำมีน้ำหดกันมากันแล้วก็เล่นกว้างไปติ๊กไม่หอมไม่เอือนไม่สะปะสะเปดถ้าน้ำอยู่ใกล้มันกำลังจะลุกน้ำเข้าหัวเนี่ยมันก็ดับโลกนี้ก็เช่นเดียวกันแต่มันกำลังจะปวดรู้สึกว่ามันปวดอันปวดนี่แล้วต้องเอาคนเดียวขั้นเนื้อขั้นตัวละมีเนื้อไข้ก็กินยาเข้าไปแล้วก็รีบไปหาหมอก็ได้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย
เนี่ยได้ได้จ่าเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมีโยมแห่งคมไปไซลำไยไปล้มในสวนลำไยท่านทั้งหลายใช้ลำไยได้วัน200 ป่าย300แต่ปกติไปหลายวันดำไปก็ไม่ได้กินเนาะอันใดก็ดีซื้ออันยังก็แป้งก็ไปติดสวนลำไยว่ายุงมันนักเนาะเป็นไข้เลือดออกถ้าเกิดที่ไหนเป็นไข้เลือดออกกำทางสาธารณสุขทางอสม.ก็ดิ้นกันทำกรรมเอายามาพ่นยุงมาเดียวเท่ามันหลวกมันจะตายมาทางนี้ลบไปทางนั้นไปทางนั้นลบมาทางนี้ขนาดใบก้อนฉีดมันยังยิ้มใส่อยู่นะญาติโยมมันบ่ได้เพราะพื้นที่มันกว้างต้องด่าหน้าก่อนก็เรียกว่าทำไปตามกิจตามภาระหน้าที่มันเสร็จไปมันถูกต้องอัตตาหิอัตโนนาโถตนเองไปที่พึ่งของตัวเฮาอย่าประมาทอย่าขาดสติป้องกันตัวเองดีๆอันนี้ตุเจ้าฝากไว้กับญาติกับโยมเนอะที่ผิดเวลานะ อันนี้ผิดเวลาไป2 นาที3 นาทีเนื่องจากว่าวันนี้โทรศัพท์ที่ปลุกเสียงนั้นตี 4มันดันบ่ดังสักคำเพราะว่ามันผิดปกติหลานไปพับไปแปลงถ้าจะลืมปลุกมันก็เลยนอนหลับเพลินเลยเนาะได้ยินเสียงโทรศัพท์ออกก็มีในห้องน้ำละ มานี่ไฟก็ดึมเปิดเดี๋ยวนี้นั่งนั่งจานอนนอนจานี่ก็เปิดไฟนะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังก็มีเป็นบางวันมันเป็นอย่างนี้นะบางวันก็รับม่วนนะเนาะ เอาละอย่างใดก็ตามฝากสิ่งปกิณกะต่างๆไว้เป็นข้อคิดอันใกล้ตัวเนาะจาไปมาเป็นเวลาพอสมควรอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับ
ภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี521064750สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่0818815690ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนในขณะนี้ก็เริ่มลงมือก่อสร้างศาลาการประเรียนท่านที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีพัฒนาวัดบ้านเราเลขที่บัญชี02-0201574-034หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตไฝปัสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว0969525159ได้ทุกวันก็เป็นงานบุญงานกุศลคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมใจกันสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้อนุโมทนาบุญร่วมกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2506 เสาร์ที่ 23 สิงหาคมแรม 14 ค่ำเดือน 11 เหนือเคลื่อนไปยังวัดบวกคกหลวงตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือข่าวสารงานบุญงานกุศลขอเชิญร่วมทำบุญสร้างวิหารและพิพิธภัณฑ์ครูบาปิ่นชัยณวัดบ้านกลางตำบลรีอำเภอรีจังหวัดลำพูนท่านที่มีกุศลเจตนาศรัทธาร่วมทำบุญได้ที่พระครูอินทวุฒิคุณเจ้าคณะอำเภอรีเจ้าอาวาสวัดบ้านกลางหรือโอนเงินผ่านบัญชีวัดบ้านกลางธนาคารกรุงไทยสาขาลีบัญชีเลขที่672857889ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่0811113457ก็เป็นงานบุญงานกุศลขอเชิญท่านร่วมทำบุญสร้างวิหารและพิพิธภัณฑ์ครูบาปิ่นชัยณวัดบ้านกลางตำบลลีอำเภอลีจังหวัดลำพูนได้บุญได้กุศลได้บารมีสร้างความดีโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำธรรมสาระต่างๆเสนอต่อท่านผู้ฟังก็เป็นการแบ่งปันความคิดดีๆครับก็ในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจาก
ร้อนก็มีฝนตกลงมาบ้างทำให้การเปลี่ยนแปลงของอากาศนั้นชุ่มเย็นไปบ้างในบางช่วงบางโอกาสนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนที่เราได้รับรู้รับทราบกันถึงธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อย่างไรก็ตามการติดตามการพยากรณ์อากาศนั้นก็เป็นธรรมชาติที่เราจะได้ศึกษาได้เรียนรู้ในเรื่องของดินฟ้าอากาศกันเป็นธรรมดาก็เรื่องของธรรมชาตินั้นบางปีก็ร้อนอบอ้าวนะครับบางปีก็ร้อนไม่นานในช่วงของแต่ละห่วงเวลาที่มีอากาศในช่วงฤดูร้อนถือว่าเป็นการก้าวย่างสู่ฤดูร้อนเข้ามานะครับเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนอย่างไรก็ตามอากาศที่ร้อนอบอ้าวนั้นก็ทำให้เราอาจจะมีความว้าวุ่นในส่วนของอากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่ในช่วงฤดูร้อนก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เป็นความแห้งแล้งของบรรยากาศการที่ดวงอาทิตย์อาจจะเดินตรงศีรษะเราเพราะเราอยู่ใกล้เส้นกลางศูนย์สูตรอาจจะทำให้มีความร้อนในช่วงเดือนมีนาเมษาหรือพฤษภาก็ตาม 2-3 เดือนซึ่งฤดูร้อนนั้นก็มีอยู่เพียง4 เดือนแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นธรรมชาติที่จะอำนวยก็จะมีปัญหาเรื่องของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอยู่เสมอที่อากาศร้อนแล้วก็จะมีลมแปรปรวนเมื่อลมแปรปรวนแล้วก็ทำให้อากาศร้อนที่ผสมกับลมกระทบกระทั่งกันก็ทำให้มีพายุฤดูร้อนเป็นพายุหมุนทำให้เกิดเมื่อหมุนแล้วหมุนไปในทางช่องใดก็ทำให้บ้านเรือนหรือต้นไม้อาคารที่ไม่แข็งแรงหรือในส่วนของสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงก็จะทำให้หักโค่นลงมาได้ดังนั้นก็เป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปหรือธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศก็สอนเราทุกวันในเรื่องของธรรมชาติที่สอนนะครับท่านผู้ฟังก็เมื่อธรรมชาติสอนเราในเรื่องราวต่างๆโดยดินก็เป็นส่วนดินน้ำก็เป็นส่วนน้ำลมก็เป็นส่วนลมธาตุไฟก็เป็นส่วนธาตุไฟแต่เมื่อเราเดินทางไปท่องเที่ยวทะเลในยามอากาศร้อนเราก็จะเจอกับลมทะเลคลื่นลมชายฝั่งก็มีลมอยู่ตลอดนะครับชายทะเลหรือริมฝั่งของท้องทะเลมหาสมุทรดังนั้นก็อากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงฤดูร้อนคนที่อยู่ในภาคอื่นๆที่ห่างไกลทะเลก็จะลงไปท่องเที่ยวตามจังหวัดชายทะเลไม่ว่าจะเป็นแถวอ่าวไทยฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกก็แล้วแต่นะครับสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้นั้นก็อยู่ติดกับทะเลอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสกับเรื่องอากาศที่ร้อนอบอ้าวเหมือนภาคเหนือภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานหรือภาคกลางนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติคือที่เป็นรูปธรรมก็ถือว่าอากาศที่ร้อนนั้นก็เป็นอุตุเป็นการพยากรณ์อากาศในช่วงฤดูร้อนสำหรับประเทศไทยเราก็มีฤดูร้อนบางประเทศนั้นไม่มีฤดูร้อนแต่สิ่งที่ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงไปตามอากาศไม่ว่าจะอยู่ในฤดูใดๆใน3ฤดูร้อน4 เดือนฤดูฝน4 เดือนฤดูหนาว4 เดือนประเทศไทยเราก็ถือว่ามี3 ฤดูในบางประเทศนั้นก็จะมีฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิที่ออกมาหรือในส่วนของ
ร้อนก็ไม่ค่อยจะมีบางประเทศที่อยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือโลกใต้หรือในถิ่นแถบที่มีหิมะตกอะไรอย่างนี้ก็อากาศเย็นจน-0ก็เป็นหิมะตกกันในหลายประเทศในแถบยุโรปในแถบอเมริกาหรือหลายประเทศที่อยู่ไปทางโซนที่มีอากาศเย็นก็จะเป็นธรรมชาติสอนเราถ้าคนต่างแดนที่อยู่ในโซนของประเทศที่มีหิมะตกก็มีความทุกข์เป็นคนละอย่างนะครับถ้าเรานำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาคิดมาพิจารณากันแล้วก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของดินฟ้าอากาศนั้นแม้ว่าจะเป็นธรรมชาติสอนพวกเราแต่เราก็คงจะไม่ได้ที่จะไปใช้เรียกว่ามีความทุกข์เพราะความเย็นความร้อนแต่อย่างใดขอให้เราได้พิจารณาว่าความร้อนก็เกิดขึ้นความร้อนก็ตั้งอยู่ความร้อนก็หายไปเรียกว่าเป็นธรรมชาติของธรรมชาติก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราก็คงไม่ต้องวิตกกังวลอะไรกันมากมายนักในเรื่องของดินฟ้าอากาศของแต่ละประเทศถ้าเราเข้าใจธรรมชาติก็จะสอนเราเรื่องของความเย็นความร้อนในฤดูกาลต่างๆดังนั้นถ้าอากาศเย็นเราก็ต้องการเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกันหนาวที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นถ้าในช่วงอากาศร้อนเราก็ต้องการความเย็นก็ส่วนใหญ่ในช่วงฤดูร้อนเราแต่ละบ้านในปัจจุบันใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหรือก่ออิฐถือปูนนั้นก็จะการถ่ายเทของอากาศไม่เหมือนบ้านสมัยของคนโบราณในยุคอดีตปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยในสมัยอดีตเป็นบ้านไม้ยามกลางวันร้อนแต่พอตกเย็นและค่ำกลางคืนก็อากาศจะถ่ายเทแล้วก็เย็นสบายแต่ในปัจจุบันนั้นเป็นคอนโดเป็นตึกรามเป็นที่อยู่อาศัยแบบก่ออิฐถือปูนเรียกว่าจะต้องใช้แอร์หรือพัดลมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการถ่ายเทของอากาศอาคารบ้านเรือนคอนโดตึกที่อยู่อาศัยก็จะต้องใช้แอร์คอนดิชันในการปรับอากาศก็เลยอาจจะผิดไปจากธรรมชาติบ้านไม้ที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านไม้ก็มีน้อยเต็มทีเพราะว่าป่าไม้ที่ถูกทำลายถูกตัดไปก็เป็นธรรมชาติที่สอนเราก็ใช้อิฐใช้ปูนก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันในต่างประเทศหลายๆประเทศก็เป็นคอนโดเป็นแท่งปูนที่สูงขึ้นไปนะครับพอกลางวันก็ดูดเอาความร้อนไว้พอพระอาทิตย์ตกไปก็คลายความร้อนออกมาดังนั้นอาคารบ้านเรือนในสมัยปัจจุบันที่เป็นตึกรามหรือว่าคอนกรีตเสริมเหล็กหรือก่ออิฐถือปูนอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นบ้านกี่ชั้นบ้านเดี่ยวบ้านหลายชั้นหรือคอนโดมิเนียมก็ตามนะครับก็อยู่กันอย่างเรียกว่าการถ่ายเทของอากาศนั้นอาจจะไม่สะดวกอันนี้นำเรื่องนี้มาพูดคุยก็ต้องการให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็เมื่อความร้อนเกิดขึ้นความร้อนตั้งอยู่ความร้อนก็ดับไปก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลที่เข้าสู่ฤดูร้อนเราก็จะมีการรดน้ำดำหัวสาดน้ำเล่นน้ำกันเพื่อคลายความร้อนนั้นก็เป็นช่วงตามเทศกาลที่มีอยู่เป็นอยู่ครับก็ถือว่าก็ไม่ถือตัวถืออะไรกันก็แสดงความเคารพนับถือกันก็รดน้ำดำหัวแต่บางภาคก็ใช้สาดน้ำใส่กันหรือรดน้ำกันแต่ปัจจุบันนั้นก็มีเรื่องที่ใช้น้ำแข็งเข้าไปแช่ให้เย็นแล้วก็ทำให้เกิดการสะดุ้งนะครับหรือทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับคนที่เล่นน้ำสาดน้ำกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ละปีก็บางครั้งเล่นน้ำผ่านพ้นไปก็ไม่สบายเพราะว่า
อุณหภูมิภายนอกตัวร้อนแต่ว่าเมื่อเจอน้ำเย็นก็เป็นปัญหาปรับตัวไม่ทันอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็นำเล่าให้เห็นแบ่งปันความคิดกันว่าจะอยู่ในฤดูใดๆเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเมื่ออากาศร้อนเกิดขึ้นอากาศร้อนตั้งอยู่อากาศร้อนดับไปเราก็มีความเย็นความเย็นจะเป็นพัดลมเป็นแอร์หรือธรรมชาติที่มีอยู่บางแห่งก็มีสถานที่เรียกว่าบ้านสวนที่อยู่ตามเชิงเขาเชิงดอยก็อาจจะอากาศถ่ายเทได้ง่ายสำหรับพี่น้องท่านที่อยู่ตามชายทะเลหรือชายฝั่งก็จะมีลมทะเลเป็นตัวช่วยก็แล้วแต่ธรรมชาติแต่ละคนนั้นได้มาไม่เหมือนกันในที่อยู่อาศัยที่พูดถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็อากาศนี่ก็จะทำให้เกิดในเรื่องของสปายะในสปายะ7ข้อที่ผู้ปฏิบัติกรรมฐานก็ยังต้องแสวงหาสถานที่ใดถ้าอุดอู้อากาศถ่ายเทไม่สะดวกร้อนอบอ้าวในการปฏิบัติธรรมก็อาจจะเรียกว่ากระวนกระวายใจอยู่เหมือนกันหรือในถิ่นที่เป็นช่วงอากาศหนาวถ้าเราไม่มีเครื่องทำให้ร่างกายอบอุ่นก็จะทำให้กระวนกระวายเรียกว่าเป็นทุกข์ได้เพราะธรรมชาติดังนั้นความเย็นความร้อนจึงเป็นธรรมชาติที่มีอยู่กันในทุกประเทศในทุกถิ่นจะร้อนมากร้อนน้อยหรือว่าจะหนาวมากหนาวน้อยก็จะมีเป็นภัยพิบัติก็บางประเทศร้อนจัดๆก็ตายเหมือนกันเสียชีวิตเจ็บป่วยเหมือนกันหนาวจัดๆก็ตายเหมือนกันเจ็บป่วยเหมือนกันก็บางประเทศก็ฝนตกชุกหนาแน่นในหลายภูมิภาคอย่างเช่นของประเทศไทยถ้าเราเคยไปอยู่ทางภาคใต้ก็จะเห็นได้ว่าฝนจะตกมากกว่าในรอบ1 ปี12 เดือนนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลก็จะมีฤดูฝนแทบจะไม่มีคำว่าฤดูร้อนก็อาจจะมีน้อยมากแต่อาคารโรงแรมที่อยู่ก็จะเป็นคอนโดเป็นตึกเป็นก่ออิฐถือปูนก็จะร้อนโดยธรรมชาติของสิ่งที่ปิดกั้นก็เมื่อผนังเหล่านั้นเป็นปูนเป็นสิ่งที่เป็นผนังที่ไม่ได้ระบายถ่ายเทแบบบ้านไม้หรือว่าเรือนไม้ที่อยู่แบบธรรมชาติสมัยก่อนนั้นก็ไม่ค่อยจะเป็นตึกรามบ้านช่องจะมีน้อยเดี๋ยวนี้ตึกรามบ้านช่องมีมากกว่าบ้านไม้เรือนไม้ที่อยู่อาศัยที่แบบกระท่อมกลางนาหรือปลายชายดอยชายเขาอะไรต่างๆก็ถือว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาซึ่งธรรมชาติถูกมนุษย์เราน้ำมือของมนุษย์เราตัดไม้ทำลายป่าเมื่อตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็สูญการปลูกป่าทดแทนธรรมชาติก็จะปรับตัวในระบบนิเวศอยู่แล้วนะครับท่านผู้ฟังเรื่องของธรรมชาติอากาศที่ร้อนที่เย็นที่หนาวนั้นก็อาจจะไม่หนาวจนเกินไปไม่ร้อนจนเกินไปแต่ความสมดุลในระบบนิเวศวิทยานั้นก็มีส่วนทำให้เราสุขกายสุขใจก็ได้ทุกข์กายทุกข์ใจก็ได้ถ้าเราเรียกว่าในช่วงหน้าหนาวเราขาดแคลนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเราก็ลำบากคนทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะคนพื้นราบหรือคนดอยยามร้อนก็เช่นเดียวกันบางบ้านก็ไม่มีแอร์คอนดิชันไม่ได้ติดตั้งแอร์ค่าใช้จ่ายแอร์แต่ละห้องแต่ละพื้นที่ใช้ยูนิตมากน้อยก็ราคาคุยกันหรือติดตั้งกันก็คุยกันเป็นพันเป็นหมื่นหลายหมื่นก็แล้วแต่แล้วก็ยังมีค่ากระแสไฟฟ้าตามมาแต่ถึงแม้ว่าเราจะใช้สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติมาแก้ไขเรียกว่าร้อนเอาแอร์มาแก้เอาพัดลมมาแก้แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่แก้ทำให้ผู้อยู่อาศัยหรือผู้ที่อยู่ในห้องในพื้นที่ต่างๆในบ้านในอาคารบ้านเรือนเหล่านั้นไม่กระวนกระวายมากนักนะครับบางทีร้อนจัดๆก็อย่างช่วงฤดูร้อนที่เป็นลมหรือว่าอากาศร้อนเป็นนั่นทำให้ไม่สบายได้อย่างอากาศร้อนช่วงเดือนมีนาเมษาร้อนจัดๆก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะออกมาเตือนเรื่องของอากาศที่ร้อนแล้วก็ปรับตัวไม่ทันก็ทำให้
เป็นลมสโตรกหรือเป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มากับความร้อนโรคภัยไข้เจ็บที่มากับความเย็นหืดหอบหรือโรคภัยใดๆก็แล้วแต่เราจะเห็นได้ว่าช่วงอากาศที่ร้อนนี่อาหารที่เป็นประเภทกะทิหรือของที่ทำจากกะทิก็จะบูดง่ายเสียง่ายก็จะเป็นโรคอุจจาระร่วงหรือทำให้ท้องเสียก็ปัจจุบันเราก็หวังพึ่งตู้เย็นที่แช่เพื่อป้องกันแต่บางครั้งตู้เย็นก็ไม่ใช่จะทำให้ไม่มีปัญหาตามมาก็ต้องเอาออกมาอุ่นแก๊สอุ่นไมโครเวฟกันครับก็แล้วแต่ก็ทำให้สุกอาหารที่สุกใหม่ๆสะอาดสุขอนามัยปัจจุบันอาหารที่ทำใส่ถุงพลาสติกเป็นแกงเป็นกับข้าวต่างๆก็ไม่มีการระบายอากาศนะครับก็ทำให้เสียง่ายบูดง่ายนะครับก็ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องของการบริโภคอาหารแต่ที่นำสปายะใน7ข้อมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดพิจารณากันนั้นใน7ข้อนั้นก็มีข้อที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมก็คือธรรมะสปายะเราสะดวกที่ไหนสบายที่ไหนเราก็ไปไหว้พระทำบุญที่วัดหรือไปไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นนั่งสมาธิก็ปัจจุบันวัดวารามต่างๆก็จะเป็นธรรมสถานเป็นลมณียสถานที่ต้อนรับศรัทธาทายกทายิกาศรัทธาประชาชนเข้าวัดแล้วก็วิหารแม้จะไม่อุดอู้แต่ว่าเน้นด้านความสะอาดจะติดแอร์หรือไม่ได้ติดแอร์มีพัดลมระบายอากาศก็พี่น้องชาวพุทธที่ไปวัดก็ไปบำเพ็ญบุญก็ไม่ต้องลำบากในเรื่องของความเย็นความร้อนก็เรียกว่าทางพระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดพระภิกษุสามเณรทายกทายิกาก็สร้างโบสถ์วิหารสร้างกุฏิก็ต้องบางครั้งก็ต้องติดแอร์ติดพัดลมก็แล้วแต่พัดลมตั้งพื้นพัดลมติดข้างฝาหรือแอร์ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่บางวัดบางแห่งก็พูดถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของอุตุสปายะที่จะทำให้เราอยู่แบบชาวบ้านก็สะดวกสบายแบบชาวบ้านคนยากจนก็มีพัดลมตัวเล็กๆตั้งพื้น1ตัวในยามร้อนจัดๆก็พอประทังแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้พัดหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ฐานะความเป็นอยู่ของแต่ละคนแต่ละฐานะนั้นไม่เหมือนกันดังนั้นเรื่องของสปายะข้อเรื่องของอุตุสปายะเรื่องของความเย็นความร้อนเรื่องของอากาศนั้นไม่แน่นอนก็เป็นไปตามฤดูกาลสำหรับประเทศไทยแต่ในต่างประเทศนั้นก็เป็นไปตามฤดูกาลบางประเทศก็หนาวมากกว่าร้อนหรือร้อนแทบไม่มีบางประเทศก็ร้อนมากร้อนถึงตายอย่างเช่นแถบประเทศที่มีผิวดำอะไรต่างๆนี่อาจจะอยู่ในเส้นการเดินของดวงอาทิตย์ที่ใกล้ในช่วงก็จะทำให้อากาศร้อนนะครับแสงพระอาทิตย์ตรงก็จะเป็นลักษณะชาติพันธุ์อาจจะผิวดำแต่ว่าเรียกว่าประกอบกับผิวร้อนอย่างคนไทยก็ดีที่อยู่ในโซนที่พระอาทิตย์เดินตรงก็จะทำให้อากาศร้อนในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาก็แล้วแต่โซนพม่าอินเดียลงไปตามเส้นทางเดินของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เช้าขึ้นสายบ่ายเย็นนะครับคล้อยถ้าเส้นทางเดินห่างเส้นทางเดินของพระอาทิตย์ก็อาจจะร้อนน้อยหน่อยก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเย็นความร้อนตามธรรมชาติประเทศที่เป็นประเทศหนาวมีหิมะตกก็จะเย็นมากกว่าร้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเรื่องที่เมื่อเย็นมีหิมะตกก็ต้องใช้ความร้อนเข้ามาแก้ในการทำเครื่องปรับความร้อนแก้อากาศเย็นก็เป็นเรื่องที่ให้เห็นว่าเรามีความสุขได้จากความร้อนเรามีความทุกข์ได้จากความร้อนเรามีความทุกข์ได้เพราะความเย็นมีความสุขได้เพราะความเย็นในการปรับตัวของแต่ละชาติพันธุ์ที่อยู่กันไม่ว่าจะพื้นที่ราบหรือบนดอยหรืออยู่ในที่ไหนก็ตามในถิ่นแต่ละประเทศนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสุขความทุกข์ที่อาจจะสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างในอุตุสปายะส่วน
ที่อยู่อาศัยอาวาสปายะที่อยู่อาศัยของพี่น้องก็เป็นอาคารบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องคอนโดแต่เป็นพระคุณเจ้าหรือสำนักปฏิบัติธรรมวัดวารามก็เรียกว่าที่อยู่ที่จะสบายพอสมควรหมายถึงตามอัตภาพนะครับของฐานะถ้าเป็นผู้ครองเรือนชาวบ้านเราก็อาจจะมีบ้านหลังเล็กๆแต่คนมีอันจะกินก็อาจจะอยู่ตึกรามใหญ่โตมีบ้านจัดสรรใหญ่โตชั้น2ชั้นหรือหลายชั้นหรือเป็นคอนโดก็ตามอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตามฐานะแต่ว่าทุกคนนั้นก็มีที่อยู่อาศัยเป็นที่สบายเหมือนกันทุกๆคนแต่ว่าจะสบายแบบไหนอย่างไรตามฐานะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นคนฐานะปานกลางหรือยากจนก็อยู่กันได้แต่ภาพของคนจนในประเทศไทยหรือว่าคนขอทานในประเทศไทยก็ไม่ค่อยจะให้เห็นได้ก็มีอยู่บ้างนะครับคนยากคนจนอย่างคนชราก็มีบ้านสงเคราะห์คนชราในแต่ละภาคดูแลอย่างประเทศอินเดียเนปาลถ้าเราไปเห็นแล้วก็ยังมีวรรณะที่แตกต่างกันเรื่องของการที่อยู่อาศัยนอนกับดินเป็นบ้านดินเป็นแล้วแต่ฐานะยากจนคนมีอันจะกินก็มีที่อยู่อาศัยดีหน่อยถ้าเรามีข้อเปรียบเทียบเมื่อเดินทางไปในแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนเอเชียที่เราไปกันอย่างใกล้กับประเทศไทยเมียนมาลาวกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์หรือชาติต่างๆในโซนในประเทศในแถบเอเชียหรือยุโรปอเมริกาหรือในประเทศใดก็ตามทั่วโลกก็ยังได้สัมผัสเรื่องของที่อยู่อาศัยของแต่ละชาติพันธุ์นะครับก็เป็นสิ่งที่สอนพวกเราในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเขาต้องอยู่ได้กับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงดังนั้นที่อยู่อาศัยจะอยู่บนดอยบนในป่าในที่ใดๆอยู่บนตึกก็อยู่ได้อยู่ในที่ไหนก็อยู่ได้แต่จะอยู่อย่างไรปรับสภาพให้อยู่ได้กับอาวาสปายะส่วนสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมพระโยคีจะได้เข้าใจก็เรื่องของอาหารการบริโภคอาหารสปายะอาหารก็ไม่เหมือนกันอาหารสำหรับคนจนคนมีฐานะปานกลางหรือคนร่ำรวยก็ปัจจุบันนั้นอาหารเครื่องดื่มมีทั้งภัตตาคารมีทั้งโรงแรมมีทั้งอาหารที่เรียกว่าบริโภคกันเกินความจำเป็นก็เลยทำให้เป็นโรคอ้วนคนยากจนก็เป็นโรคขาดอาหารบริโภคอาหารที่ไม่ครบ5หมู่หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็พยายามดูแลประชากรในระดับต่างๆให้เท่าเทียมกันในส่วนของโรงพยาบาลก็ดีคลินิกหรือสถานพยาบาลรวมไปถึงการควบคุมดูแลในการโฆษณาในสื่อทางสิ่งพิมพ์วิทยุกระจายเสียงสื่อโทรทัศน์และก็สื่อที่ออกไปในช่องทางต่างๆทั้งที่ทำให้โฆษณาชวนเชื่อก็จะทำให้ทั้งอาหารและยาทั้งคุ้มครองผู้บริโภคด้วยอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เราแก้ไขได้เราต้องเข้าใจในสภาพของความเป็นอยู่ดังนั้นเรื่องของอาหารเรื่องของอุตุเรื่องของคำพูดภาษาคำพูดนี่ก็เช่นเดียวกันบางครอบครัวใช้ความรุนแรงเพราะว่าครอบครัวที่อาจจะไม่อบอุ่นแล้วก็พ่อแม่ลูกลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องใช้คำพูดที่รุนแรงหรือทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งบางครอบครัวก็อบอุ่นกันมีทุกข์สุขก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังบางครอบครัวก็ต่างคนต่างอยู่เหมือนไม่มีพ่อเหมือนไม่มีแม่เหมือนไม่มีญาติเหมือนไม่มีพี่น้องอยู่กันนะครับสังคมที่อยู่บ้านชิดติดกันในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดในตัวเมืองหรือต่างอำเภอก็ตามอาจจะต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ใช่ครอบครัวหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงที่พึ่งพาอาศัยกันได้อยู่ใกล้ชิดติดกันก็ไม่รู้จักกันอะไรก็เป็นเรื่องหนึ่งดังนั้นคำพูดไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กันไม่มีมนุษยสัมพันธ์ต่อกันก็อาจจะไม่รู้จักให้อภัยกันบางครั้งกระทบกระทั่งกันในเรื่องต่างๆด้วยคำพูดนะครับคำพูดจะทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยกัน
แม้แต่สายโลหิตญาติสายโลหิตยังทะเลาะเบาะแว้งกันคนที่ไม่ใช่ญาติสายโลหิตไม่เข้าใจกันก็คำพูดที่เป็นผัสสะสปายะพูดมีเหตุมีผลไม่ใช้อารมณ์บันดาลโทสะอะไรต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งวันนี้นำปกิณกะธรรมเรื่องของสปายะ7บางข้อแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องใช้ได้ทุกสถานที่ในสปายะนั้นก็คือธรรมะการปฏิบัติธรรมะการนั่งสมาธิการไหว้พระสวดมนต์การฟังเทศน์ฟังธรรมหรือการทำความดีใดๆจะท่านที่นับถือศาสนาอื่นๆก็เป็นไปตามคำสอนในศาสนาของท่านในศาสนาของท่านนะครับท่านสุขกายสุขใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นวันนี้ก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับสปายะสะดวกสบายด้วยธรรมะสะดวกสบายด้วยอากาศเย็นร้อน สะดวกสบายด้วยอาหารสะดวกสบายด้วยคำพูดแล้วก็สะดวกสบายด้วยที่อยู่อาศัยก็พูดก็ใน7อย่างก็คงนำมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดและพิจารณาตามที่เราปรับตัวให้อยู่ได้ในสังคมไม่เคารพต่อกฎหมายหรือไม่มีศีลธรรมก็จะเป็นสังคมที่เดือดร้อนวุ่นวายนะครับผู้ต้องขังที่ศาลตัดสินจากผู้กระทำความผิดไปก็มีเรือนจำต่างๆไม่ว่าจะเป็นทันตสถานหญิงหรือเรือนจำต่างๆทั่วประเทศก็มีผู้กระทำผิดแล้วก็ถูกจองจำเมื่อได้รับโทษนั้นๆก็แบ่งปันให้ท่านได้คิดพิจารณากันก็ขอให้ท่านได้อย่าใช้อารมณ์เรื่องของอากาศร้อนอากาศเย็นเรื่องของอาหารก็ต้องดูแลสุขภาพกันหลายอย่างหลายทางนะครับก็ขอให้ท่านสุขกายสุขใจจากการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรพัฒนิตผู้ดำเนินรายการแบ่งปันขอให้ท่านได้ใช้นำธรรมะสปายะมาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์มากกว่าข้ออื่นๆอย่างไรก็ขอให้อยู่ในสังคมเราได้โดยสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำสารธรรมธรรมบรรยายจากพระอธิการบุญเป่งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตากล่าวธรรมบรรยายในรายการธรรมวันนี้ดังนี้สัมภละ สมณทูตของอยุธยาว่าตามธรรมเนียมเท้าพระเท้าพญาพระมหากษัตริย์เมื่อผนวดแล้วก็ย่อมไม่ข้องเกี่ยวกับไม่ข้องเกี่ยวข้องในเรื่องบ้านเมืองอีกเมื่อพระบรมไตรโลกนาถทรงผนวดแล้วยังมาขอเอาบ้านเอาเมืองนี้ย่อมไม่สมควรพระบรมไตรโลกนาถได้ยินคำเหล่านั้นก็นิ่งเก็บมาไว้ในใจเมื่อทรงลาผนวดแล้วจึงได้ออกอุบายจ้างให้พระเถระชาวพม่าออกมาชาวพม่าอาจจะมาจากเมืองพุกามวงเล็บนะอาจจะมาจากเมืองพุกามรูปหนึ่งที่ทรงคุณใสไปเป็นไส้ศึกในเชียงใหม่ทำไสยศาสตร์ยุยงให้พระยาพยาติโลกลานทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองหลอกให้ตัดต้นไม้ในโคตรซึ่งเป็นต้นไม้ที่เป็นสีแก่บ้านเมืองเรียกว่าไม้สีเมืองที่แจงสีภูมิทำให้เมืองเชียงใหม่เสื่อมลงท้าวบุญเรืองซึ่งเป็นพระราชโอรสสองพระราชโอรสองค์เดียวของพระองค์ที่ถูกเท้าหอมุกวงเล็บนางนางสนมใส่ความว่าจะสิงราชบัลลังก์ภายหลังท่านทราบความจริงว่าพระโอรสบริสุทธิ์ทรงสืบพระราชสหฤทัยมากที่หลงเชื่ออีกทั้งทรงหวาดระแวงว่าเมื่อนาดังนครทหารเอกคู่บัลลังก์ที่ส่งให้ไปทำสงครามกับอยุธยาที่ชายแดนเมืองเสลียงเสียงชื่นวงเล็บซึ่งเคยเป็นเมืองลูกหลวงเมืองลูกหลวง
เมืองลูกหลวงของสุโขทัยจะแปรพักไปเข้าอยุธยาจึงเรียกตัวไปเชียงใหม่และรับสั่งและรับสั่งประหารชีวิตแล้วให้หมื่นแว่นผู้ของเมืองแจ่โหมวงเล็บอำเภอแจ่โหมจังหวัดลำปางไปครองเมืองเมืองเสลียงเสียงชื่นแทนแต่ถูกพญาสุโขทัยยกทัพเข้า เข้าตีเมืองเสลียงเข้าตีเมืองเสลียงเสียงซึ่งหมื่นแว่นตายในสนามรบเมืองสุโขทัยจึงได้เมืองเสลียงเชียงชื่นกลับคืนหลังจากเป็นเมืองคืนของเชียงใหม่มายาวนาน23 ปีในปีพ.ศ. 2017ซึ่งเป็นที่มาของการประพันธ์วรรณกรรมละลิตยวนไพยส่วนพระเถระผู้กามถูกจับและเปิดเผยความจริงจึงถูกลงราชทานนำตัวใส่ชื่อคาใส่คือขาไปทิ้งลงแม่น้ำปิงที่แก่งพอกเพื่อให้คุณใสชั่วร้ายสนองคืนกลับแก่ผู้ที่สั่งมาพญาติโลกราชทำสงครามกับพระบรมไตรโลกนาถต่อเนื่องมาเป็นเวลา27 ปีต่างผัดกันลุกผัดกันลุกผัดกันรับมาโดยตลอดศึก2 กษัตริย์3 ภพสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพ.ศ. 1891 พ.ศ. 2031ขึ้นของราชย์คณะพระชนมายุได้17 พรรษาและก่อนขึ้นของราชย์พระบรมไตรโลกนาถประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกเมื่อขึ้นของราชย์
ได้เสด็จลงมาประทับที่กรุงศรีอยุธยาเป็นเหตุให้เจ้าเมืองต่างๆชิงอำนาจกันเองและเจ้าเมืองพิษณุโลกสองแควแต่พักไปสวามีภักดิ์พระยาติโลกราชแห่งลันนาเมื่อพญาติโลกราชได้ยกทัพมาชิงหัวเมืองฝ่ายเหนือของอยุธยาอยู่เนืองเป็นเหตุให้พระบรมไตรโลกนาถทรงเปลี่ยนนโยบายเสด็จขึ้นไปประทับเสียณเมืองพิษณุโลกเมื่อพ.ศ. 2006โดยยกฐานมโดยยกฐานะเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองหลวงเพื่อปรับยุทธศาสตร์การลบกับลันนาอีกยังควบคุมหัวเมืองฝ่ายเหนือซึ่งกำลังแข่งแยกอำนาจกันพระองค์ได้ประทับครองราชอยู่ที่เมืองพิษณุโลกจนสิ้นราชการเมื่อพ.ศ. 2031รวมระยะเวลาสู้รบกัน27 ปีสรุปเชียงใหม่อยุธยาพญาติโลกราชได้ทำสงครามครั้งแรกกับอยุธยาในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาที่2หรือเจ้าสามพญาต่อมาทำสงครามต่อกับพระบรมไตรโลกนาถด้วยกันหลายครั้งเริ่มเริ่มต้นในปีพ.ศ. 1985เจ้าเมืองเทิงไม่พอใจที่พญาติโลกนาถพญาติโลกราชรับสั่งประหารชีวิตท้าวซอยเจ้าเมืองฝางที่แข็งเมืองและหลบหนีไปพึ่งบารมีจึงได้ขอสวามิภักดิ์ต่อกรุงศรีอยุธยาซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพญาวงเล็บเจ้าสัมพญาทรงมาเสด็จยกทัพไปตีนครเชียงใหม่ต่อจากนั้นก็มีการทำศึกสงครามแก่ทำศึกสงครามกันหลายครั้งรวม
การทำสงครามระหว่างสองอาณาจักรยืดเยื้อยาวนานถึง33 ปีนับแต่พ.ศ. 1985สมัยพญา3พญาถึงพ.ศ. 2018สมัยพระบรมไตรโลกนาถสองศึกเป็นพันธมิตรจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2018พญาติโลกราชทรงติดต่อกับฝ่ายกรุงศรีอยุธยาขอเป็นไมตรีกันฝ่ายกรุงศรีอยุธยาจึงรับข้อเสนอของพญาติโลกราชในปลายสมัยของรัชกาลของทั้งสองพระองค์อาณาจักรล้านนากับกรุงศรีอยุธยามีความสงบไมตรีต่อกันจนสิ้นรัชกาลโดยพญาติโลกราชสวรรคตในปีพ.ศ. 2030มีพระชนมายุ พระชนมายุได้78 พรรษาครองราช46 ปีและให้หลังอีก1 ปีสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็สวรรคตในปีพ.ศ. 2031มีพระชนมายุได้57 พรรษาของราช40 ปีเป็นการปิดฉากศึกเป็นการปิดฉากศึกสองมหาราชแห่ง3 โลกพระราชาพระราชกรณียกิจด้านศาสนาพญาติโลกราชทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกทำให้พระพุทธศาสนารุ่งเรืองสูงสุดพระสงฆ์แตกฉานภาษาบาลีมีการตรวจสำลักพระไตรปิฎกหรือสังคายนาเป็นครั้งที่8ของโลกณวัดณวัด7 ยอดเมืองเชียงใหม่ในปีพ.ศ. 2020ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลบวชกุลบุตรเป็นพระภิก
สุจำนวน500 รูปเป็น500 รูปในอุทกสีมาหรืออุปสมบทกลางแม่น้ำปิงตามอย่างนิกายลังกาวงศ์ตามอย่างนิกายลังกาวงศ์ในปีพ.ศ. 1990เมื่อพระราชบิดาคือพญาสามฝั่งแกนสวรรคตได้จัดการถวายพระราชทานเพลิงพระศพสถาปนาพระสถูปบรรจุพระอัฐิไว้ณวัดป่าแดงหลวงสถูปบุทองแดงแล้วปิดทองทั้งองค์เมื่อสร้างงานในปีเดียวกันก็ปีเดียวกันก็ออกผนวดโดยให้พระมารดาสำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อมาเมื่อพ.ศ. ต่อมาเมื่อพระราชมารดาสิ้นพระชนม์ได้ถวายพระเพลิงณสถานที่เดียวกันกับพระบิดาแล้วสถาปนาที่นั้นเป็นพระอารามในปีพ.ศ. 1994โดยทรงขนานนามว่าวัดอโศการามวงเล็บวัดป่าแดงมหาวิหารต่อมาในปีพ.ศ. 1998โปรดให้สร้างวัดมหาโพธารามวงเล็บ7 ยอดการสังคายนาสำละคัมภีร์พระไตรปิฎกพยาติโลกราชทรงโปรดให้ประชุมพระเถระมีพระธรรมทินมหาเถระเจ้าอาวาสวัดป่าตาดเป็นประธานกระทำสังคายนาสำละพระคัมภีร์พระไตรปิฎกที่วัดมหาโพธารามวงเล็บวัด7 ยอดพญาเพราะพญาติโลกราชทรงปลูกต้นโพไว้ณวัดจำนวนมากการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งนี้เป็นครั้งที่8ของโลกเรียกว่าอัฏฐสังคายนาทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากพระสงฆ์ล้านนาเชี่ยวชาญภาษาบาลี
และต่อมาในรัชกาลพญาเมืองแก้วพระสงฆ์ล้านนาได้รจนาคัมภีร์พุทธศาสนาจำนวนมากเช่นชินการมาลีปกรณ์มังลีปกรณ์มังคลทิปณีคำพีเหล่าอันนี้ได้ใช้เป็นคำพีสอบพระสงฆ์ปรริญญา7ปรริญญา9จนมาจนปัจจุบันกล่าวได้ว่าพระสงฆ์ล้านนาเชี่ยวชาญภาษาบาลีมากที่สุดในประเทศในเอเชียอาคเนย์ในอดีตพญาติโรกราชจึงได้รับพระเกียรติเสริมพระปรมาภิไธยเสริมพระปรมาภิไธยว่าพญาติว่าพญาสิริธรรมจักรวรรดิโลกราชามหาธรรมิกราชพญานครพิงค์เชียงใหม่การก่อสร้างปฏิสังขรณ์ศาสนสถานณปีพ.ศ. 1998 ถึง 1999 หลังจากพญาติโรกราชทรงสดับพระธรรมเทศนานิสงส์แห่งการปลูกต้นโพทรงโปรดนำนอพระศรีมหาโพธิ์จากลังกามาปลูกโดยโปรดให้10,000 ด้ามพระคดก่อสร้างเจดีย์7 ยอดณวัดมหาโพธารามวงเล็บวัด7 ยอดและเมื่อปีพ.ศ. 2018 ทรงโปรดให้10,000 ด้ามพระคดควบคุมการปฏิสังขรณ์เจดีย์หลวงเจดีย์หลวงเพื่อเสริมขยายส่วนฐานและส่วนสูงเจดีย์ให้สูงใหญ่กว่าเดิมหลายเท่ากว้าง70 เมตรสูง88 เมตรโปรดให้บรรจุพระบรมธาตุที่ได้มาจากลังกาท
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการบรรยายธรรมะจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่สารธรรมดีๆที่ท่านนำเสนอผ่านทางท่านผู้ฟังหวังว่าจะก่อเกิดสติปัญญาศรัทธาบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาติดตามศึกษาได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมะเมตตากล่าวธรรมะดังนี้คิดมันจะเกิดจากหูนะพวกเราทั้งหลายมันก็ผิดพลาดมันไม่ผ่านกระบวนการใดๆมันไม่มีขั้นตอนใดๆที่จะมากั่นกรองความคิดในพวกเราทั้งหลายความคิดที่เราคิดทุกวันนี้เป็นความจริงเฉพาะตนเห็นไหมเราคิดอะไรไปแล้วขายอะไรไม่ได้คิดอะไรแล้วทำเมื่อเราคิดไปแล้วจึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะความคิดนั้นเป็นความคิดเฉพาะตนความคิดนั้นเป็นความคิดเฉพาะกลุ่มคณะเวลาเราคิดไปแล้วคนส่วนมากจึงต่อต้านคิดไปแล้วคนส่วนมากจึงไม่ยอมรับข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกา
ายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันรายการต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการดีมีคุณค่าน่าติดตามรายการเกษตรเพื่อชีวิตดำเนินรายการโดยกลุ่มรักเกษตรประสานงานโดยนายพิชัยคงพิทักษ์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์053944030ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้เป็นหลักมันอาชีพสำคัญผู้ไทยที่ไรสีใครจะเก็บใครจะแข็งแรงทวีสวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการเกษตรเพื่อชีวิตสำหรับวันนี้เสนอเรื่องสุขสบายตอนที่2ก่อนเข้าสู่รายการก็มีธรรมะมาฝากท่านผู้ฟังหัวข้อจากหนังสือพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์เรียบเรียงโดยประเทศเวทีประยุทธ์โตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพิมพ์เผยแพร่ปี2533หัวข้อธรรมะวันนี้คือธรรมะสามัคคีคำว่าธรรมะสามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียงขององค์ธรรมหรือแปลว่าองค์ธรรมทั้งหลายที่เกี่ยวข้องทุกอย่างทำกิจหน้าที่ของแต่ละอย่างพร้อมเพรียงและประสานสอดคล้องกันให้สำเร็จผลที่เป็นจุดหมายนะเช่นในการบรรลุมรรคผลเป็นต้นนะอันนี้ทุกอย่างนั้นมันก็เรียกว่าทำสามัคคีเนี่ยมันเปรียบเหมือนซะว่าเรามีองค์ธรรมหลายๆอย่างมาประกอบกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเขาเรียกพร้อมองค์ธรรมต่างๆมันพร้อมเพรียงกันมันก็ทำให้เกิดความสำเร็จในการที่เราจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานนะแล้วองค์ธรรมต่างๆเนี่ยมันก็ว่าเป็นตัวถ้าเราประยุกต์ใช้ก็คือว่าการที่เราจะสำเร็จกิจการงานต่างๆนั้นมันต้องอาศัยเขาเรียกปัจจัยหรือองค์ประกอบต่างๆหลายๆอย่างที่แต่ละอย่างมันต้องมีความเขาเรียกพอเหมาะผสมและมีความพร้อมเพรียงกันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จในการประกอบการงานของเรานะมันก็เปรียบเหมือนสมมติว่าการเกิดขึ้นของปัจจัยที่อาศัยกันและกันนะปฏิจจสมุปบาทนี่แหละนะหรือปัจจัยการ12ประการที่มันเกิดขึ้นต้องมีความเขาเรียกว่ามันมีลักษณะแห่งความประสานหรือพร้อมเพรียงกันมันเกื้อกูลกันและกันจึงจะเกิดขึ้นนะก็ในการทำงานของเรานั้นถึงจะว่าเราก็ต้องประสานกันคือทั้งเรื่องความคิดทัศนคติความสามารถมันต้องประสานกันชุดเหมาะผสมกันถ้ามันมีแต่ความคิดนะมันจะถูกต้องแต่ไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้อะไรทัศนคติเหมือนกันมองโลกให้มันถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นนะอย่างเราการลงมือทำนี่ก็เรียกว่าปฏิบัติตามมันปฏิบัติมันต้องไปถูกจังหวะเหมือนกันนะท่านผู้ฟังว่าบางทีเรามีอะไรพร้อมทุกอย่างความคิดพร้อมทัศนคติพร้อมความสามารถพร้อมแต่ว่าลงมือทำไม่ถูกจังหวะเวลาเหมือนกับว่าเราทำอะไรสายอย่างเงี้ยนะทั้งที่เราทำเหมือนกันนะแต่มันสายไปแล้วเวลามันผ่านไปสิ่งของเราเปลี่ยนแปลงไปเพราะนั้นทีเราต้องรู้จักคิดเหมือนกันนะท่านผู้ฟังการที่ให้ทุกสิ่งอย่างมันพร้อมเนี่ยมันต้องหัดคิดให้มันสม่ำเสมอกันดูเพราะฉะนั้นบางทีคนที่บอกว่าจะสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยความรู้หลายๆอย่างนะท่านผู้ฟัง
มันมีเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ฟังว่ามีก็เรียกมี สมการตัวหนึ่งมันถูกล็อกถูกจำกัด สมมุติว่ามันจะมีเรามีเงิน100 บาทจำกัด100 บาทเนี่ยเราต้องกินอาหารในการกินอาหารมันก็จะมีเรื่องของว่าคุณภาพของราคาอาหารก่อนเป็นตัวแรกคุณภาพอาหารแล้วก็ความรวดเร็วในการที่เราจะได้กินนะนี่เราสมมุติว่าเราจะกินอาหารเรียกว่าราคาแพงเงิน100 บาทก็หมดไปง่ายเพราะว่าเราก็เขาเรียกว่าราคาแพงแล้วคุณภาพล่ะคุณภาพก็สูงเพราะเราจะกินดีๆนะจะต้องการรวดเร็วมันทุกอย่างต้องจ่ายหมดอ่ะมันไปไม่ได้เพราะจำกัดอยู่แค่100 บาทอย่างเนี้ยเพราะนั้นบางทีคุณราคาอาหารก็อาจจะลดลงมาคุณภาพก็ลดลงมาเวลาก็จะได้เร็วขึ้นถ้ากินดีๆกินเลยเวลามันก็หมดไปเหมือนกันมันต้องใช้เวลาทำต่างๆเราก็ตักเป็นเหมือนคนกินข้าวราดแกงอย่างเนี้ยมันรวดเร็วดีอะไรดีแม้ราคาจะไม่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่คุณภาพก็ปานกลางเวลาก็เร็วหน่อยอย่างเนี้ยนะมันต้องดูเพราะนั้นสิ่งต่างๆมันจำกัดทั้งนั้นนะท่านผู้ฟังจะให้ดีอย่างเดียวอย่างหนึ่งไม่ได้มันต้องพอมาผสมถ้าดีอย่างเดียวราคาสูงจริงๆเลยนะเราก็กินซื้อไม่ได้คุณภาพดีเหมือนกันคุณภาพดีต้องราคาสูงมันทุกอย่างมีความเหมาะสมกันก็ต้องพิจารณาอย่างนี้นะท่านผู้ฟังนะวันนี้มันเล่าต่อเรื่องของความสุขสบายตอนที่2มาทวนความนิดนึงว่าสุขสบายมันเป็นยังไงนะบางคนบอกว่าสุขสบายเป็นอย่างนี้ทวนความนิดนึงว่าความสบายนะคือมุ่งเน้นที่ความรู้สึกสบายกายใจในแง่ของความผ่อนคลายขณะที่คำนึงก็ความสุขเนี่ยนะคือความสุขในมุ่งเน้นความรู้สึกทางจิตใจที่กว้างกว่ารวมถึงความพึงพอใจความสุขใจและความหมายของชีวิตเนี่ยความสุขมันมามากนะมันเพราะนั้นเราเองต้องเข้าใจว่าสบายสุขสบายอย่างนี้นะหรือความสุขจริงๆเป็นยังไงจึงบอกว่าไอ้ความสุขเนี่ยความสุขนี่คืออะไรสุขมันก็เรื่องของความสบายกายสบายใจนะถ้าเรามีอารมณ์เขาเรียกสุขาลมคืออารมณ์ที่มีความสุขสุขาวดีคือแดนอันมีความสุขตามความเชื่อของลัทธิมหายานนะในถ้าเรามีความสุขต้องสุขนู้นนะเพราะนั้นต้องทำความดีเพื่อจะเข้าสู่ความสุขนั้นนะทีนี้ไอ้สบายเนี่ยเป็นคำวิเศษแปลว่าอยู่ดีกินดีสะดวกสบายพอเหมาะมีความพอใจเมื่อได้สัมผัส ตรงนี้สำคัญมากมีความพอใจไม่ได้สัมผัสนี่สัมผัสตัวนี้จะดูแล้วมันพอใจมันสุขสบายระดับหนึ่งมันสัมผัสได้มันก็เกิดอะไรขึ้นก็คือถ้าเราไม่รู้จักอะไรต่างๆนี่มากพอนะมันก็สบายใจนะแล้วก็สบายอารมณ์นะมันก็ติดอยู่ตรงนี้นี่ไอ้ความสุขสบายเนี่ยมันเป็นของที่แบบว่ามันแค่จังหวะหนึ่งเท่านั้นในการที่เราประสบกับปัจจัยที่สร้างความสุขแล้วเราก็เสพสุขตรงนี้มันก็มีความสุขแต่เมื่อว่าปัจจัยความสุขนี่มันหมดไปเราก็ต้องหาใหม่เสพเข้าไปอีกนะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันสุขไม่แท้มันสุขจะอิงอมิตรนะสุขที่อิงอมิตรมันก็ต้องเสริมไปเรื่อยๆหมดแล้วต้องเติมเหมือนไปพบคนที่สุขบัญชาท่านผู้ฟังก็สงสารเขานะความที่เขารู้สึกสุขจากการเสพไปที่ดูไปครั้งมันก็สบายตัวเบากายเบาใจแล้วมันหมดฤทธิ์มันแล้วทำไงต่ออันนี้ต้องสูบใหม่อีกมันไม่จบไม่สิ้นแล้วสูบมันก็เพลินมันไม่ต้องทำมาหากินแล้วในสมัยก่อนสงครามฝิ่น
ในช่วงหนึ่งของอังกฤษนี่เป็นคนที่ฉลาดนะท่านผู้ฟังรู้ว่าช่วงจีนคนมันเยอะทำไงให้คนมันติดสุขให้การเสพฝิ่นขึ้นมานะเอาฝิ่นให้เสพมันก็ติดสุขมันไม่ทำมาให้กินอ่อนแอกองทัพก็อ่อนแอกษัตริย์ก็อ่อนแออังกฤษก็ปกครองง่ายๆนี่คนต้องรู้จักในสุขสบายตัวเนี้ยมันต้องรู้จักจริงๆมันสุขจากการเสพนะมันเพลิดเพลินอย่างนี้เหมือนเราคนที่กินเหล้านะมันเพลินนี่เช้าก็กินกลางวันก็กินเย็นก็กินนะถ้าไม่กินแล้วมันสุขมันอึดอัดมันไม่มีความสุขเคยสัมผัสกับความรู้สึกที่ว่ามันประจักษ์แจ้งแก่ใจในส่วนหนึ่งที่มันฤทธิ์ของความสุขตัวเนี้ยมันช่วยขยายหลอดลมการเดินของไหลโลหิตไหลเลือดวนเวียนได้สบายคล่องตัวมันก็มีความอิ่มเอิบนะแล้วหมดฤทธิ์ไปแล้วก็เป็นยังไงบ้างนี่คือความสุขที่มันจากการเสพมันไม่ใช่สุขที่แท้นะนี่คนที่มันติดสุขก็เพราะว่ามันเพลิดเพลินนี่เองอันนี้น่ากลัวนะที่มาพูดหัวข้อนี้เพราะว่าคนมันคุ้นชินกับความเสพสุขสบายก็ติดกับไม่อยากไปทำงานทำการแล้วเหมือนคนได้เงินนะท่านผู้ฟังเงินออกก็อยากสบายอยากจะกินอยากจะเที่ยวนะทั้งที่เราต้องดูจากการว่าความรู้จริงๆก็คือการจัดการชีวิตที่ถูกต้องชีวิตของความเป็นอยู่อย่างไรนะปัจจุบันอนาคตเป็นอย่างไรอดีตเป็นยังไงมันต้อง3ตัวมันเชื่อมต่อกันเราจะคิดว่าวางอยู่กับปัจจุบันจริงๆเขาคิดก่อนแล้วว่าอนาคตจะเป็นไงเขาวางเป้าหมายนะพระเจ้าท่านก็วางเป้าหมายว่าต้องการสู่มรรคผลนิพพานการเพียรปฏิบัติทั้ง3สายเนี่ยเป็นยังไงนะตึงย่อนตึงแล้วก็พอดีอย่างเงี้ยทางความพอดีมัชฌิมาปฏิปทานั่นก็ตัวอย่างท่านผู้ฟังแต่อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีเพื่อไปสู่อะไรไปสู่การพ้นทุกข์นั่นเองนี่คนเราเนี่ยมันเหมือนก็บางครั้งมันหลงไปเองนะท่านผู้ฟังที่มาพูดหัวข้อนี้เพื่อว่าให้ท่านเข้าใจความสุขที่แท้มันคืออะไรสุขจอมปลอมมันคืออะไรเพื่อเราจะได้ไม่ติดนะมันคงติดสุขอย่างเนี้ยทีนี้มาดูหลักการของความสุขตามจิตวิทยาเชิงบวกและแนวคิดต่างๆรวมถึงคือความสุขนั้นมีหลายระดับคือเช่นความสุขจากสิ่งภายนอกนะความสุขจากการทำสิ่งที่รักและจดจ่อนะและความสุขที่มีความหมายเมื่อแบ่งปันกับผู้อื่นคือสุขจากการให้อย่างเงี้ยนี่ความสุขนี้มันก็มีนี่คือสุขจากภายนอกเท่านั้นนะมันก็ได้กินอาหารดีๆมันอร่อยนะไปเจอท่านผู้ฟังอันนี้ไปดูเขาเรียกอาหารอีสานนี่แหละนะไม่ว่าจะต้มแซ่บหรือส้มตำแล้วแต่ข้าวเหนียวส้มตำหรือไก่ย่างทีนี้ธรรมดาถ้าเราบริโภคเนี่ยก็ทั่วไปเขากินเหมือนอาหารทั่วไปนะท่านผู้ฟังเราก็ข้างถนนหรืออะไรก็กินง่ายๆทีนี้เมื่อเราอยากจะกินมันดีหรูหราก็เข้าไปในห้างร้านใหญ่ๆก็เหมือนกันนะแต่ทำปรุงรสปรุงอะไรต่างๆนะแต่ปริมาณมันน้อยท่านผู้ฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนก็สร้างบรรยากาศแห่งความสุขมันรู้สึกหลงเพลินกับความสุขเนี่ยนะได้กินได้เสพทีนี้มันบรรยากาศมันให้ท่านผู้ฟังทีนี้มาดูว่าต้องจ่ายตังค์มันแพงนะมันก็เหมือนอาหารข้างๆนั่นแหละข้างถนนข้างร้านต่างๆเนี่ยมีแต่นี่ไปกินในห้างมันแพงอ่ะแต่มันเหมือนกับว่ามันสร้างบรรยากาศที่หลอกลวงเราทำให้เราความสุขว่าเราได้กินอาหารเลิศอย่างนี้จริงๆมันก็เหมือนกันข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวต้มแซ่บก็ต้มแซ่บเพียงแต่ใส่จานหรูเข้ามาเท่านั้นเองใช่ไหมมันไม่มีอะไรถ้าเราเข้าใจหลักการนี้เพราะนั้นในความสุขจากการที่ว่าไปเสพต่างๆต้องรู้มันไม่ยั่งยืนมันเป็นอย่างนี้เราจะไปติดกันไม่ได้เด็ดขาดอันที่2ก็ความสุขที่เป็นความสามารถในการปรับตัวเข้าสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์ได้ดีโดยควบคุมปัจจัยภายนอกอย่างเดียวแต่เกิดจากจิตใจภายในที่สงบเท่านั้นมันก็มีนะท่านผู้ฟัง
มีความสุขสบายกับการปรับตัวเศรษฐกิจเป็นไงเขาก็ปรับตัวได้สบายนะอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นว่าความที่คุ้นชินมันเกิดขึ้นสบายเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราเกิดการหลงไหลแล้วก็ไม่ปรับตัวดูแต่ภายนอกอย่างเนี้ยมันต้องถึงภายในอันที่สามก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีการมีเป้าหมายชีวิตการดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็องค์ประกอบสำคัญของความสุขขอให้มีความสุขแค่นี้คือคนส่วนใหญ่จะคิดอยู่เท่านี้มนุษย์ทั่วไปอย่างนี้แล้วมันก็เลยเกิดการคือสร้างความสุขเกิดขึ้นแหละ สุขคือสุขมันมีหลายระดับนะสุขแท้กับสุขเทียมทีนี้นี่มันเหมือนกับว่าสุขจะไม่จริงจังสุขมันไม่ถึงแท้มันก็สุขชั่วคราวนะทีนี้มันก็ทำให้คนเพลินทีนี้วิธีการสร้างความสุขที่เขาพูดกันแนะนำก็คือบางทีก็การควบคุมตารางเวลาของตัวเองวางแผนชีวิตทำตามเป้าหมายนี่คือความสุขและสำเร็จตามเป้าหมายการฝึกทักษะรู้จักตนเองเข้าใจปรับยอมรับตนเองนะเช่นฝึกสมาธิปล่อยวางให้อภัยผู้อื่นอย่างเงี้ยมันก็แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นยังไม่ถึงนะสุขจริงๆมันจะมีอีกสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีการมีคุณภาพที่ดีนะทำสิ่งที่รักเราสุขสนานและมีความสุขจดจ่อแล้วก็มีความหมายในชีวิตเนี่ยทำสิ่งที่รักสนุกสนานอย่างคนเล่นกอล์ฟมีสนุกสตีไปมันก็เอาชนะใจตัวเองก็สุขถ้าพ่ายแพ้ก็มันก็เครียดเหมือนกันนะใช่ไหมอันนี้มันก็แค่เป็นเรื่องของการที่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการอยากทำแล้วมันรู้สึกได้เกิดความพึงพอใจก็เรียกสุขสบายเกิดขึ้นแหละนะมันวันนี้แล้วก็หมดความสุขนี้ก็ทำมาอีกทำอย่างเดิมอีกมันไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันอันนี้ก็เรื่องนี้ความสุขจากการช่วยเหลือสร้างความคุณค่าผ่านการให้บางคนก็มีชอบให้ทานให้ต่างๆมันความสุขจากระดับหนึ่งเท่านั้นช่วยเหลือคนอื่นแล้วมีความอิ่มอกอิ่มใจมันก็เรียกว่าบางทีพวกนี้มันก็ทำให้เรานั้นเขาเรียกว่ารู้สึกฉันเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นนะให้คนแจกของแจกอะไรมันอิ่มไปหมดมันถามว่ามันคิดไปเองหรือว่ามันเพลิดเพลินไปในสิ่งต่างๆสุขไม่ใช่สุขแค่ความคิดของเราที่จะล่อมความคิดให้มันรู้สึกมีสุขนะทำนี้ทำดีมีสุขคนบางคนก็ติดจะทำดีมีสุขนะแต่นี่ดีระดับไหนล่ะมีสุขระดับไหนล่ะมันต้องเข้าลึกไปอีกต้องดูนี่มันสุขกับเปลือกมันก็ไม่ได้เหมือนกันท่านผู้ฟังอาจารย์มาใส่ใจสุขภาพกายและจิตเนี่ยออกกำลังกายมีคำหนึ่งก็บอกกินได้ขับถ่ายออกกำลังกายนอนหลับสบายใจนอนหลับได้สบายใจนะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบสุขแค่ธรรมดาของการมีชีวิตที่ได้สัมผัสความสุขสบายนะมันแค่สบายระดับนี้นะนี่ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความสบายใจสะพึงพอใจกับชีวิตสุขสบายนะอันนี้ก็ความสุขตัวนี้ที่มันเกิดขึ้นคนก็สร้างความสุขอย่างเราต้องการมีเงินก็ต้องการเอาเงินนั้นเป็นปัจจัยไปแลกสิ่งต่างๆที่เราต้องการคือซื้อปัจจัยความสุขต่างๆมากมายมันก็ทำให้เรามีความสุขจากการใช้เงินสุขการมีเงินนะอันนี้มันก็สุขจากการที่ว่าชีวิตของเรามันดีไหมมันถ้ามันยังจมอยู่มันทุกข์เกิดขึ้นมาอีกนั่นยังไม่สุขแท้นะอันนี้มันเป็นตัวหนึ่งทีนี้ที่ว่าก็ความสุขเนี่ยมันในทางเขาเรียกว่าทางจิตวิทยาก็หมายถึงว่าการที่บุคคลประเมินตนเองชอบหรือพึงพอใจกับชีวิตมีอารมณ์และทัศนคติเชิงบวกอย่างความล่าเริงยินดีและขาดความรู้สึกด้านลบเช่นมีความวิตกกังวลหรือซึมเศร้านักจิตวิทยาก็เชิงบวกอย่างนะได้เสนอแนวคิดเนี่ยที่บอกว่าทำไงคือคนส่วนใหญ่ชอบอะไรชอบความสุขต้องมีมองเชิงบวกอะไรต้องบวกไปหมดอะ
ไม่มองลบอ่ะมันไม่สมดุลเขาบอกว่าพวกความคิดของพวกนี้ก็จะมีว่าคืออารมณ์เชิงบวกทำแล้วมันดีนะทำแล้วมันดีนะอย่างทำทานมากๆทำไปเลยมีความสุขแล้วเงินหมดเดี๋ยวนี้มันก็มีการชักจูงให้ทำทานทำบุญทำนี่มันบุญนะจริงสร้างอุโบสถใหญ่โตอย่างนี้มันบุญนะแล้วถามว่ามันบุญจริงบางทีความที่ว่ามันหลอกลวงตัวเองอ่ะ ความจริงแล้วมันต้องรู้จักในระดับที่พอประมาณจัดการตรงนี้อย่างเหมาะสมเนี่ยความสุขอย่างที่พวกที่ว่ารวมเชิงบวกความดื่มด่ำในกิจกรรมที่ทำเป็นยังไงมันสุขสบายความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่นๆที่ดีทุกอย่างมันเกื้อกูลกันการมีความหมายของในชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วความหมายในชีวิตมันต้องมองให้ลึกซึ้งนะท่านผู้ฟังชีวิตคือความเป็นอยู่คนก็บอกอยู่แค่นี้อยู่อย่างสัตว์โลกทั่วไปก็มีความสุขแล้วละขอแค่นี้แหละไม่คิดอะไรมากไม่ต้องทำอะไรมากแต่ความสุขที่แท้จริงมันจะเป็นอีกสุขระดับหนึ่งที่มันลึกกว่านั้นนะลึกแล้วก็กว้างด้วยนะถ้าเราดูความสำเร็จในเป้าหมายบางคนก็บอกทำงานต่างๆก็วางเป้าหมายสำเร็จเหมือนเราเป็นนักธุรกิจอะทำแล้วได้กำไรตามที่เรากำหนดไว้มันก็รู้สึกอิ่มเอิบใจแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนี่คือมองในแง่บวกนะแต่ความจริงต้องมองในแง่ลบด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้เป็นอย่างไรนะอารมณ์เชิงลบมันก็มีเราทำนี่มันถูกต้องไหมมันดีไหมมันยั่งยืนไหมเราดื่มด่ำตัวนี้มันหลงไหลไปไหมมันบางคนดื่มด่ำในความสุขติดสุขอย่างนี้มันก็เลยกลายว่าเอ้ยมายอมมองในแง่แล้วถ้าเราติดสุขมากเป็นติดสุขแล้วเป็นยังไงมันก็สบายมันไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะเห็นไหมมองความหมายชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราไม่มองในแง่ลบบ้างเรามองแต่แง่บวกอะไรกับชีวิตเป็นนี้สามีความสุขต้องทำนี้มันก็มีการที่ว่าพวกกามสุขทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ชีวิตของเขาขอมีความสุขในกามอย่างเนี้ยความใคร่ในสัมผัสต่างๆนะมันมีความสุขจากการเสพก็มีความสุขอย่างเนี้ยนะลืมมองว่าถ้าไม่สุขไม่เสพมันจะสุขไหมมันก็ไม่สุขเพราะว่ามันเคยติดอย่างนี้เนี่ยความสำเร็จเป้าหมายบางทีมันไม่สำเร็จมันเป็นยังไงคนเราส่วนใหญ่ทำอะไรมันสำเร็จทั้งหมดมันก็ไม่ได้มันก็มีผิดพลาดบางแต่ผิดพลาดเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มองความผิดพลาดเหมือนล้มเหลวในชีวิตทุกๆอย่างนี้แต่ถ้าคนรู้จักสถานการณ์ว่าไอ้ความผิดพลาดเหล่านี้น่ะมันเป็นบทเรียนสอนเราก่อนที่ถึงความสำเร็จมันก็มีอย่างนี้ทั้งนั้นแหละความล้มเหลวก็มีเราก็ยุคใช้อย่างนี้มามองสิ่งที่ผิดพลาดมองผิดเป็นครูเนี่ยมันเรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมันก็เกิดความเข้าใจเพราะเราทำอะไรแล้วมันก็มีเกิดทั้งผิดทั้งถูกคือทำผิดก็ไม่สำเร็จทำถูกก็สำเร็จอย่างเนี้ยเราต้องฝึกตรงนี้หัดคิดเราจะมองโลกแบบอย่างเดียวไม่ได้นะความสุขเนี่ยคนก็มองบางทีนักต่างๆทั้งหมดมองทฤษฎีต่างๆความสุขที่ว่าเขาบอกว่าอริสโตเติลมองความสุขเนี่ยนะคือการมีชีวิตที่ดีโดยใช้เหตุผลอย่างสมบูรณ์และบรรลุคุณธรรมเป็นภาวะที่ชีวิตมีคุณภาพทั้งร่างกายและจิตใจและเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ได้ใช้เหตุผลในการดำรงชีวิต อันนี้มองดำรงชีวิตระดับหนึ่งนะพวกปรัชญากลุ่มหนึ่งก็บอกเน้นความสุขจากการฝึกจิตใจให้ยอมรับธรรมชาติรับธรรมชาติแล้วก็คุมอารมณ์ตนเองโดยเป้าหมายสูงสุดคือชีวิตที่มีคุณค่าสมดุลระหว่างกายกับใจเนี่ยสุขแบบสุขนิยมในปรัชญาสุขนิยมก็บอกว่าคือให้ความสำคัญกับความสุขทางวัตถุและกายเช่นปลอดจากความทุกข์กายแต่ก็ยังมีสายที่เน้นความสุขจากปัญญาและการใคร่ควรถึงชีวิต อันนี้ก็สุขหนึ่งความสุขนะอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกความสุขคือการสร้างคุณค่าและความหมายให้ชีวิตท่ามกลางความไร้เหตุผลของโลกผ่านการเลือกและตัดสินใจของตนเองอันนี้สุขจากการตามใจตัวเองไม่สนใจละ
ฉันจะเป็นของฉันอย่างเงี้ยฉันจะไม่สนใจคนอื่นฉันเขาเรียกมองโลกแต่แง่ของตนเอง ว่าสิ่งที่ทำมันสุขแล้วนะเหมือนคนบางคนนะท่านผู้ฟังเขาก็มีความสุขเขาไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ไปวันๆหนึ่งสุขกินไปอยากจะกินแล้วก็กินอยากจะทำแล้วก็ทำเขาก็มีความสุขของเขาอะนะแต่ถามว่ามันสุขอย่างนี้มันเจอได้ทุกข์ไหมมันเจอได้ทุกข์เพราะว่ายังไม่พ้นทุกข์เลย วันนี้มันเสพสุขมันก็เลยมีความสุขแล้ววันไหนไม่มีเสพก็จะไม่สุขแล้วมันก็ทุกข์แล้วนี่คือการมองโลกที่แบบมันเป็นสำคัญที่สุดคนมองเนี่ยมันมองผิดมันก็ผิดนะท่านผู้ฟังมองถูกก็ถูกทำถูกมันจะเกิดขึ้นนี่การที่เราจะรู้ผิดรู้ถูกยังไงอ่ะมันต้องมาจากการศึกษาที่มากขึ้นมองโลกที่มากขึ้นมีหลักของศาสนาต่างๆจะทำช่วยกันมองมากขึ้นไม่ใช่มองคือเขาเรียกว่ามันต้องมีเกณฑ์วัดความสุขนะท่านผู้ฟังสุขระดับไหนอย่างไรมันสุขแท้หรือสุขเทียม นะมันสุขสบายเนี่ยมันชั่วขนาดหนึ่งเท่านั้นนะพวกนี้มันเรื่องต้องคิดมากเหมือนกันนะท่านผู้ฟังตอนแรกเราไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีตัวนี้อะไรที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมันติดกับความสุขมันก็ไม่อยากจะไขว่หาไขว่รู้ต่างๆเหมือนคนที่เสพฝิ่นเสพกัญชาเสพยาเสพติดนะมันเพลินเหมือนคนเรานะท่านผู้ฟังอย่างสูบบุหรี่เนี่ยมันสุขเล็กเสพปุ๊บมันผ่อนคลายต่างๆผ่อนคลายจากสิ่งเหล่านี้นะจากการที่มันมีสารกระตุ้นทำให้รู้สึกโล่งสบายถามให้มันเป็นไงบ้างมันแค่ฤทธิ์ยาตัวหนึ่งเท่านั้นแหละท่านผู้ฟังฤทธิ์ของสารเคมีกระตุ้นร่างกายรู้สึกสุขต่างๆนะมันเป็นสิ่งที่แบบน่ากลัวนะถ้าคนมองไม่ออกเนี่ยคือมันเหมือนกับเอาง่ายๆนะเครื่องดื่มบำรุงกำลังเขาหลอกมาอย่างนี้ นะก็หลอกมาแล้วเราต้องกินมันรู้สึกกินแล้วมันสบายมีกำลังวังชาแต่เรารู้เป็นลึกๆมันคืออะไรนั่นคือสารเคมีบางตัวเท่านั้นกระตุ้นร่างกายเหมือนคนที่กินกาแฟนะกาแฟอินมันตัวกระตุ้นต่างๆเห็นไหมมันก็ได้ชั่วคราวนั้นแหละมันไม่จีรังหรอกมันก็ต้องเสพไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นนี้คนมันสุขจากการเสพมันไม่คิดใฝ่หามากมายหรอกเอาแค่ขอมีเสพมีความสุขตอนนั้นก็พอ นี่คือตัวสำคัญนั้นมาฟังมันทำให้คนติดกับความสุขมันเพลิดเพลินกับความสุขทำเท่านี้พอแล้วมันมีความสุขแล้วไม่คิดมากอะไรเพราะมันมีข้อหนึ่งนะท่านผู้ฟังคนเรามันมีแต่ความสุขมันเสพสุขมันก็สุขก็มันไม่สุขตอนเสพ นะหลังผ่านไปอย่างหนึ่งหมดสุขนะก็ต้องเสพใหม่มันก็เกิดการเสพที่ต่อเนื่องก็ไม่มีเวลาคิดอย่างอื่นเลยคิดจากการเสพตลอดเวลาแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำการทำงานอันนี้ก็ตัวคิดเหมือนกันนะท่านผู้ฟังหลายคนติดสุขเนี่ยมันไม่คิดอะไรอ่ะบางคนติดสุขกับความสำเร็จที่ตัวเองทำได้สำเร็จ โหฉันสำเร็จวันนี้ฉันทำนี้ก็ติดมันเนี่ยภูมิใจกับความสำเร็จแล้วไม่คิดการหาทางออกในการทำสิ่งอื่นมากขึ้นมันติดสุขอ่ะมันเป็นเหมือนกับว่ามันติดกับดักนะผมไม่รู้จะเรียกยังไงท่านผู้ฟังกับดักของความสุขมันก็ล้อมกรอบความคิดความอ่านการคิดการอ่านและการพัฒนาของตนเองเราไม่คิดอะไรอ่ะ นะมันก็เป็นการว่าทำให้คนนั้นไม่มีเขาเลยไม่พิจารณาตนเองไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนเพราะว่ามันจมอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรคิดแล้วนะแล้วก็คือไม่พัฒนาตนเองไปสู่ความที่ยั่งยืนเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำไม่ได้ไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติดกับตรงนี้มันติดกับเสพสุขเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้อะไรคนก็เลยไม่ขอยคว้าไม่พัฒนาตนเองถัดมาเรื่องตรงนี้เขาบอกว่าถ้าไม่พัฒนาตนเองเนี่ยมันติดสุขเนี่ยคือขาดอะไร ขาดความรู้ทั้งติความสามารถเพราะมันติดสุขไปแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็เมื่อจะทำ
เมื่อจะเริ่มเปลี่ยนจากติดสุขเหล่านี้มาที่จะทำนะมันทำไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วมันผิดจังหวะเวลาของความการกระทำของเราการทำงานที่สำเร็จมันต้องอาศัยอยู่จังหวะเวลานะท่านผู้ฟังสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมอะไรเหมาะสมทำไปปุ๊บมันก็สำเร็จแต่ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมมันลงมือทำไปมันก็ไม่สำเร็จเพราะมันไม่สอดคล้องกันมันก็เรียกว่าความไม่พร้อมขององค์ธรรมนี่แหละไม่มีธรรมะสามัคคีนี่เหมือนกันเลยนะอันนี้คือมองคนที่ว่าเขาเรียกว่าติดสุขแล้วเนี่ยนะการติดสุขเนี่ยมันทำให้หยุดเลยหยุดแล้วเสพกับสุขอย่างนั้นเนี่ยมันหยุดนิ่งคนเราเนี่ยก็บอกถ้ามันหยุดนิ่งเมื่อไหร่นะมันเหมือนกับสนิมอะท่านผู้ฟังมันเกาะกินเนื้อเหล็กไปเหล็กไม่เคลื่อนที่แล้วมากินเข้าไปเวลาเคลื่อนยึดเคลื่อนอะไรต่างๆมันขึ้นไม่ได้ละคนไม่เคยคิดก็คิดไม่ออกละมันติดตรงนั้นอะเหมือนกับคนที่เป็นโรคเขาเรียกอะไรมันเสพยาเสพติดมากอะท่านผู้ฟังเวลาไม่มีสิ่งเสพติดเนี่ยมันพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันไม่กระตุ้นเจอคนที่เขาอะไรเสพกัญชาคนบอกมันไม่ใช่ยาเสพติดแต่นี้กินธรรมดาเป็นสารกระตุ้นทำให้รู้สึกเริงร่าสบายใจอันพูดอย่างเงี้ยเนี่ยแต่คนอยากเริงร่าสบายใจก็อยากจะแว่มากก็ต้องเสพมากๆใช่ไหมทีนี้เจ้านี่มันเสพนะมันพยายามจะเลิกนะท่านผู้ฟังมันเลิกมันไม่ได้เพราะมันรู้สึกมันผิดปกติไปหมดเลยจากคนที่เสพแล้วเนี่ยมันรู้สึกจะพูดจะคุยจะอะไรมันลงสนุกสนานเพลิดเพลินไม่คิดมากมันเพลินกับยาที่มันกระตุ้นน่ะไอ้กัญชาที่มันกระตุ้นมันเนี่ยทีนี้มันเมื่อหมดฤทธิ์แล้วท่านฟังมันกลายเป็นคนอีกแบบหนึ่งเลยนิ่งเงียบหดหู่ไม่กระตือรือร้นไม่อะไรเลยมันมันผิดคนละคนเลยอ่ะท่านผู้ฟังมันเหมือนกับว่ามันถูกล้อมกรอบคนแล้วมีความหวาดกลัวหวาดระแวงมันก็เลยไม่กล้าทำอะไรนอกจากต้องมาเสพใหม่มันหยุดร่างกายก็แย่ลงนะท่านผู้ฟังอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเรื่องจริงนะที่ไปดูมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสพเพื่อหลอกตัวเองเสพคือจะสุขแล้วสุขจากการหลอกตัวเองหมดเล่นความสุขก็หมดเลยชีวิตพังสลายจริงๆนี่คือตัวอย่างมันทำให้หยุดนะคนส่วนใหญ่สุขตัวนี้มันสุขหลอกลวงเพราะนั้นบางทีเราก็จะต้องแสวงหาความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรนะมันจะตื่นแล้วมันต้องรีบทำนะท่านผู้ฟังนะมันต้องรีบรู้จักว่ามันเป็นยังไงบ้างนะเราจะไปติดมันมากนะท่านผู้ฟัง สุขที่มันเกิดขึ้นมันแค่สุขชั่วคราวชีวิตเขาบอกชีวิตคนเนี่ยมันถ้าดูแล้วเนี่ยมันไม่มีสุขหรอกมันมีทุกน้อยกับทุกมากทุกน้อยเราก็คิดว่ามันสุขจริงๆมันไม่สุขหรอกมันเดี๋ยวมันทุกมันหมดฤทธิ์สุขชั่วคราวมันก็ทำใหม่มันก็ทุกข์อ่ะนะทุกระดับหนึ่งทีนี้ทุกมากคือทุกที่ทนได้ยากเรื่องของการเจ็บป่วยไข้เรื่องของการทรมานต่างๆความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องคิดแหละเพราะนั้นวิธีการที่บอกว่าทำไมเราต้องหัดคิดเรื่องนี้ว่าองค์ประกอบที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขเนี่ยมันต้องมีความสมดุลครอบคลุมทั้งกายและใจสังคมต่างๆตั้งแต่สุขภาพดีดูแลร่างกายให้สมดุลอาหารครบหมดครบหมู่ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมพักผ่อนนะรักษาท่าทางและการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องบริหารกายบริหารใจของเราเนี่ยสุขภาพใจดีนะก็พยายามทำจิตใจรู้จักแบ่งปันเฟื้อแผ่รักษาศีลธรรมคุณธรรมที่เกิดขึ้นครอบครัวแล้วก็สัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นมานะแล้วก็จัดการเรื่องการเงินอย่างสมดุลนะแล้วก็วางแผนเลยว่าอย่างคนในนี้ที่พูดตรงๆนะท่านผู้ฟังคนไทยคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมองเรื่องการเงินนะคือคิดว่ามันจะโลกมันเหมือนเดิมเรื่องการเงินไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
นะแต่ต้องคิดแล้ววันนี้คือสมัยก่อนก็ว่าทรัพยากรมันมีมากมายคนน้อยเพราะนั้นจะทำมาหากินขยายเต็มที่ทำได้เลยอยากจะใต้พื้นที่ทำมันขยายโตขึ้นมานะอันนี้มันถึงคนมากขึ้นในยุคปัจจุบันคนมากขึ้นแล้วก็แย่งกันทำมาหากินแล้วถ้าไม่มีเงินเก็บจะทำยังไงน้องคิดแล้วล่ะอย่างวันนี้หนี้สินครัวเรือนของไทยเนี่ยมากจริงๆใช่ไหมเพราะเราเนี่ยใช้จ่ายเกินตัวเราไปจ่ายลงทุนต่างๆแล้วมันไม่ได้ตามเป้าหมายมันก็ขาดทุนสิอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะท่านผู้ฟังการจัดการหนี้สินต่างๆจัดการการเงินเนี่ยวิชานี้มันสำคัญนะเราต้องบริหารถ้าคนมีความสุขที่ดีเขาจะบริหารชีวิตของเขาอย่างดีมากการเงินการพัฒนาความรู้ทักษะต่างๆการพักผ่อนคลายต่างๆนี้สำคัญมากการมีเป้าหมายชีวิตเนี่ยเป้าหมายชีวิตสำคัญเรามีเป้าหมายชีวิตเพื่ออะไรอย่างเนี้ยเราเป็นเกษตรกรเราก็อยากจะเป็นเกษตรกรที่ร่ำรวยเป็นนักธุรกิจที่มีเงินทองใช้จ่ายมีความสุขระยะบรรปลายปัจจุบันและบรรปลายต้องเตรียมการไม่ใช่อยู่เนี่ยคิดแค่นี้มีความสุขแค่นี้ใช่แต่โลกมันเปลี่ยนนะข้างหน้าวันพรุ่งนี้มันเปลี่ยนแล้วว่าค่าเงินลดลง เงินไม่มีค่าแล้วพอข้าวของแพงเกิดขึ้นจะหากินอย่างไรคนส่วนใหญ่ก็ถูกจำกัดด้วยว่ามันความคิดของคนนะท่านผู้ฟังมันจำกัดโดยหลายอย่างมากนะการคิดจำกัดที่ตัวเองอย่าไปคิดมากเลยเอาแค่นี้พอแล้วนะอย่างเงี้ยอันที่หนึ่งคิดอย่างเงี้ยไม่อยากจะอะไรพอแล้วมันก็ไม่อยากคิดอะไรอยากมีความสุขวันหนึ่งมันถูกจำกัดตัวเนี้ยคือจำกัดความคิดตัวเองไม่ไขว่คว้าตัวเองไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกิเลสตัณหาพาไปแต่ตอนนี้มันพาไปทางที่ผิดนะท่านผู้ฟังนะอันมันถัดมาก็คือว่าถูกจำกัดความคิดโดยสิ่งแวดล้อมภายนอกนะสิ่งแวดล้อมภายนอกรวมทั้งบุคคลอื่นที่อยู่ภายนอก เห็นเขาไม่ทำอะไรเราก็ไม่อยากจะทำเหมือนเขาอ่ะนะเพราะว่าเขาอยู่สบายเราก็อยากสบายเหมือนเขาอ่ะแต่สบายในทางที่มันไม่ถูกทางนะคนไม่ไขว่คว้าไม่แข่งขันมันต้องคิดเหมือนกันนะท่านผู้ฟังถ้าเราไปดูคนต่างประเทศคนจีนอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยที่เขามีความขยันอดทนขยันเขาก็ตื่นนอนมาค้าขายเขาทำนี่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไปดูเราอยู่นี้ดีกว่าไม่ต้องดูเขาลำบากนั่นยับเลยแต่เคยคิดไหมว่าเขาลำบากเขาวางแผนยังไงเขาทำชีวิตเหมือนคนนี่นะมีเงินนะท่านผู้ฟังนะเขาขยันมีเงินอีกแต่หาเขาเก็บไว้เนี่ยเขาเพื่อใช้สบายแต่เขาอยู่ปัจจุบันเขายังอายุมากเขายังขยันเหมือนเดิมเพราะว่ามันทำให้ชีวิตมีความสุขของเขาอะแต่เขาก็ไม่ประมาทชีวิตเขามีเงินเก็บแต่เรานี่ไม่ใช่มีเงินเก็บแล้วก็เห็นเขามีอยากจะมีอย่างเขานะแต่ถามว่าเราได้อย่างเขาไหมเนี่ยมันต้องคิดแล้วเพื่อเห็นเปรียบเทียบคนจีนกับคนไทยนะเพราะคนจีนเขาอยู่ภายใต้ของการสังคมการแข่งแย่งแข่งขันมันเลยฝึกทำให้เขาต้องกระตือร้นอ่ะถ้าเราอยู่สังคมแบบสบายๆทำอะไรก็ได้ไม่ทำอะไรมันไม่เดือดร้อนอะไรวันๆก็มีไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำได้คิดอย่างนี้นะมันคือคิดเนี่ยความมันสังคมมันหลอกให้เราคิดอย่างนั้นน่ะที่สุดเราไม่เข้าใจความจริงทำไมเขาแข่งขันเขาเอาอย่างนี้แล้วเมื่อโลกมันต้องสู่การแข่งขันเราก็เลยกลายเป็นว่าผู้ที่ไม่มีความสามารถในการแข่งขันนะท่านผู้ฟังอ่อนแอปลุกเปียกเหมือนโลกมันเปิดเสรีเนี่ยเรายังปรับตัวเสรีไม่ได้เลยเพราะเรายังติดกับของเดิมอยู่เนี่ยสู้ก็ไม่ได้แล้วไม่ได้มันลำบากนะลำบากเพราะอะไรมันก็เพราะตัวเรานะเรามองสังคมที่รอบๆเราอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองสังคมนอกเขาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอันนี้มันจำกัดความคิดความอ่านมันทำให้คนเราเนี่ยหยุดนิ่ง นะอันนี้มาเจอคู่แข่งของเราเนี่ยอย่างเราเป็นชาวนาเกษตรกรชาวนาเห็นชาวนู้นเขาก็ทำอย่างนี้สบายๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรทำไปเราก็เลยทำอย่างเขาอ่ะใช่ไหมมันเป็นนี้มันสังคมเรียนแบบนะท่านผู้ฟังแต่เรียนแบบนั้นมันไม่เอาแบบที่ดีเป็นตัวอย่างนะมีครูคนหนึ่งเขาไล่ฟังนะท่านผู้ฟัง ในสมัยที่เขาเป็น
เป็นครูนะคือเขาก็ทำงานทำนาส่วนตัวแต่ทำนาส่วนตัวเขาจะไถนาตอนที่ยังไม่สว่างแล้วท่านผู้ฟังไถนาไปอันนี้ครูเล่าให้ฟังนะท่านผู้ฟังไถนาประมาณสักตีห้ากว่าก็แล้ว6 โมง 7 โมงก็เลิกแล้วพอแล้วแล้วก็มาสอนหนังสือสอนหนังสือขยันมากเลยนะคือใช้เวลาที่คุ้มก็ตื่นก่อนนอนที่หลังคนอื่นนะท่านผู้ฟังประเภทอย่างเนี้ยก็มีเจ้าของธุรกิจที่ทำธุรกิจเกษตรทำการเกษตรเลยผลิตเองขายเองเป็นเจ้าของจากแต่ก่อนเป็นลูกจ้างคนนะแล้วก็เริ่มมาประกอบเป็นของตัวเองก็คุมคนงานแต่เขาก็ตื่นก่อนคนงานอีกไปดูนู่นดูนี่แล้วค่อยมาสั่งงานคนกันนะไปตามงานต่างๆเขาจะตื่นก่อนนอนที่หลัง อันนี้เป็นสิ่งที่แบบมันดีนะมันทำให้เราถ้ารู้สึกคิดเนี่ยมันจะรู้จักใช้เวลาที่มีคุณค่ามากขึ้นแล้วก็เห็นโลกที่กว้างขวางขึ้นเพราะเราต้องแข่งขันคนอื่นเขาอะแต่เราถูกกรอบสังคมที่ปลูกว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยมันต้องดูชัดเจนว่าให้มันเป็นอะไรบ้างเนี่ยนะมันทุกอย่างวันนี้มันเป็นโลกของการเรียนรู้ แล้วมันเรียนคือเรียนก่อนแล้วก็มาเรียนรู้เอาความรู้ต่างๆมาทดลองก็เกิดการเรียนรู้เกิดขึ้นก็เกิดความเข้าใจเกิดขึ้นทีนี้ตัวนี้แหละสำคัญบางอย่างเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะทำความเรียนรู้เราทำความเข้าใจเพราะว่าเราต้องเอาความรู้ถูกต้องไปใช้เลย นะวันนี้ก็ต้องดูชัดเจนว่าเราหาความรู้ได้มากมายเราอยากรู้ยังไงมันมีมากในสังคมไทยท่านผู้ฟังดูตัวอย่างต่างๆได้เยอะแยะไปหมดเลยนะเราคือคนเราเนี่ยเขาบอกว่ามันถ้าละเมิดอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้คนติดอยู่กับความสุขหรือหมกมุ่นกับการมีความสุขมีหลายประการนะมันหมกมุ่นมันผิดนะอันที่หนึ่งคือคาดหวังความสุขที่สูงเกินไปและไม่มีที่สิ้นสุดคนเรามักจะถูกสังคมและสื่อโน้มน้าวให้เชื่อว่าความสุขคือสิ่งที่ต้องแสวงหาอย่างต่อเนื่องนะเป็นเป้าหมายสูงสุดที่จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้กลายเป็นไล่ล่าหาความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยและเมื่อตัวเองรู้สึกไม่พอใจหรือมีความสุขไม่ถึงเป้าหมายก็จะเกิดความรู้สึกผิดและกังวลเกิดขึ้น คือความสุขมันมีระดับหนึ่งนะท่านผู้ฟังสุขทางโลกก็สุขทางธรรมอย่างนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ส่วนใหญ่อยู่ทางโลกก็สุขทางโลกก็ต้องมีอะไรมีลาภยศสรรเสริญสุขเนี่ยนะอันนี้ทุกอย่างมีทรัพย์สินเงินทองทีนี้เรามีขนาดไหนล่ะนะมันต้องมีระดับหนึ่งที่ว่ามันต้องมีมันสอดคล้องความเป็นจริงมันจะแสวงหาเกินไปก็ไม่ได้นะอย่างพวกที่หวังต้องการมากจริงๆเลยมันก็ทำเรื่อยๆมันก็รู้ต้องไล่ตามความอยากมันไม่จบนะท่านผู้ฟังมันต้องรู้จักหยุดบ้างนะอันเนี้ยมันก็เกิดความไม่สุขว่าไม่สำเร็จตามเป้าหมายอันนี้เป็นตัวอย่างนะเพราะนั้นต้องตั้งเป้าหมายที่พอเหมาะสมมันเป็นยังไงระดับตอนเนี้ยนะสมมติว่าฉันมีเงิน100,000นะฉันจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างพอเหมาะสมนะใช้อย่างเหมาะสมแต่เมื่อฉันมีเงิน200,000นะต่อเดือนอย่างเงี้ยฉันก็จะซื้ออื่นเพิ่มก็อีกเพราะว่าอะไรมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แต่จะไปคิดว่าฉันต้องมีให้มากที่สุดเนี่ยมันขึ้นอยู่ความสามารถของเราว่าเราไปทำคืออยากได้อะไรก็ต้องดูความสามารถตัวเองเหมือนกันไม่ตั้งเป้าหมายเกินไปนะประการที่2ความรู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมความสุขของตัวเองและอย่างสมบูรณ์แนวคิดที่ว่าความสุขขึ้นอยู่กับตัวเราเองอย่างเดียวอาจทำให้คนรู้สึกผิดและกดดันเมื่อเจอสถานการณ์ความทุกข์หรือไม่มีความสุขตามที่ต้องการส่งผลให้เกิด
ผลเสียต่อสุขภาพจิตมันเกิดความคาดหวังที่ ที่ผิดพลาดแล้วคนเรามันก็มักควบคุมความสุขได้เพราะว่าความสุขเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่อื่นนะไม่ใช่สุขใจที่ตัวเองทำได้แต่สุขที่วัตถุมันต้องอาศัยวัตถุต่างๆนะมันต้องคิดเหมือนกันนะอันที่3ขาดความเข้าใจเรื่องสุขที่แท้จริงบางคนมองความสุขแค่ในแง่ของอารมณ์บวกหรือความสุขชั่วคราวโดยไม่รู้จักความสุขจากภายสงบภายในหรือความหมายของชีวิตจึงติดอยู่กับความสุขแบบผิวเผินที่ไม่ยั่งยืนเพราะสุขอย่างนั้นมันไม่เข้าใจท่านผู้ฟังหลายคนไม่เข้าใจคิดอะไรก็แง่บวกไปหมดไม่เคยคิดว่ามันมีแง่ลบทุกอย่างมันมีทั้งบวกทั้งลบอยู่ในที่เดียวกันเราต้องมองจากความสุขที่มันเห็นชัดเจนทีนี้บางทีคนมันได้สุขชั่วคราวแล้วเนี่ยมันคิดว่ามันต้องมีอื่นสุขตลอดเวลามันไม่ใช่มันแค่ชั่วคราวแล้วอย่างหมดสุขก็ทุกข์ใหม่นะอันถัดมาคือการมีอารมณ์ด้านลบที่เสพติดมนุษย์นักวิจัยพบว่าอารมณ์ด้านลบเนี่ยเช่นความกังวลความเศร้าอาจมีผลกระทบต่อระบบให้ระบบให้รางวัลในสมองทำให้บางคนรู้สึกติดอารมณ์เหล่านั้นในบางกรณีคนอาจจะรู้สึกว่าการมีความทุกข์หรือความรู้สึกด้านลบทำให้ตนเองมีความสุขหรือมีคุณค่าเกิดขึ้น มันเป็นมองแง่ลบมันติดเหมือนกันนะท่านผู้ฟังอันที่5ความกลัวความสูญเสียความสุขที่มีอยู่เมื่อคนมีความสุขระดับหนึ่งเนี่ยก็กลัวว่าความสุขนั้นจะหายไปทำให้พยายามควบคุมหรือยึดติดกับความสุขเดิมจนทำให้เกิดความเครียดแล้วก็วิตกกังวลเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าบางคนคาดหวังว่า ฉันได้ดีความสุขจากการเสพแล้วเนี่ยสุขสบายมันน่าจะคงอยู่ต่อไปแต่พอสิ่งต่างๆมันไม่มั่นคงมันก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ทุกข์อีกนะนี่ถัดมาแรงกดดันจากสังคมแล้วก็วัฒนธรรมสมัยใหม่เนี่ยอันนี้มันเริ่มจริงนะท่านผู้ฟังคนเราเนี่ยเขาบอกว่ามันคิดอยู่กับตัวเองส่วนหนึ่งได้อีกส่วนหนึ่งก็คือสังคมภายนอกนะมันบีบบังคับสื่อต่างๆก็บังคับอยากจะบอกว่าคนที่จะมีความสุขอย่างนี้ต้องแต่งตัวอย่างนี้ต้องมีอย่างนี้มีรถมีสมบูรณ์แบบต่างๆเหล่านี้ยังมีความสุขแต่งตัวดีอย่างเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ภายนอกแต่แรงกดดันที่มันถูกสังคมสังคมบังคับเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันถ้าเราทำตัวอย่างเขาไม่ได้มันก็รู้สึกมันไม่ดีต้องทำให้เหมือนกับเขาอย่างเนี้ยเขากินเหล้าเขาเสพติดต่างๆใช่ก็เป็นอย่างเขาเพราะเข้าสังคมเนี่ย มันเป็นเรื่องของการกดดันตัวเองในแง่ที่บอกความสุขเป็นภาพลวงตาเนี่ยมันเป็นจริงนะท่านผู้ฟังมันแค่เป็นสุขชั่วคราวเท่านั้นแหละไม่ต่อเนื่องเป็นสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เรามาดูความจริงว่าสุขที่ผิดเพี้ยนเหล่านี้มันเกิดจากการที่สังคมมันทำให้เกิดขึ้นแล้วก็เราก็ตั้งเป้าหมายผิดในชีวิตของเราว่าเราอยากเป็นแบบนั้นจริงๆพุทธศาสนาท่านสอนเนี่ยเขาเรียกว่าความยึดติดนะยึดติดและตัณหากิเลสตัณหาพาไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันต้องดูอย่างชัดเจนนะความสุขที่แท้จริงก็คือความเข้าใจนะความเข้าใจคุณมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่าอะไรควรทำอะไรควรไม่ควรทำแล้วก็สร้างจริงมนุษย์ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะท่านผู้ฟังมันเขาเรียกต้องมีความเห็นที่ถูกต้องการดำเนินที่ถูกต้องมรรค8นี่แหละเราก็ต้องทำตรงนี้เพราะนั้นบางทีเราบอกว่าในที่หัวข้อนี้ที่ยกกันมาเพราะว่าอะไรคนเราติดสุขสบายแล้วก็ไม่อยากจะไขว่คว้าไม่อยากจะพัฒนาอะไรก็คิดว่าตรงแค่นี้ดีแล้ว มันไม่ใช่เราดูจนแบบเรามีการเปรียบเทียบกันนะคู่แข่งเขาคิดยังไงเราก็คิดยังไงคู่แข่งคิดจะเอากำไรตลอดเวลาในการทำธุรกิจแต่เรานั้นไม่คิดอะไรเราก็คิดเราแค่นี้พอแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเขาก็มาเอากำไรของเรา
เอารัดเปรียบเราอะ คือคู่แข่งมันเงียบอย่างเงี้ยคู่ค้าเราก็เหมือนกันเพราะมันนี้มันอยู่ในโลกความจริงแล้วก็เข้าใจโลกความจริงว่ามันไม่ใช่โลกนี้เป็นโลกธุรกิจต้องมีกำไรคุณไม่ทำกำไรคุณอยู่ไม่ได้อย่างนี้ต้องคิดอะนี่นักธุรกิจบริหารธุรกิจคิดอย่างนี้เราบอกเราอยู่ชีวิตแบบธรรมดาได้มันก็เหมือนคนที่แบบเขามีคนพวกนี้เหมือนกันนะท่านผู้ฟังฉันอยากจะอยู่ในภาวะไม่อยากยุ่งเกี่ยวทั้งโลกฉันจะอยู่ในป่าในเขาฉันจะเป็นเผ่าอินเดียแดงมันมีแบบเดิมนะหรือเป็นคนที่หากินกับไปอยู่ในเขตหนาวเลย ท่านไปดูได้นะในสารคดีไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่มีการศึกษาไม่เป็นไรพอแล้วชีวิตก็คือชีวิตแค่นี้แหละถามว่าคุณอยู่ได้นานไหมอยู่ไม่ได้นานหรอกเพราะคุณต้องยุ่งเกี่ยวทั้งโลกคุณต้องมีการศึกษาคุณอยากจะหาอะไรมากขึ้นกว่าเดิมการที่มองโลกมันผิดมันทำให้ชีวิตมันผิดอย่างนี้แหละ แต่เรามองถูกเรามีเวลาที่ถูกต้องเนี่ยเรามองชีวิตที่ถูกต้องก็คือว่าความสุขสบายนั้นมันแค่สุขชั่วคราวแต่ความสุขของแท้จริงชีวิตมันคืออะไรมันต้องมีความสุขทุกวันสุขสบายทุกวันวันนี้พรุ่งนี้วันต่อไปก็สุขสบายนั่นคือการคิดอย่างปรับตัวด้วยเข้ากับสังคมด้วยเอาชนะสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้เราอยู่ได้เพราะนั้นจะมาคิดว่าเฮ้ยฉันทำแค่นี้แล้วนะอย่างที่บอกเรามีนา20 ไร่เราทำปีละครั้งมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้มันต้องทันสมัยมันต้องใช้จ่ายเงินเพิ่มเติมเราต้องเตรียมการไว้เพราะนั้นปีนึงทำ3 ครั้งได้ไหมนะใช้ปุ๋ยใช้น้ำใช้ยาแล้วขายยังไงขายให้พ่อค้ากลางไหมเราขายเองด้วยทำยังไงจะคุมตลาดได้เราจะมีความสุขเนี่ยมีเงินไม่ต้องเป็นทาสคนอื่นเขานี่คือสิ่งสำคัญต้องหัดคิดอย่างนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับนะก็พบกันต่อไปนะครับท่านผู้ฟังนะก็ครับสวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครง
วันนี้สามเณรลักษ์เปิดจัดรายการตีวัดเปิดเดอร์โซเฟอร์เปิดมาว่างนะครับโซเฟอร์เปิดมาว่างโซเฟอร์เปิดมาว่างเนาะเปิดจัดรายการตีวัดสันมีอย่างมาเปิดโทรศัพท์เข้าเบอร์ของผมเนาะเปิดจัดรายการตีวัดสันมีอย่างมาครับครับขอบคุณครับน้องยังคุณพระนิทารายรัตนะพระแก้วพระเจ้าทั้งสามประการหมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เบิ่งของหมู่เฮาทั้งหลายขอกราบไหว้สาบุญญาบารมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อผู้อำนวยการสถานีวิทยุมวลชนคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเจ้าอาวาสวัดปักตังเจริญผู้ดำเนินรายการเสียงธรรมแสงอรุณและรายการอู้จาภาษาธรรมพร้อมไปด้วยท่านครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระพระสังฆพระสงฆ์องค์เจ้าขอกราบไหว้สาบุญญาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุนทรธรรมานุโยคที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อขอกราบไหว้สาบุญญาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสาธุกิจญานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อและพระสงฆ์องค์เนนเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมสวัสดีเจแล้วก็ขอแสดงความนับถือสวัสดีป้าน้อยหนุ่มผาจ้อคนรูปหล่อตัวยพร้อมกันนี้อาตมาภาพขอความสุขกายสุขใจจงบังเกิดแก่คณะสัตยาติโยมวันนี้รายการสารธรรมยามบ่ายยามแรงช่วงธรรมะเพื่อชุมชนขอปิกมาปะสัตยาติโยมเหมือนเช่นเคยเป็นประจำผู้วันอังคารตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมงจนไปถึง 5 โมงแรงโดยมีตนตัวก้าวกับผมอาตมาภาพสามเณรรักปัญโยนันท์แห่งวัดสันเหมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนเป็นผู้ดำเนินรายการทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม 104.50 วัดไผ่หินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโยสถานีวิทยุวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา 100.25 เมกะเฮิรตซ์อำเภอฝางโดยเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุจิตตานุรักษ์ด็อกเตอร์ท่านอาจารย์จำเริญโชติธรรมโมสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม 106.25 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่วัดสุภารามตำบลจ้างเครื่องอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมงคลวิสิทธิ์ท่านปรัชญ์อุทัยทั้งสองท่านสถานีวิทยุสีปันเงินเรดิโออำเภอสันปะตองสถานีวิทยุแม่วางเรดิโออำเภอแม่วางสถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนและสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง
106.50 เมกะเฮิรตซ์วัดปุญญวาสวิหารโดยพ่อครูดร.จิรศักดิ์ปัลลำนี่ก็คือรายชื่อรายนามของสถานีวิทยุต่างๆที่เปิดได้รับสัญญาณตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปมาปะกันวันนี้เป็นป้ายของวันอังคารที่19 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 เดือน 11 เหนือเดือนเก้าใต้แห่มมณี10 ค่ำพร่ำว่าเป็นวันอังคารเอาสถาญาติโยมก็แฮมบักกี่วันแล้วนี่ก็แฮม3 วันได้กะแฮม4 วันได้กะเนาะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เดือน11ก็จะเสี่ยงแล้วเมื่อเดือน11เสี่ยงแล้วก็เป็นเดือน12เหนือแน่เดือน12เหนือก็หมายถึง10ใต้นะเดือน10ใต้ก็จะเข้ามาวันอาทิตย์ที่24นี่แหละนี่เนาะวันอาทิตย์ที่24นี่ก็จะเป็นวันเดือน12เหนือออก1 ค่ำโอ้ หมอแต่หมอว่าเนาะสถาญาติโยมก็เพิ่ก็วันเวลาก็ร่วงเลยไปเดือนนี้เดือน11จะเสี่ยงละเดือน12ก็จะเข้ามาจากเดือน12ก็เหลือแถมต่อจากนั้นก็แถมเดือน1ก็เป็นเดือนเกียงหรือว่าเดือนอ้ายหรือว่าเดือน11ใต้จะมาแถมละมันหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยเนาะหมุนเวียนกันไปวันเวลาวบเว็บสถาญาติโยมจนเขาตั้งตัวปอประดานนะก็ดีอยู่ที่ว่าสถาญาติโยมเฮาก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมกันตั้งมั่นอยู่ในโอกาสที่ได้ฟังน้ำฟังธรรมกันก็อนุโมทนาเนอวันนี้อาตมาภาพก็จะได้น้อมนำพระธรรมเทศนาจะได้น้อมนำการยกวัดมาบ้านยกวัดมาบ้านฟังธรรมกลางพรรษาวันนี้ก็จะได้มาปะกันแถมแล้วยกวัดมาบ้านแถมแล้วเพื่อให้อีพ่ออีแม่ที่บ่สามารถจะไปวัดไปวาได้ก็จะได้โอกาสฟังธรรมทางวิทยุบอกคือลูกหลานท่านเนอะถ้ามีโทรศัพท์มือถือแบบสัมผัสก็เข้าเว็บให้แม่กำเข้า Google ให้แม่กำอีแม่จะฟังรายการธรรมะนี่ถ้าเข้าวิทยุมาได้ก็ฟังทางพอทาง Google เข้า Google ฟังทาง Google หรือว่าฟังทาง YouTube ก็พิมพ์ว่าวัดไฟหิน2ละอ่อนพิมพ์วัดไฟหิน2อีเนอร์ก็จะเป็น YouTube จะพอย้อนหลังก็ได้จะพอประเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ้าเข้าเว็บไซต์ก็ฟังกันได้ทั่วโลกเข้าเว็บไซต์เนาะอันเปิ้นเคยเข้าเว็บไซต์เมื่อสมัยที่พ่อหนุ่มผาจอดจัดผู้หน้าต่างประเทศผู้หน้าประเทศอย่างก็เนี่ยเมื่อก่อนเนาะเปิ้นจ้างโทรมาเนาะเปิ้นจ้างโทรมาว่าขอเพลงเด้อประเด็นนี้ยังหมอกไก่แจ้งนี่ ประเด็นนี้หมอกไก่แจ้งนี่เนาะทางเปิ้นเป็นเมื่อคืนทางเขาเป็นเมื่อวานอันนี้ก็แจ้งกับสถาญาติโยมได้รับทราบกันเอาละก็ได้เวลาที่จะได้ยกวัดมาบ้านแล้วจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วศรัทธาญาติโยมเอายกขันดอกเข้ามาวันนี้คลื่น 104.50 รายการธรรมะคลายเครียดเนอเป็นเจ้าภาพ
ายการธรรมะคลายเครียดก็เข้ามาเป็นเจ้าภาพเวียนกันเยอะๆเนอะตลอดภาษาเนาะได้ตีแล้วปอหลามปออาจารย์บ้านเฮายกขันดอกมายกขันศีลมาขันสุมาเข้ามากันได้เลยเนอะเข้ามากันได้เลยเอาละเมื่อเข้ามาแล้วเอาตังท่านหัวหน้าสถานีวิทยุ4,000เงินแล้วก็แม่วางเอาท่านแม่วางเรดิโอเนาะท่านหัวหน้าสถานีวิทยุแม่วางเรดิโอจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยหมู่เฮาพนมมือเนอะสาธุสาธุเมื่อท่านหัวหน้าสถานีวิทยุแม่วางเรดิโอเปิ้นได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วหมู่เฮาก็ท่านหัวหน้าเกณฑ์ประเคนขันสิงตัวท่านหัวหน้าประเคนขันสิงตัวนั่นกราบพระพร้อมกันกราบ1กราบ2กราบ3วันนี้จะเอากำบูชากำบูชาพระแบบตั้งเหนือเนาะบูชาพระแบบยังใหม่ตั้งเหนือเนาะอิมินาสการเนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราสวากาโตภควตาธัมมังนะมัสสาราสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับเอาไปเห็นขันสินนะเนาะมะยังพันเตวิสูงรักนาถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปีมะยังพันเตติสารวิสูงรักนาถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปีมะยังพันเตวิสูงรักนาถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณังเอปั
ยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐาแนเวระมณีสิกขาปทังสมาธิยามิยิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุต่อไปขอเชิญลุงหนุ่ยสว่างเมฆได้จุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพรเอาศรัทธาญาติโยมไปฟังอู้กันเถอะเนอะพนมมือแห่งกำเนิดจุดเทียนส่องธรรมท่านทุกท่านที่ปุ๊กกำก๊อกเทียนมาจะไปตามก็ตามตั้งนอกปุ๊เนอะตามตั้งนอกปุ๊ท่านที่ลูกไปบ่ได้ลูกไปบ่ได้ก็บ่ต้องลูกเอาฝากคนแข็งแรงไปเอาฝากคนแข็งแรงไปเอาละกิจกรรมฟังธรรมกันวันนี้ผูกที่5เนอะวันนี้ผูกที่5เนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นผูกที่5แล้วเรื่องสุพรหมโมฆะมาเก้าแห่งวันนี้จะเป็นผูกที่5เนอะสาระน่าหูจะเป็นอย่างไรนะก็ถ้าฟังกันลำดับต่อไปเนอะพ่ออาจารย์นี่ปานังเยกาลาลามังเยกัสสยังปันติโตตังโนมากังอุติสิตุงธรรมังธรรมามุตตมังปัจจังอารัตนังกะโลมะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโวฟังราโสตุญาณาสัพพุริสะทั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่อันมีใจมักไปเจยบานจึงเฮือตานเข้าน้ำวัตถุพร่ำตามมีศีลดวงดี58ต่างกดแกวดรักษาป้ากันมาแต่เจ้าเพื่ออยู่เฝ้าฟังธรรมจุ่งดาจำฟังที่เอาเป็นที่สอนใจเฮาจักไข่กาวจี้ตามเรื่องราวก่อนกี้เดิมแม่ขอศรัทธาทั้งหลายมวลหมู่จงตั้งโสตะอยู่ดาฟังไปบัดนี้แดดอาตมาก็ได้ว่าทำไปขึ้นซ้อยทำหน่อยก็เนาะก่อนที่เราจะได้ว่าถึงเกาเหตุแห่งมันวันนี้ก็จะได้นำเอาพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเรื่องสุพรหมโมฆะมาเก้าแห่งมาเล่าสู่ศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็จะเป็นผูกที่5เขาก็อู้กันมาผูกเขาก็ย้อนไปผูกที่แล้วอย่ากำกันเนาะเมื่อวันอังคารที่แล้วอาตมาได้เทศน์ถึงที่ว่าพระเจ้าพรหมทัตวางแผนจะฆ่าเจ้ากุมารวางแผนจะฆ่าเจ้าสุพรหมโมฆะโดยการแกงจิ้นหม้อใหญ่ๆเอางัวไปเป็นตัวแกงหม้อใหญ่แล้วเขเจ้าสุพรหมกินยามนั้นนางลูกสาวพญายักษ์ก็บอกว่าเจ้าปี่กินไปเตอะข้ามมาหมู่ยามรับก็จี้ไปเมืองข้า หมู่พลยักษ์ของข้าจะมากิน
เจ้าสุพรหมก็ได้ทำตามนั้นปรากฏว่าทำความบ่พอใจเพื่อพระเจ้าพรหมทัตเป็นอย่างยิ่งก็เลยสั่งให้เอาเม็ดงา500 ลำล้อหรือ500 เล่มเกวียนเนี่ย500 ลำล้อเอามาถอกไว้เพื่อเจ้าสุพรหมเก็บอย่าให้ขาดหายแม้แต่เม็ดเดียวยามนั้นลูกสาวพญามดงามก็บอกว่าเจ้าปี่ก็เก็บไปเถอะเก็บไปข้ามมาเมื่อหมู่ยามรับก็จี้ไปเมืองข้าคนมดงามของข้าจะมาขนเฮ้อถึงเวลาก็เจ้าสุพรหมก็ไปเก็บติ๊กพอข้ามมาหมู่ยามรับก็จี้ไปเมืองมดงามหมู่คาราวานของคาราวานมดงามก็ปากันมาขนงาเข้าใส่กระสอบเพื่อเรียบร้อยเนี่ยเนาะคนดีผีจะคุ้มก็ทำให้พระเจ้าพรหมทัตนี่บอกพอใจก็เลยสั่งเสนาอามาตย์เพื่อเอาป้าใจคนหนึ่งใส่ในกล่องป้าใจคนหนึ่งใส่ในกล่องแล้วเอากล่องไปวางไว้กลางห่วงบ้านของเจ้าสุพรหมแล้วให้คนที่อยู่ในกล่องน่ะฟังว่าเปิ้นจะสั่งอย่างกันอีนะทีนี้ไอทหารที่อยู่ในกล่องก็เงี่ยงหูฟังทีนี้นางทั้งหลายก็สั่งว่าเจ้าปี่สิ่งที่เจ้าปี่บอกควรกินนี่นะมี3 อย่าง1แกงไข่มดงาม2แกงงู3แกงกินยักษ์ถ้าเจ้าปี่กินนี่น้องเขาอยู่โดยเจ้าปี่บ่ได้หวานโอ้สถาญาติโยมทหารนะก็ฟังแล้วก็เขาก็หามกองปิกเมื่อหามกองปิกมาพระเจ้าพรหมทัตก็ถามทหารก็เล่าให้ฟังพระเจ้าพรหมทัตก็บอกคือคนทั้งหลายไปเสาะหามาของ3 สิ่งเนี้ยของ3 อย่างเนี้ยกินงูแล้วก็ไข่มดงามแล้วก็กินยักษ์ที่เพิ่งตายใหม่เขาก็ไปเสาะหาได้งูมาแล้วได้ไข่มดงามมาแล้วไปเสาะหายักษ์เดียวไปป่าไปหันยักษ์ตัวหนึ่งก็หาตายใหม่เมื่อหันยักษ์ตัวนั้นตายใหม่ก็ฝังปากกินมาเอามาให้พระเจ้าพรหมทัตพระเจ้าพรหมทัตก็บอกว่าเอาสู่เอาไปแกงหม้อใหญ่ๆเลยเนอะแล้วห้องไอตัวนั้นมาวันนั้นมันตึกอีเนาะวันนั้นตึกอีวันนั้นตึกผูกนี้แล้วก็จบลงนะวันนี้อาตมาภาพก็จะมาต่อผูกที่5แล้วเนาะเรียบร้อยเมื่อเสาะหาของทั้ง3ได้แล้วพระเจ้าพรหมทัตก็ใจทหารไปห้องเจ้าสุพรหมมาว่าวันพุกไปกินเลี้ยงเนอะวันพุกนะเจ้าเหนือหัวจะเลี้ยงอาหารอย่างดีแต่วงเล็บว่าขอให้ไปคนเดียวปลอไปคนเดียวอย่าได้เอาคนอื่นไปเจ้าสุพรหมก็มาสั่งหอนใจนางตั้งหลายก็บอกว่าโอ้เจ้าเหนือหัวสั่งอย่างแน่เจ้าปี่ไปเถอะแต่ขออย่างเดียวว่าเจ้าปี่จะไปเผลอเนอะจะไปเผลอกิน3 สิ่งที่น้องเขาสั่งไว้แกงไข่มดงามแกงจิ้นงูแล้วก็แกงจิ้นยักษ์3 อย่างเนี่ยเจ้าปี่จะได้ไปได้เผลอกินทีเดียวเนอะทีนี้ก็เจ้าสุพรหมก็ไปเมื่อเจ้าสุพรหมไปเอาแน่พระเจ้าพรหมทัตนี่นะแต่งดีแล้วไอ้หนูข้าดีใจข้าสั่งอย่างใดเจ้าทำอย่างอันได้สำเร็จงานทุกอย่างสำเร็จเพราะเจ้า
ประเดี๋ยวนี้ข้าจะตอบแทนข้ามีของกินอย่างอร่อยเพื่อเจ้ากินไปจงไปตัวทหารเนอะไปกินของอร่อยรับรองว่าอร่อยสุดก็แล้วกันแต่ได้ญาติโยมเนี่ยความหิวก็คือตัณหาความอยากเจ้าสุพรหมเนี่ยก็ไปเมื่อไปก็ไปหันใส่แกงหม้อใหญ่ก็บ่ได้เฉลียวใจสักหน่อยบอกกองว่าไปหันก็เกิดความขยากขึ้นมาเนี่ยกิเลสตัณหาเนาะเพิ่นสั่งไว้แล้วเจ้าสุพรหมน่าจะพิจารณาว่าคืออันหยังก็ประถามเปิ้นว่าแกงอันหยังบอกกองว่าเปิ้นเอามาเลี้ยงก็ความหิวความขยากที่บ่ได้กินของดีๆอย่างอี้ก็เลยเผลอเลอกินไปกินไปก็ลำไปกินไปก็ลำไปว่ะกินไปก็อร่อยไปติ๊กๆก็กินติ๊กๆแหละโอ้โธ่ศรัทธาญาติโยมแกงจิ้นยักษ์แกงจิ้นงูแกงไข่มดงามไข่มดงามนี่มันแกงได้อีก็บ่ฮู้แต่พระเจ้าพรหมทัตประสั่งอย่างอันนี้ก็คือว่าเจ้าสุพรหมนี่ก็ไปกินจนเสี่ยงหมดก็กินเสี่ยงหมดแล้วก็อร่อยลิ้นแหละลำตบขี้ปุ่มปุ๊บไผ่ฮื้อ5 ปันยังบ่ซื้อเธอขี้ปุ่มนี่นะไปเส้นไปใส่ส่วนว่านางตั้งหลายก็เอาล่ะนางตั้งหลายก็เจ็บหัวมัวตาห้อยๆหุยๆแล้วก็เลยไปฟ้องนางไข่ฟ้าปีนายไข่ฟ้าเจ้าปี่ทำผิดเสียแล้วเจ้าปี่ทำแสบแล้วเจ้าปี่ฝืนกรรมเหลือกรรมที่เฮาบอกแล้วเจ้าปี่กินในสิ่งที่บ่ควรกินแล้วปีนายอีน้องเขาเนี่ยอย่างใดนี่เจ้าปี่ทำผิดเสียแล้วเจ้าเขาเจ็บหัวมัวตาเหมือนจะซดจะสัดเจ้าเขาอยู่บ่ได้แล้วปีนายไข่ฟ้าเจ้าเขาอยู่บ่ได้แล้วเจ้าเขาจะต้องปีกบ้านปีกเมืองเจ้าแล้วเจ้าปี่ทำผิดเจ้าปี่ทำแสบเจ้าเขาอยู่บ่ได้แล้วว่าแล้วนางลูกสาวมดงามก็เหาะไปเมืองมดงามลูกสาวพญายักษ์ก็เหาะไปเมืองพญายักษ์ลูกสาวพญานาคก็เหาะไปเมืองพญานาคแม้แต่นางไข่ฟ้าเองก็เป็นเจ็บหัวมัวตาโอยเจ้าปี่หนอเจ้าปี่เมียบอกยังบอกฟังไปเผลอกินอันอย่างที่บอกควรกินอยู่ดีเอาเลี้ยวแม้แต่เฮาก็เจ็บหัวมัวตาอยู่บ่ได้แล้วเขาจะปิกขึ้นบนสวรรค์แล้วก็เลยห้องหมาเก้าหางเราบอกพี่หมาเฮ้ยประเดี๋ยวนี้นะบอกเนอะนางตั้งหลายก็อยู่บ่ได้แล้วเพราะเจ้าปี่ไปกินของที่เปิ้นแฮมแล้วประเดี๋ยวแม้แต่เฮาก็เจ็บหัวมัวตาเฮาก็อยู่บ่ได้เนอะพี่หมาเฮาขอฝากแหวนฝากสร้อยฝากของต่างๆเนี่ยที่เป็นของนางตั้งหลายรวมถึงของเฮาตัวปี่หมาถ้าว่าเจ้าปี่มาก็คือปี่หมาเอาคือเจ้าปี่กำเนิดเขาจะไปแล้วเขาเจ็บหัวมัวตาเขาจะซดแล้วว่าแล้วนางไข่ฟ้าก็เหาะขึ้นสวรรค์ปุ๊บโอ้ยส่วนว่าพระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้ทำอย่างสะใจแล้วก็บอกว่าดีมากไอ้หนูกินเสี่ยงแล้วเนาะไปได้ละเขาได้เลี้ยงเจ้านั่งรอน่ะยังมาถึงบอกก็ลุงไอ้แล้วว่าวันนี้บ่ได้ไปไปเหอะมันถามผมว่าวันนี้ครูบาลอกมาจัดรายการที่นี่กะได้หรอกมันบอกก็แล้วเหรอว่าช่วงนี้บ่มีมันนี่บอกแล้วเหรอ
ช่วงนี้บอกให้สัมภาษณ์เฮ้ยอีวันนี้บอกไปเนอะบอกให้ลุงอ้ายเลยนี่เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวกันเนอะมาถึงตะกี้นะโอ้นางไข่ฟ้าก็เหาะเมื่อสวรรค์จันฟ้าพระเจ้าพมทัตก็บอกดีไล่หนูกินเสี่ยงจำเริญนะลูกเอล่าเจ้าสุพรหมก็ปิกมาเนาะตั้งใจจะไปอวดเมียว่าได้กินของดีๆได้กินของดีๆกันเนาะผิวปากมาวิดหรอผิวปากมาวิดตั้งใจจะมาอวดเมียหรอเพื่อปิกมาอย่างบ้านหลงลึงโอ้ไข่ฟ้าเอ้ยกิติกาจันทสุภามีไหนมดนี่พ้องหาเมียไหนก็ได้ไปพอที่นอนก็หลงลึงโอ้เมียเอาไปไหนมดก็เลยห้องหมาเก้าหางเฮ้ยเก้าหางมาหาเฮานี่กำล้อหมาเก้าหางก็โล่นมาโอ้นางบุนั่นพี่นายสู่ไปไหนมดหมาเก้าหางก็เลยด่าว่าพ่อไผ่เป็นพ่อไผ่ปาเดียวเนี่ยไผ่ฝืนกรรมพี่นายทั้งหลายบอกว่าอย่างไรบอกว่าจะไปกินของ3 อย่างแล้วตัวทำผิดแล้วมันก็ทำแสบแล้วมันก็ไปกินอย่างที่ผิดมันก็เอาบ่ได้กินอย่างผิดนะก็ไปกินแกงไก่แล้วก็แกงไข่แมงดาแล้วก็แกงมดแกงจิ้นงัวหรือจิ้นควายนั่นแหละมันก็มีแต่เอี้ยรู้มันไปใจที่ไหนหมาเก้าหางโคตรแล้วหรอพี่นายตึงตั้งหลายบอกว่านายเนี่ยกินแกงไข่มดงามไปกินจิ้นงูไปกินจิ้นยักษ์ไปพี่นายตั้งหลายก็เลยอยู่บ่ได้เป็นเจ็บหัวมัวตาเป็นห้อยหุยลาไปบ้านไผ่เมืองมันแม้แต่พี่ไข่ฟ้าพี่นายไข่ฟ้าก็เจ็บหัวมัวตาอยู่บ่ได้พี่นายไข่ฟ้าก็เลยหนีไปแล้วฝากของไว้นี่เป็นสร้อยของพี่นายตั้งหลายและของพี่นายไข่ฟ้าหนีไปบ้านเขาเมืองเขามดเล่าเป็นพ่อนายนั่นแหละเปิ้นสั่งว่าจะไปกินก็ยังฝืนกินอยู่ก็ข้าบ่ฮู้เสี่ยวเหยเฮาบ่ฮู้ยังบ่พิจารณายังบ่ไตร่ตรองให้ดีว่าเป็นอันหยังแน่เพราะพี่นายตั้งหลายสั่งไว้แล้วบ่ใจกะโอ้ยไปว่าพระเจ้าพมทัตตั้งใจจะกำจัดเฮาจนถึงข้ามขาลาวีเฮาบ่ให้เฮาได้งอกได้เงยรู้นี่อวยน้อมาเนี่ยอันหยังให้เฮาจนปานอี้ล้ำเหลือเนี่ยบ่ฆ่าให้เฮาตายดีกว่าเนี่ยอย่างถึงต้องมาแกล้งมาข่มมาเนี่ยให้เฮาอย่างอี้ล้ำเหลือปานจะฆ่าเฮาจนได้แกโอ้ยแล้วประเด็นนี้นางตั้งหลายเนี่ยไปไหนหมดก็พี่นายลูกสาวมนต์งามก็ไปเมืองเขาเหียพี่นายลูกสาวยักษ์ก็ไปเมืองเขาเหียพี่นายลูกสาวพญานาคก็ลงไปเมืองนาคปุ่นพี่นายไข่ฟ้าก็เหาะขึ้นบนสวรรค์จันฟ้าปุ่นประเดี๋ยวนี้ไปเหลือไผเนี่ยก็พ่อนายน่ะเหลือกรรมเปิ้นสั่งอย่างแล้วกินอยู่โอ้เสี่ยวเสี่ยวเปื่อนฮะจะไปด่าเฮาเตอะเฮาผิดไปแล้วเฮาเผลอเลยก็เพราะว่าเฮามันแง่วเชื่อกรรมพระเจ้าพมทัตเป้าเฮอกินประเดี๋ยวนี้เฮาจะไปตัวหานางตั้งหลายแม้นจะยากลำบากอย่างใดเฮาก็จะตัวไปเสี่ยว
เสี่ยวอยู่บ้านเนอะเขาจะไปตัวหาพี่นายทั้งหลายแล้วเขาจะปิกมาบางทีเขาอาจจะบัดได้หันกันแล้วก็ได้มาเข้าห่างก็เลยบอกว่าโอ้นายการที่จะไปหานางทั้งหลายนี่นะมันต้องข้ามน้ำเก้าแม่ก่อนข้ามน้ำเก้าแม่ก่อนนายจะไปไหวก็ไปถ้านายไปเขาจะไปส่งเขาจะขออาสาเป็นเปื่อนตายกับนายไปเขาจะไปตัวอยู่นี่เตอะเสี่ยวเหยเสี่ยวกับถ้าไปอะอยู่นี่เตอะเขาตึงจะไปตั้งแต่เขาอยู่กับนายมาตั้งแต่เกิดเขายังบ่ได้ตอบแทนกูนายเตอะเขายังบ่เคยได้ไปไหนตัวนายวันนี้เขาจะไปแม้จะตั้งยากลำบากอย่างไรเขาก็จะไปเขาจะไปส่งนายแม้จะยากลำบากอย่างไรเขาก็จะไปส่งนายไปเขาจะไปแม้นเจ้าสุพรหมจะอ้อนวอนเพียงไหนแต่ว่าหมาเก้าหางก็ขอไปตัวหมาเก้าหางก็ขอไปตัวมาถึงตัดนี่ทำมันจบสื่อนี้พอดีสถานญาติโยมโอ้กำลังม่วนแต่เอาไว้วันอังคารหน้าเนาะวันอังคารหน้าเขาก็ก้อยมาพอกันว่าหมาเก้าหางนี้จะไปกับเจ้าสุพรหมจะไปรอดเมืองต่างๆได้อย่างไรวันอังคารหน้าก้อยปะกันเนาะวันนี้มันจบตีแล้วแฮะผูกที่5นี่มันไหวยาวเนอะมันก็พอดีอ่ะเนาะมันไหวยาวทำจบแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนอะอนุโมทนากับทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้กำเดียวก็ก้อยปะเคนเนาะกำเดียวก็ก้อยปะเคนเดี๋ยวก็ช่วยกันปะเคนจตุปัจจัยไทยธรรมอนุโมทนาทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเหมือนกันทุกผู้ทุกคนเนอะนิธิตังกิญาสังปันนะนาวิเศษยาห้องเหตุธรรมเตสนาสุพรหมโมฆะหมาเก้าหางผูกที่แห่ก็บังกรมสมเรศเดสาตุสาตุสาตุทำมันมาจบพอดีเนาะสถานญาติโยมเฮ้ยก่อนอื่นเขาก็จะได้สู่มาควตานเนี่ยก่อนเนาะสู่มาควตานแล้วก็ค่อยถวายแล้วก็คงจะจับเวลาพักช่วงแล้วก็ค่อยมาประเคนกันช่วงที่2เนาะประเคนช่วงที่2ดีกว่าต่อไปเชิญลุงนุยได้จุดเตียนแล้วก็เยิงขันเนอะลุงนุยเยิงขันแก้วทั้ง3เนาะเอาจะสุมาแก้วทั้ง3เนาะพร้อมแล้วเนาะสุมาแก้วทั้ง3ก็เลิกโยสันอิสิโนวราโพธิโมเลมารังสะเตนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิมากันจิงวะอนันตัญญารโนโยโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสาธุสาธุสาธุโอกาสะพันเตข้าแต่พระธิทารายรัตนาผ่านแผ่วพระเกี่ยวเจ้า3ประการและพระเกี่ยวเจ้า5จำพวกอันมีสรีทรัพย์ปัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าเป็นประธานเกี่ยวตั้ง3จุแห่งจุตินอบน้อมกลีปูจาพระขวาอ่านว่าคุณพระพุทธ
เจ้ามี56คุณพระธรรมเจ้ามี38นบน้อมแกวไตกราวคุณพระสังฆเจ้ามี14นบน้อมกลี้ปูจังคุณพระวิหารังมี80,000ยกย่อยืน4,000ดวงนบปานปวงพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์ตั้งเก้าไม้สลีมหาโพธิ์ผู้ข้าทั้งหลายก็จักขอสู่มาลาโตดโยงขอได้ภายโพธิ์เธอพ้นจากโตดโตสาบาทนี้ไม่มีมูลราชธาผู้ข้าทั้งหลายก็หากมาได้จำศีลกินทานเมตตาภาวนาฟังธรรมเทศนาขอบัวระมวลเลิศเลี้ยวจักขออำลากัดแก้วขึ้นเมื่อสู่เคหาจึงมีมัทุบุภาราชาดวงดอกเขาตอกพร้อมเตียนงามปันเป็น3โกธาตุปัตตมวิภาคเบื้องต้นหัวตีผู้ข้าทั้งหลายจักขอสุมายังพระมุนีพายโปรดจงขอเฮอกับกายโป้นจากโตดโตสาส่วนทุติยาวิภาคโกธาตุอันตวน2ผู้ข้าปองแต่งไว้ยกยื่นให้ทูลตามเพื่อจะมาปูจายังพระธรรมมันหอมหื่นอันใด84,000นาพระธรรมขันธ์ส่วนตติยาการวิภาคโกธาตุอันตวน3ผู้ข้าขอสู่มายังพระสังฆผู้มีศีระวิริยงามบ่เศร้าคือพระสังฆเจ้ามากมีมวลบางเตื้อผู้ข้าทั้งหลายได้ผิดพวนโดยกายะวจีมโนมินสานมีใจบ่เที่ยงมันกึดสอดดันผิดไปได้ลงไหลบ่ตั้งได้สังเกตได้ละเมิดยามเดียวยามเมื่อนั่งยืนนอนเตียวคู่เหยียดหัวว่ามันจะผิดระเบียบกองธรรมหลอนได้ลูกกำบีบนวดยามเมื่อเจ็บปวดกายาเกสาโลมาละหล่นได้ปากโป้นเสียงดังหลอนว่าได้ผิดปวนโดยวจีกรรมปากหลอนนานว่าได้กล่าวกรรมหยาบจ้าเลวไหลบางเตื้อได้จำไอโคกขากก้วนน้ำมาขากน้ำลายได้ยกย่ำไก่ขึ้นย่ำขึ้นที่ต่ำเตียวสูงด้วยระยะปะทะตั้งสีอันบ่หูแจงที่เหลือประมาณภาคการหลอนว่าผู้ข้าทั้งหลายได้นั่งยืนนอนเตียวเหนือพระวิหารณศาลาอารามกวงเกียวบัดตันได้เพียวกวาดแล้วลวดลาหนีก็กลัวจักพอดีไปภายนาผู้ข้าจักขอสู่มาอันหลอนว่าได้มีได้กึดอะไรหาปังปาดกึดเติงหาคารวาสเขหาหลอนได้ผู้จ่าอวนกรรมอันเล่นม่วนควรทำขอกโวผู้ค้าทั้งหลายก็มากลัวเป็นกรรมปากแท้ดีลีปางเตื้อได้สูบบุหรี่อมเมียงหมากถมน้ำลายบากตำลงในเขตคงอันวิเศษก็นับว่าเป็นเหตุปะมาตาหลอนได้กล่าวกำมุสาล่วยเล่นใจตื่นเต้นกลางประชุมชนนะยามเมื่อได้กระทำมากุศลบุญใหญ่กายะวจีมโนไปประทานหอมหลอนมีจิตใจจรแตกตื่นได้เอาเรื่องอื่นๆมาอู้กันเสียงมินั้นก้าแกนอันประถูกแม่นกองธรรมขอยาเฮได้เป็นโตสนากรรมโตดใหญ่ไฟไขว่ฟังมากาต่างนิวรวางโตดตองเฮจงมากับกลายเป็นแห่งห้องอโหสิกรรมขอเฮือโป้นจากนิวรณธรรมกรรมอันจักเป็นบาปอันจักหามลาบขึ้นสู่จันฟ้าและอมตะมหาเนรปานผู้ข้าจักขอสู่มายังพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าผู้ข้าทั้งหลายนั่งเล่าตั้งหนุ่มเท่าขอคมเก่ากับสู่มานั้นจงจักมีเที่ยงแต่ดีลีกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัญจิจโตสังอสัญจิจโตสังอติตะโตสังปัจจุปันนโตสังอนาคตโตสังตัปปังโตสังขมันตุโนบางทีได้เป็นบาปเป็นกรรมกันเนาะบางทีได้มันพิษมันพวนกันบางเตือเขาแม้ได้กล่าวกรรมเฮแฮปาร์ตี้ได้กล่าวกำปูเล่นไปที่บ่ม่วนบางงานก็เอาสู่มาเกี่ยวทั้ง3มาได้เป็นบาปเป็นกรรมต่อ
กันเนาะต่อไปเขาก็จะมีการถวายไว้ก่อนเนาะกล่าวกำถวายไว้แล้วก็เขาจะมาประเคนกันในช่วงที่สองเขาจะมาประเคนกันในช่วงที่สองกล่าวกำถวายเนอะนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยะพันดานิสาปาริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยะพันดานิสาปาริวารานิปฏิกันหาตุอัมหากังทีคารตังนิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายกัปปิยพันธ์กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับกัปปิยพันธ์กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินสาธุศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตอนนี้ก็ได้ถวายแล้วเนาะเขานั่งที่ไฟที่มันยังบอกประเคนเตื้อยังบอกประเคนเตื้อช่วงที่สองอาตมาจะฮ้องจื่อทุกท่านมาประเคนเนาะอาตมาจะฮ้องในช่วงที่สองนะช่วงที่สองจะได้ประเคนกันตอนนี้เรานั่งตามอัธยาศัยกันเนอะวันนี้ทำมันจบก่อนเนาะทำมันจบก่อนทำมันบะยาววันนี้เมื่อทำบะยาวก็เขาก็มันก็กิจกรรมมันก็เลี้ยววยไปหน่อยมันก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่อไปนี้ก็อาตมาก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้สมาธิสักกำหนึ่งเนาะทานศีลภาวนาเขานั่งสมาธิกรรมฐานสักกำหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ประเคนเนาะเวลามันเหลือแต่ประมาณ5-6 นาทีเวลาเหลือประมาณ5-6 นาทีเขาก็ปากันสมาธิสักน้อยเนาะสัก2 นาที3 นาทีเอาวิทยุจะดับเนอะวิทยุจะเงียบศรัทธาญาติโยมบ่ต้องวิตกนะบ่ต้องวิตกว่าวิทยุเงียบยิ่งหยังวิทยุจะเงียบเพราะเขาจะปาศรัทธาญาติโยมนั่งสมาธิสักกำเนาะว่าโดยกันเนอะสาธุพันเตข้าแด่พระเจ้า5 จำพวกวัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจะขอบเมตตาภาวนายังพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าขอเอาซึ่งปิติและอุปจาระสมาธิธรรมเจ้าดวงประเสริฐจงมาบังเกิดในตนตัวและจิตใจแห่งผู้ฆ่าในอิริยาบถอันผู้ฆ่าทั้งหลายจักภาวนานี้เพียงแต่ดีหลีแดเตอศรัทธาญาติโยมเขามือหุกเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหัวแม่มือโจนกัน
กำหนดลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าคือว่าพุทหายใจออกคือว่าโทพุทโทขณะนี้เวลาบ่าย3:49 นาทีพุทโทพุทโทสักคำหนึ่งเนาะศรัทธาญาติโยมพุทโธหรือว่าศรัทธาญาติโยมจะกำหนดลมหายใจต้องหายใจต้องปองก็คือว่าปองหนอต้องยุบก็ว่ายุบหนอก็ได้วิทยุจะเงียบไปแป๊บหนึ่งเนอะเจริญพรถ้าญาติโยมก้อยลืมตาเนอะก้อยลืมตาขึ้นก้อยคลายมือออกก้อยลืมตาก้อยคลายมือออกแบ่งจิตแบ่งใจให้ดีวันนี้เราก็ได้ภาวนาเป็นที่เรียบร้อยขอบุญนี้ไปถึงญาติเราตามที่เราจะอธิษฐานตานเพื่อปล่อยพ่องบุญนี้จงไปรอดไปถึงเขาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาพอเกิดไม่เกิดปู่แทนญาติแทนผีทั้งหลายเปรตทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้เขาทั้งหลายได้มารับผลบุญกุศลเหมือนกันแล้วขอให้หมู่เฮาทั้งหลายมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงศรัทธาญาติโยมพนมมือขึ้นแล้วเขาโปร่งกรรมฐานกำนอยิตังภาวนากำมังนิปานาปัจจโยโอตุโนนิจังสาธุสาธุพันเตข้าแด่พระเจ้าเจ้า5 จำพวกวัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายได้ภาวนายังพุทธานุสติกรรมฐานเจ้ามีประมาณเท่านี้จะขอสู่มายอไว้เหนือหัวผู้ค่ายโดยดีก่อนแลกราบศรัทธาญาติโยมก็อาตมาจะทิ้งทวนไว้ตอนนี้เราก็ได้อย่างภาวนาเรียบร้อยละได้ถวายแล้วแต่ยังประเคนเตื้อเป๊ะพอดีเลยศรัทธาญาติโยมเมื่อเป๊ะอาตมาเมื่อประเด็นนี้เวลาหมดแล้วช่วงแรกอาตมาก็จะพักก่อนพักไปฉันน้ำฉันท่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยปากกันในช่วงที่2จะไปฟังมูลขึ้นนี้ไปไหนขอเจริญพร ดอกบัวดอกหนึ่ง
บูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธน้องๆหน้าหนาวนี้ไปแอวเหนือเฮาพักที่นี่บ่รีสอร์ทนี้ดีขนาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเอาไว้ให้พร้อมแต่ก็ต้องระวังเนอะเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สมีคนตายมาหลายรายแล้วจะอั้นเลยกะอ้ายก็นึกภาพเอากะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สในห้องน้ำถ้าบ่มีพัดลมดูดอากาศการหมุนเวียนของออกซิเจนมันจะดีได้จะใดในเมื่อการเผาไหม้บ่สมบูรณ์ก็เกิดการสะสมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สูดดมเข้าไปมันจะไปจับกับเม็ดเลือดแดงและทำให้เม็ดเลือดแดงจับกับออกซิเจนได้น้อยลงเมื่อออกซิเจนเข้าไปถึงปอดก็จะย่าให้คลื่นไส้เมาหัวหายใจยากจนถึงขั้นเป็นลมแล้วก็ตายได้โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคเลือดจางหอบหืดถุงลมโป่งพองโรคความดันโลหิตสูงซึ่งจะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นน่ากลัวขนาดเนาะมันก็บ่ถึงขนาดนั้นถ้าหาหูวิธีคือถ้าอาบน้ำด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สบอดี้อาบเกิน10 นาทีจะต้องเปิดพัดลมระบายอากาศหรือให้อากาศถ่ายเทได้ดีอันนี้ก็จะช่วยได้นักถ้าหมู่เฮาแค่หูข้อมูลเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่053 140 774-6หรือสายด่วน1422
หลายเข้ามาถึงช่วงที่สองของรายการสารธรรมยามบ่ายยามแรงช่วงธรรมะเพื่อชุมชนก็มาถึงช่วงที่สองของรายการวันนี้เราก็ได้นำเอาพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเรื่องสุพรหมโมฆะมาเข้าหางจบไปแห่งผูกหนึ่งแล้วก็วันการหน้าเราก็เอามาเล่าแถมเนาะส่วนว่าวันอังคารที่9 กันยาวันการที่9 กันยานะอาตมาจะงดเนอะก็จะทำกิจกรรมเหมือนกับเดือน12เพลงทำกิจกรรมเหมือนสลากจะทำกิจกรรมเหมือนเดือน12เพลงทำกิจกรรมเหมือนมีสลากตัวกิจกรรมต่างๆอาตมาจะงดทำข่าวนะงดทำเรื่องงดทำข่าวเนี่ยอาจจะงดอังคารหนึ่งในวันอังคารที่9ส่วนว่าอังคารต่อไปก็จะเล่าให้มันจบไปเนาะโซนใต้ก็ใกล้แจ้งวันที่7 กันยายนตรงกับวันเดือนเพ็ญนะโซนใต้ก็จะได้มาติดทำมาลายโพดสำหรับญาติโยมจะได้ตามหาญาติมิตรพี่น้องต่อไปก็จะถึงการประเคนแล้วเนาะประเคนต่อไปก็ลุงนุยในทีมงานของธรรมะคลายเครียดลุงนุยสว่างเมฆประเคนขันพระพุทธพระธรรมท่านหัวหน้าสถานีช่วยกันเนาะท่านหัวหน้าสถานีแม่วางเรดิโอประเคนพระพุทธพระธรรมเอาละต่อไปจะเป็นการประเคนการเทศขอเชิญท่านหัวหน้าธรรมะคลายเครียดโยมปี้พิสมัยวิไรศักดิ์โยมปี้พิสมัยสุริโยดรเป็นผู้ประเคนเอาลุงนุยลุงนุยช่วยปี้ครับลุงนุยนั่นเนอะนุยช่วยประเคนให้ปี้ครับช่วยกันทุกปีเนาะโยมปี้พิสมัยประเคนกันเทศแล้วก็ไอ้พงป่าสร้างไอ้เอกพะเยามาช่วยกันประเคนเนอะยายพรร้องวัวแดงสั่นกำแพงเชียงใหม่แม่พรป่าเศร้าแม่พรเอราวัณแม่บุญกกกัดก้อมเนาะแม่บุญมาได้โทรมาก็มาได้โทรเข้ารายการก็มาประเคนนั่นนะหนึ่งในรายการเฮาแม่บุญกกแม่อารีต้นเปาพี่ซองสีแม่สมศรีลุ่มวัดแม่สมศรีมาแม่สุพิษแม่ย่อยสันทรายแม่สมพัฒน์แม่ย่อยแม่สุแก้วคำอ้วนแม่กรกมลเขยกลางนมัสการครับผมแฟนพันธุ์แท้ครับแต่แฟนพันธุ์แท้มานี่แหละนมัสการครับผมแฟนพันธุ์แท้เดี๋ยวก็ต้องนมัสการเอาประเคนเลยประเคนเลยนมัสการครับผมแฟนพันธุ์แท้ครับหูแล้วนะ หูแล้วนะนมัสการครับของหูแล้วนะโอ้ยเอามา แฟนพันธุ์แท้บัดเลี้ยวใจแต่เอามาเลยแฟนพันธุ์แท้มาเอาประเคนปุ๊บปอหลวงพงปลาซางปอหลวงพงปอหลวงพงมาเนอะปอหลวงพงปลาซางมาปอหลวงมาแม่พ่อนปลาเศร้ามาหมดเนาะคุณอย่างละ2
เอกแม่กรแม่พรเอราวัณยายพรร้องงัวแดงแม่สุกแก้วคำอ้วนมาแถมสั่งเรือสั่งเรือกับปลาเคนหมดเลย สั่งเรือปลาเคนหมดแต่ไปคือวิทย์ปูจานเนอะ วิทย์ปูจานแล้วยุ่งเนอะไผ่แถมแม่หลวงบัวคำ7 ยอดแม่หลวงบัวคำแล้วก็รายเจ้าที่ทุกท่านที่ฟังรายการธรรมะคลายเครียดทุกท่านที่มาได้ชื่อนามมาเลยมาปักเคนเนื้อหมดเลยมาปักเคนเนื้อหมดโอ้แถวหนึ่งบาเสียงคนใดที่ลูกเนี่ยยกมือฉายไฟมายกมือฉายไฟมาลุงหนุ่ยไปยกมือฉายไฟมาลุงหนุ่ยไปฮับสำหรับผู้ที่สูงอายุตั้งแม่วางสันปะตองคนใดลูกมาได้คนใดมาประเคนเนี่ยก็ยกมือฉายไฟมาปะหลวงพงปาซาปะหลวงพงไป ปะหลวงพงไปครับเอาปุ๊บโธ่โอ้มากันหนาแน่นเนาะหนาแน่นบ่ไอ้แฟนพันธุ์แท้ไปคนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาเนี่ยไอ้แฟนพันธุ์แท้ไปป้อนาน7 สีป้อนาน7 สีมาประเคนตัวเนอะป้อนาน7 สีป้อนาน7 สีมาประเคนป้อนาน7 สีทีวีเพื่อคุณป้อนาน7 สีห่วมประเคนตัวคนใดลูกบ่ได้ยกมือฉายไฟมาป้อนาน7 สีไปป้อนาน7 สีไปครับเอาจากคนเฒ่าคนแก่โอ้โหคนใดมาลูกเนี่ยป้อนาน7 สีไปครับกำได้ก็ได้เนาะแล้วก็เอาไผ่หมอบปอจานไอ้แฟนพันธุ์แท้นั่นนะหมอบปอจานนมัสการครับน่ากันนมัสการหูแล้วนะ หูแล้วนะทางแม่วางสันปะตองแม่สีทอนโอ้แม่สีทอนบอกว่าโอ้ก็ไอ้แม่กับสันปะตองหรอกแม่คองเอาแม่สีทอนแม่งวดหน้าก็จะเป็นฝางแม่อายชัยประการเนอะสินหน้าก็จะเป็นฝางแม่อายชัยประการวันการหน้าเนาะการหน้าก็จะเป็นฝางแม่อายชัยประการวันนี้ก็เอาเจียงใหม่รายการธรรมะคลายเครียดเอาบ่พร้อมบ่ครับผมเจ้ากับผมขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าได้เฮือปอนแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหมู่เฮาทั้งหลายฮับปอนเนอแล้วก็หยาดน้ำไหมตาลตัวเนอหยาดน้ำไหมตาลตัวหยาดน้ำตัวเนอหยาดน้ำไหมตาลเนอศรัทธาญาติโยมที่เตรียมน้ำหยาดมาหยาดน้ำเนอกับอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุปัปเปปุเรนตุสังกปะจันโทปนารโสยถามณีโจติรโสยถาโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาปูจาจักตาอุลาลาภรัญจภิกขุนมนุปทินังตุมเหหิปุญญังปสุทานาปกันติจายะสิทธิรับจายะสิทธิทานังลาพังโสถิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวโนจโพคังวุติจยะสิทธิพวันตุโวสปิติโยมิวัจตุสัพพะโรโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวิวัฏันตสิริสนิจังอุทาปัจจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอ้าวปอนปออาจารย์เนอสัพพิติโยมิวัสสันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีติกาโยโกภวะปิวัตานาสีดิสานิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาวันนี้แผ่เมตตากับวันตาหลวงแบบเชียงใหม่เนอแผ่เมตตาแล้วก็วันตาหลวงแบบเชียงใหม่เนอเอ้ยอิตังตานากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีรากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินจีกุสลังกัตตะปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเตวะอาสามิงคาเนอาทิคาตาติคาโยกาสัทธาโหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอัญญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพญาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจัญญาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพพะสัมปตินังสามิฉันตุโววันตามีพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันทะเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามันทะเมพันเตวันตามิกุโรปัชฌาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามันทะเมพันเตวันตามิกัมมะทานังสัพพังเมโตสังฆามันทะเมพันเตวันตามิอารามเมพัทธสีมะยังสัพพังเมโตสังฆามันทะเมพันเตวันตาเมเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิทิตาสาเรรัตตาตุโยมหาโพธิงพุทธรูปังสัตตารังสัทธานาคะโลเกเตวะโลเกพระมะโลเกชัมพูทิเปรังกาทิเปสาเรรัตถาตุโยเกสาธาตุโยอรหันสาธาตุโยเจติยังกันทะปูติงจตุราสีติสาหัสเตธรรมกันเตสัพเพสัมปาทะเจติยังอหังวันตามิสัพพะโสอันหันแน่มาตังครูบาอาจารย์วันนี้เขาก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อมาเป็นเก้าเป็นประธานวันนี้ขอบคุณนักๆนะครับหันหน้ามาทางหลวงพ่อหันหน้ามาทางหลวงพ่อแล้วก็วันตาน้อยเนอะสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังกามันทะเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุศรัทธาญาติโยมต่อไปนี้ก็ลาพระสงฆ์เนอะลาพระสงฆ์หันทธานิมายังพันเตกัจฉามะพาหุกิจจามะยังพาหุก
การณียายัสสธานิตุมเอกลังมัญญทะขอศรัทธาทั้งหลายจงสำคัญในกาลที่ควรสาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตอ้าวก็กิจกรรมยกวัดมาบ้านวันพระวันศีลช่วงเข้าพรรษาก็จบลงโชเฟอร์สารถีโชเฟอร์สารถีเอามาฮับสังฆทานเอาสังฆทานไปใส่รถเร็วๆจ้าหมดอดนะจ้าหมดสั่งหายด้วยมาจ้าสั่งหายด้วยเอามาเลยโชเฟอร์สารถีมาเอาสังฆทานโว้ยเอากิจกรรมจบลงสิหน้าก็วันอังคารหน้าก็ว่ากันใหม่อาตมาจะปะสถานญาติโยมวันเสาร์หน้าค่ำวันเสาร์6 โมงอาตมาจะแตนหลวงลุงแถมวันพระวันศีล1เพราะว่ามันจะตรงวันพระวันศีลอาตมาก็จะได้มาแตนหลวงลุงแถมแล้ววันเสาร์นี่นะวันเสาร์นี่ก็จะมีการฮับอุโบสถศีล8ฮับศีล5แล้วก็ทำวัดเย็นกิจกรรมของวันพระวันศีลเหมือนกันท่านอาจารย์ย่อมธรรมดาบดีกะก็รอให้มันศีลหน้าแรงก่อนเนาะหลังเดือนยี่เปงไปก่อนเนาะไม่เนาะหลังเดือนยี่เปงไปนี่ก็กิจกรรมมันบ่มีหลังเดือนยี่เปงแล้วกิจกรรมมันบ่มีก็คือจะเป็นธรรมดานะธรรมดาละเข้าศีลหน้าแรงละตอนนี้ในช่วงพรรษาช่วงเดือนยี่เปงก็ยังช่วงพรรษาอยู่นะหลังเดือนยี่เปงแล้วก็เอากิจกรรมก็บ่มีก็น่าก็ไปปะกันปีหน้าพวกถ้าบุญจัดสรรนะถ้าบุญจัดสรรก็จะปีหน้ามีโอกาสมีบุญที่จะได้จัดอยู่หรือว่าวิทยุเปิ้นยังฮื้อจัดอยู่อีนะเกิดว่าวิทยุเปิ้นฮื้อจัดอยู่ก็จะได้จัดกันอยู่เพราะว่าอย่างที่เฮาฮู้กันว่าประเดี๋ยวนี้เปิ้นจะเปลี่ยนได้ยินหลายคืนแล้วนะเพิ่นจะเปลี่ยนเพิ่นจะเอาเป็นดิจิตอลถ้าดิจิตอลเนี่ยเราก็คงจะจัดมาได้ละแต่ว่ามันจะมีผลเมื่อใดนั้นก็ฟังไปเรื่อยๆก่อนเนาะได้ยินแว่วๆว่าเพิ่นจะเปลี่ยนระบบทำไมถ้าดิจิตอลนี่ก็อีเนอร์อาตมาก็คงจะมาได้จัดละจ้ะป้าเจ้าว่าท่านอาจารย์ยังปากบดีป่าใจนะคืออันนี้มันมีเข้ามาแล้วนะแต่เปิ้นว่าจะมีผลในสิ้นปีเนี่ยแต่มันจะเป็นอย่างไรนั่นเขาก็ท่าพอกันกะคอยดูสิทธิ์ครูดอยก่อนคอยดูสิทธิ์ครูดอยกันมันต้องกระโตกกระตากเตื้อคอยดูสิทธิ์ครูดอยกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่เขาจะได้ออกอากาศหลังสิ้นปีนี่ก่อนถ้าสิ้นปีนี่เขายังได้ยินเสียงเขาอยู่สถานญาติโยมยังได้ยินเสียงอาตมาอยู่ก็แสดงว่าอาตมาก็คงเหมือนเดิมถ้าพอกันเนาะคอยดูสิทธิ์ครูดอยว่างๆไปก่อนที่จะวางสายกับเอาละครกันเนาะวันนี้ ละครละครคณะลุงอ้ายว่าจะได้ลุงอ้ายตะกี้ไปสถานีพวกกะไปปูนมามีภายชักโคนก็เปิ้นบอกแล้วเราว่าวันนี้เราเข้าไปวันนี้เราจะจัดที่นี่ก็เราบอกลุงอ้ายตะกี้แล้วเหรอลุงอ้ายว่าใจกะก็ลุงอ้ายว่าใจกะตะกี้อ้ายว่าหาอ้านว่าหาได้ยังไงก็เขาต้องบอกก็ลุงอ้ายแล้วเหรอว่าลุงอ้ายเขาวันนี้เขาจะจัดที่นี่เขาบอกไปปุ้นแหนcó nhà có bà nhà hú nhà có bây giờ nhà nó đâu có bà nào hù bà đi nó mà nhạc hôn hù bà
ดีนี่มันอู้ยากแล้วเขาว่าเขาก็ถึงว่าเอาละงานเข้าแถมละบอกหูเรื่องเอาแต่แล้วก็ตัวเปิ้นเนี่ยนะเปิ้นอู้อย่างก็เนี่ยหมูก็มาก็น่ะยุ่งละเนอะว่าเขาบอกไปนะวันนี้อีน่ะเห็นว่าบอกหูเรื่องสถานญาติโยมเหยนักแก่แต่คนเฒ่าแต่มาแล้วบอกชาววัดยีครับคุณผู้ฟังที่เขาโยบอายุง่ายก็มาจังเลยอู้ยังก็บ่ได้อีกเลยเปิ้นว่าจะไปจะไปเปิ้นบอกแล้วว่าเปิ้นจะอยู่ที่นี่เพราะว่าจะไปอยู่ ก็นึกว่าเขาจะมาอยู่ที่เก่าฮะเนาะการไปแค่ปะไอ้เจเนาะดูง่ายไหมเนี่ยยังเอาก็มาจัดรายการป้อนจัดปูนเขาแหบมาหิมไก่หิมยังป้อนว่าแล้วมาฟังนี่เนาะเฮ้ยข้าให้ต่างแต่เลยวันนี้ก็คุณคนเดียวนะเพราะคุณคนเดียวอะไรจะเอาพ่อคุณคนเดียวอันนี้เป็นชีวิตไผ่ชีวิตลุงง่ายเนี่ยแหละสมัยก่อนเคยอกหักแม่มีใหญ่ไอ้เจ๊มีใหญ่เหรอปัจจัยนี้จังมันก็งอมไงมาเพ่แล้วเนอะเจ๊เจ้ามีจังไรเหรอถามหาก่อนแล้วก็หันหน้ากับกระจังก่อนสถานญาติโยมเขาสองคนนี่นะคนเฒ่าสองคนนี่นะหันกันก็หันหน้ากันจังก่อนเนาะเจก็ลุงให้นี่นะก็มาหันหน้ากันก็ถามหาก่อนมันไปจังไรเหรอบอกว่าเดี๋ยวจะไปยะไงไม่ใหญ่เหรอมาแล้วครับลุงอังเนี่ยสวัสดีพี่ไอโวคนรูปหล่อนะครับสวัสดีเปิ้นบอกแล้วเจ๊เปิ้นบอกว่าวันนี้บ่ไปนะบ่ไปนะแต่ไปว่ามันคนตั้งหลังแล้วคนหูบดีอยู่ตั้งแล้วก็อยู่ตั้งหลังมาน่ะคนไทยบ่ฮู้เรื่องคิดว่ามาโดนตะกี้มันโดนลูกบ้างมันดักอีป๊อกยายก็ยังว่าเขามีห้านไปเพียไปว่าเขามีปูนกับเพบปิ๊กมาแฮมกะมันคือบัตรถ้ากลัวยาป้อมันใจเสมอก่อนบอกย่องแกไปเนี่ยกินให้มันกินกำยอก่อนตอนนี้ปูดสุดว่ามาแล้วเนาะอีกป่ะเฮ้ยก่อนโบครับโอ้ย5 ป้อก็ไอ้ก็เปิดร้านวะแกร้านลาบปุ่นโจทย์ลาบหมอเนาะอันตะกี้ลุงให้ว่าอย่างก็อย่าเล่นละครเรื่องพ่อคุณคนเดียวพ่อคุณคนเดียวไปไหนจะก่อนไงพี่โอพี่
ใจเฮามีเงินเนี่ยชอบพี่ไอ้อยู่พิษใจเฮาก็มีเงินโอ้จบไปยอดหัวมาตัวก็บ่เฮาพิษอกพิษใจจริงย้ำพิษใจอันยังเมื่อก่อนยาวอดีตยิ่งกว่านั้นประแฉมก็เลยใช้เหล้าจนว่าเมาไม่แหกสมัยนั้นพ่อคุณคนเดียวพ่อคุณคนเดียวพ่อคุณคนเดียวนี่ไงใช้เหล้าจนเมาจนพ่อเฉียคนไปโอ้ถ้าเมื่อรุนถ้าบักกับตัวกับใจนี่กระจายจ้ะกระจายก็ป่วยป่วยยับป่วยสมัยนั้นสักขนาดนักเนาะหันยันยักษ์ไงกระจายก็ป่วยเยี่ยวเนาะแล้วลุงง่ายจะขอเพลงอย่างพ่อคุณคนเดียวบอกว่าถ้าไอ้เครื่องลำโพงมันมี2ลำโพงจะเล่นได้แต่ถ้าเครื่องลำโพงมันเล่นได้ลำโพงเดียวนี่มันออกข้างเดียวมันบ่ม่วนแต่วันนี้ก็บอกว่ามันจะลวนก็ถ้าว่ามันบ่ลวนก็ตัวนี้ก็เล่นได้นะเพราะมันมี2ลำโพงมันจะออก2ลำโพงอยู่ถ้ามันออกลำโพงเดียวนี่ก็อินเนอร์เนาะมันเล่นได้ก็ได้นะได้อยู่เนาะแต่เมาแล้วจะนอนไหนก็นอนได้ข้างถนนกลางทุ่งศาลาวัดนอนได้ทางนั้นขออย่างเดียวอย่าให้นอนอยู่ใกล้ๆคนหลายใจก็แล้วกันเอาแห่งไม้หน่อยครับคนเดียวก็เป็นคนเดียวจึงต้องเที่ยวเอาไม่เสียคนอย่าแค่หาเห็นหลังเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนยาโดนคุณลวงผมจึงต้องทวงแล้วจนแค่บาดเพื่อให้ลืมแผลทางหัวใจเมาแล้วลืมคุณใจไม่เมาแล้วใจคิดถึงผีหลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันฉันใจจนวายผีว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมว่ามุดหลอกผมใจคุณก็ดีไปคุณเร่ร่วนผมเลยร่วนเร่ชอบเรายังเซ่เดินเซ่ร้องไห้เดี๋ยวเซ่เพลเป็นเนจอดไปเพราะความเสียใจรับคนแร่ไม่เมาแล้วใจคิดถึงคุณอีหลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันฉันใจจนวายวุ่นผีว่าร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมหัวมุนหลอกผมใจคุณ
วันนี้ฟ้าคุณเรรวนผมเลยรวนเรชอบเล่ายำเปเดินเล่ร้องไห้อยู่เซเพวันนี้ย้อนไปเพราะความเสียใจรักคนรวนเรโอ้เนาะนะลุงไอ้มาลุงไอ้วิจารณ์ลุงไอ้ร้องเล่ามาร้องเพลงนี้เนาะอันนี้ไงจะบอกคือปู่ชูชาติเทียนทองมันแต่งเพราะว่าตัวมันไปฮักสาวลูกเท่าแก่หงฉีเนี่ยที่จื่อน้องแดงเนี่ยนะจากนั้นก็ปู่ชาติก็เลยแต่งเพลงเกี่ยวกับเมาเหล้าเนี่ยเหล้าจ๋าเมาลูกเดียวเรามองกลางต้งเมาหัวทิ่มบ่อเมาลูกเดียวอย่างกลางๆเนี่ยเพราะว่าผิดหวังจากน้องแดงที่ว่าเนี่ยโอ้เลยกลายเป็นขี้เหล้าเลยขี้เหล้าบาร์เบอร์มันยังใช้ตัวเก่าว่าขี้เมาไร้เทียมแทนหนูสมัยนั้นเนาะเพราะว่าอกหักเนี่ยเสียใจขนาดจนต้องเมาตลอดเวลาเนี่ยขนาดนักเลยเนาะโอ้ปูชาตินี่กลายเป็นคนเมาเหล้าลูกแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงงามๆแต่งเพลงดีๆก็มีนะสันทนาที่รักแต่งเพลงสันทนาที่รักสันทนาใจดำก็ยังมีโชคดีน้องแดงก็ยังมีการประชดประชันอยู่นะเพลงโชคดีน้องแดงที่แต่งเพื่อกับรักชาติศิริชัยเป็นคนฮ้องโอ้ยังมีประชดมาอยู่เพลงโชคดีน้องแดงอีโอยาก่อนบัวคำอีโยชื่อเพลงนะยาก่อนบัวคำแล้วก็เพลงอย่างแถมสาวอุดรใจดำอย่างเนี้ยผู้ชาติแดงมดอันนั้นเนาะเลยเป็นที่มาที่ไปของเนาะของเพลงเก่าๆเนี่ยพ่อคุณคนเดียวเนี่ยมันจะมีชุดนี้มันจะมีฮักกันบ่ได้ฮักกันบ่ได้พ่อคุณคนเดียวเราจ๋าอันอย่างมุ้นนี่นะอันเนี้ยเกี่ยวกับเมาเหล้าทั้งนั้นโหว่ะขัดใจบอกขัดใจถามมาเมื่อลุงไอ้บ่จ่ายเจ้าถ้าลุงไอ้จ่ายไปบ่มีไผมาตอบแล้วนึบ่ตายง่ายได้ฮะไปแง่จะได้ชิงแง่นอนคือชิงไม่แง่นอนขอมาก่อนมาก่อนมาขอมาถามมาเมื่อยังมีอยู่วันไหนที่ลุงให้ล่วงลับดับขันไปบ่มีไผตอบเพื่อเลี้ยวขอบคุณเนอะลุงให้เนอะครับสวัสดีครับในขณะนี้สถาญาติโยมกำลังรับฟังรายการสารธรรมยามบ่ายยามแรงช่วงธรรมะเพื่อชุมชนอันนี้ก็จะได้มาสถาญาติโยมเห็นเนาะตอนนี้เวลาอยู่ที่บ่าย4 โมงกับ35 นาทีเนาะ4 โมงกับ35 นาทีกำเดียวก็เปิดสายบอกกำเดียวเราก็จะได้เริ่มเปิดสายแล้วนะสถาญาติโยมทั้งหลายประเมินบานานก็จะเป็นเดือน12เพลงละเดือน12จะออกละเดือน12ออกนี่กับบางที่พวกก็จะมีสาหลักบางที่พวกก็จะมีต้นเงินบางที่ก็จะมีตาลสังเอาแล้วแต่ละวัดแต่ละวาที่ปัจจัยเปิ้นพร้อมอย่างที่อาตมาเล่าไปแต่เจ้านะเนาะอาตมาภาพเล่าไปเมื่อเช้านี่นะเกี่ยวกับตำนานสลากต่างๆแล้วก็อย่า
น้อยกัดนัดก็มาเล่าตัวก็เรื่องสลากนี่เขาก็คงบอกอู้แล้วเนาะเดือน12เปิ้นก็จึงบอกว่าเปิ้นจะปล่อยเพศปล่อยผีเนอะเดือน12จะเสาะหาญาติกันผัวอีน้อยแม่ไอ้น้อยแม่อีน้อยก็แสนเวทนาสงสารเนาะถึงเวลาแล้วป่าได้ของกินของตานอย่างโยมบาลก็จะมาลากเอาไปถ้าไผได้ไปโยมบาลก็จะส่งขึ้นสวรรค์ถ้าไผบ่มียังบ่มีญาติทั้งหลายมาฮื้อตานญาติทั้งหลายบ่ยอมตานฮื้อหรือว่าตานฮื้อแล้วบ่ได้รับโยมบาลก็จะมาเอาไปลงนรกเดี๋ยวเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอเพื่อเวลาของเธอหมดแล้วไปเนาะปีหน้าก้อยมาใหม่ปีหน้าบ่ได้ปีไหนเนี่ยที่อาตมาเล่าไปแต่เจ้าโอ้สะพ่องนี่เข้าใจผิดนะเปิ้นไปเกิดไปงอกแล้วกะตานอย่างล่ำเหลือบางท่านเปิ้นบ่ได้ฮับก็มีบางคนบางตนเป็ดบางจำพวกก็บ่ได้ฮับของกินของตานเลยก็มีชั่วกับชั่วกันเพราะว่าต้องใจวิบากวิกรรมเก่าๆเนี่ยมันบ่ใช่ว่ามันจะได้ฮับกันหมดเลยบ่ใช่ฉะนั้นเฮาตานไปเตอเฮาก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะได้ฮับหรือไม่เฮาก็บ่อาจจะฮู้ได้ใจก็ศรัทธาญาติโยมว่าเฮาก็บ่อาจจะฮู้แม้แต่ญาติโยมแม้แต่อาตมาก็บ่ฮู้เหมือนกันอาตมาก็ทำให้ญาติโยมได้สบายใจนั่นนะญาติโยมบอกว่าขอทานไปหาคนนั้นคนนี้เนอะอย่าเฮาก็ทำความสบายใจให้กับญาติโยมอย่าทำความสบายใจให้ญาติโยมเขาสบายใจว่าทานไปแล้วก็ขอให้ได้รับเนอะแต่ถ้าจะถามลึกๆไปเป้ยได้รับก็ให้อาจารย์ท่านอาจารย์อาตมาก็บ่สามารถจะตอบได้เพราะว่าอาตมาก็ยังเป็นปุถุชนอาตมาก็บ่ได้เป็นอริยบุคคลศรัทธาญาติโยมอาตมาก็ปุถุชนเหมือนกับญาติโยมนั่นนะก็คือคนธรรมดานั่นนะอาตมาก็ปัจจัยตุเจ้าที่จะสูงส่งด้วยอภิญญาบ่ได้จบฌานบ่ได้จบอย่างสักอย่างก็คือธรรมดาเหมือนญาติโยมทั่วไปนั่นนะญาติโยมว่าอาตมาก็จะตอบได้ก็ว่าเพิ่นได้รับแต่คือความสบายใจอาตมาก็ว่าก็ได้รับนะเขาก็แต่ที่แท้มันน่ะอาตมาเขาก็บ่ฮู้นึกบอกซื่อๆกันเลยนะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายญาติโยมโทรมาเนอะศรัทธาญาติโยมอยู่จุดไหนมองใดลองโทรมาเนอะวันนี้นะรู้ว่าฟังกันก็ภาคแรงนี้ถ้าฟังกันก็โทรมาเนอะอย่างท่านอาจารย์ประเชษวิทยุอาตมาเช็คบ่ได้เพราะวิทยุขึ้นห้วยตองซักโซนใต้ฮับบ่ได้ก็จะไปเปิดก่อนปุ่น5 โมง50ปุ่นก่อน5 โมง 50ปุ่นก็จะถ่ายทอดออกห้วยตองซักเรดิโอแต่ตอนนี้แม่สีกุลอันธุระเดี๋ยวแม่สีกุลปิดวิทยุก่อนอีกแกแม่สีกุลถามหาตึงวันไปทางใดหาแม่กับเดี๋ยวตื่นมาเจ้าน่ะมันบัดตันน่ะตื่นมาบัดตันเนาะตันโถหาลูกกินเลยเอาบ่
เป็นหยังมันไหนโชมันก็ดีหน่อยแหละดีหน่อยแน่ม่วนนี่นะเนาะม่วนดีกะสามเนี่ยลุงอายกับมันเนี่ยก็ลุงอายกับใครก็ไอ้ก้อนนี่กะไอ้ก้อนใครรู้แชร์ลุงอายเนาะเนี่ยยายป่ออยู่กันอยู่ลูกแชร์กันนี่เนาะป่ออยู่กันอยู่มันก็ธรรมดาเนาะถ้าจะให้ดีๆเขาพี่อ้ายอีกอะพี่อ้ายอีเนาะชีกอแต่ยินดีแม่ใจเนอะยินดีแม่สีกุลเนอะสาธุเจ้าทั้งเนี่ยเตือนน่ะแรงนั่นแหละไปบาเจ้ามาตันได้พังเพราะเขาเกินขวายเอามาเป็นยังเอาจ้าพ่อรับเด้อรับเด้อลูกเจ้ามันนั่นเหมาอยากกระตอกนั่นน่ะยินดีแม่จ้าสัตว์เจ้าเปิดสารกุ๊กกับหมวกสารกุ๊กกับหมวกขายสารกุ๊กกับหมวกขายยินดีแม่สีกุลเนอะจ้าแม่สีกุลสารธุระบ้านหนองล่องตำบลบ้านเป้าอำเภอเมียงจังหวัดลำปางแม่สีกุลวันนั้นแม่บัวขายโทรมาปอเด็กละอีแม่จำเบอร์นั่นบ่ได้นานแหน่083761775 เจริญปอนติดแล้วเนอะฟังอยู่ลำปางเนี่ยครับผมตลกดีเนาะครับฟังละม่วนใจเพื่อใจเนี่ยจากลำปางเนาะฟังเสริมน้ำเสริมงามน้ำเพื่อเสริมน้ำครับเพื่อไม่เนาะยินดีเนอะนี่เสริมงามลำปางวันนี้ลำปางมา2 สายมาเลย08376เจริญปอนพระเจ้าอันนี้จากทางใดแม่น้อยตาโทกเจ้าแม่น้อยบ้านตาโทกนี่เนาะเจ้าไม่ได้โทรมาแล้วหายไปหน่อยวันนี้มีโทรหานะหายไปหน่อยกูเตือหายไปหน่อยแม่ไม่ได้โทรแม่พังอยู่พังอยู่พังประจำแต่ไม่ได้โทรโอเคแม่เป็นกำลังใจนะลูกเลยนะขอบคุณนะแม่เนอะแม่น้อยบ้านตาโทกอันนี้ปะกันหลายเตือนแล้วลูกนะที่ดอยนางเกี้ยวขอปะที่ไหนแถมไหนปะกันหลายเตือนแล้วนะแม่น้อยนี่นะตรงโปงกับปะตรงโปงกับปะเนาะเจ้ายินดีเนอะสิวัดเรามุทากับปะปะตลอดเนาะเนี่ยปะตลอดละแม่น้อยเหลือกันแม่น้อยปุ่นน่ะแม่น้อยอุตุดียังบ่ได้ปลากระเตือกนั่นแม่น้อยอุตุดีบ้านไหนาน้อยไหนาน้อยยังบ่ได้ปลากำเตือกอันนี้แม่น้อยตาโทกแม่น้อยตาโทกเนาะเอายินดีเนอะลำปางโอ้วันนี้ลำปางคลองละเด้อยินดีแม่น้อยเนอะแม่น้อยแม่น้อยแม่น้อยกดวางคือจิมแม่น้อยกดวางคือจิมนั่นขอบคุณ0837611775เฮาเป็นกันเองเนาะเฮาบ่ต้องไปคิดบ่ต้องไปเครียดอย่างมันสักอย่างจะโทรไปกัวเปิ้นบ่ฮับว่าฮับหมดแต่ขอแนมว่าจะไป
ที่มันแบบเป็นเรื่องมาอู้ โคตรคือเจ้าบ้านโคตรคือลูกคือเต้าเล่าขวัญลูกขวัญเต้าเนี่ยอาตมาบอกคือเอาออกเล่าขวัญคนนั้นคนนี้อาตมาบอกคือออกถ้าว่ามีขึ้นมาอาตมาจะโกดวางโกดขว้างทันทีเนาะเฮาอู้กันมีอย่างประโยชน์ดีกว่าเจริญพรแต้มได้ไป3ครับที่นั่นครับผมน้องเบี้ยวเนาะมาละวันนี้มาละหายไปเมินนี่ฮะฟังอยู่ครับแต่ปะโทครับฟังอยู่แต่ปะโทเนาะก็ว่าหายไปน้อยพักนี้อีเนาะช่วงนี้มันเข้าพรรษาก็เลยเอาความรู้แล้วกันหน่อยน่ากะเดี๋ยวประสบการณ์เนี่ยนะแต่ละได้มอบถวายละได้มอบเพื่อวิชาว้าวนั่นเนาะน่าจะครับเพราะว่าทำมาเมื่อวันว่าจะทำมาก่อนง่ายเอาสาระต่างๆเนาะครับขอเรื่องอะไรครับผมขอบคุณเนอะครับก็มันได้ทำกิจกรรมอยู่แล้วเนาะน้องเบี้ยวเนาะก็คือว่ากิจกรรมต่างๆมันก็มีอยู่ละเพราะว่าในช่วงพรรษาเนี่ยกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์มันก็มีอยู่กิจกรรมทำกิจกรรมมาวัดยกวัดมาบ้านมันก็มีอยู่นะเขาก็พยายามที่จะเจริญพรสาธุแม่นิตยาลำปางกันละยังแม่นิตยาลำปางเนาะเจ้าหนอง5 พระบาทเจ้าหนอง5 พระบาทเจ้าคนอยู่หนอง5 พระบาทที่ตุ๊กโป่งกะเจ้าอีแม่จำได้อยู่เฮาปกึดป้อมออกนะแม่กระโทรหาจันมันเนาะจะได้ลืมกับนี้บ่ได้ลืมแต่จำได้อยู่แต่ว่าแม่ว่าเคยได้ปะก่อนเนี่ยมาเป็นกันคนใดเป็นคนใดนะครับปัดโมมาครั้งแรกเลยครั้งแรกเนาะวันโพดยังหมาฟองแน่ไม่ได้หันกันแน่วันโพดลูกไปเตื่องแล้วเหรอวันโพดนะลูกไปเตื่อหนึ่งลูกไปเตื่อจะเป็นเจ้าภาพมันที่24เนี่ยเตะทำนะเตะทำเนาะแม่ปีวอกปีวอกปีวอกกันมาทีเนาะเจ้ายังปานนาตังรัญญามหาปะทวิงอุณาเตตัวสมานาสาปิญาปุนเตสุตินเนได้แน่เท่าสาธุเนอะแม่นิตยาครับสาธุเปิ้นเป็นเจ้าภาพการเทศการมาทีเปิ้นตั้งทำ3 ยกกันเนอะท่านอาจารย์มหานพดลกับท่านอาจารย์มหาสมชาติเปิ้นเทศไปแล้ววันที่27 เดือนแล้ววันที่24 เดือนนี้แล้วก็จำกรรมก็จะเป็นอย่างเขาว่าที่28อีกอะฮะถ้าจะแม่นนะเปิ้นจะเทศแถมกรรมนะเปิ้นมี3 ยกก็หรอ3 ยก3 ยกนี่เปิ้นก็เปิ้นตั้งทำหลวงเปิ้นเนาะก็ดีได้กันเนาะอนุโมทนาบุญเนอะเปิ้นตั้งทำหลวงกันก็เริ่มแล้วนะตั้งทำหลวงใครไปหันตั้งทำหลวงบางวัดบางวาเพิ่นก็จะเริ่มมี2 ปีตั้งแต่โควิดมาอีแม่เหยตั้งแต่โควิดมานี่นะอาตมาบ่ได้ไปงานตั้งทำหลวงที่ไหนเลย ตั้งโควิดมาก็เลยบะแลบะแตบะโลโตเตบะเลเตโตบ่มีอันใดสักอย่างบ่ได้ไปเทศที่ไหนช่วงหลังๆนี้
เนาะแต่ก่อนนี้ไปเจือนะแต่ก่อนนี้ไปแต่ก่อนนี้ร่างกายเฮาก็ยังแข็งแรงอยู่ปุ้นนะเจียงดาวไปเตะทำเปิ้นตั้งทำหลวงนะเจียงดาวเปี่ยวเจียงดาวเปี่ยวหยางปะไฟอะแต่ก่อนบุกบุญสูนซอนแต่ละเมื่อหนุ่มประมาณอายุมาถึง40นะหรือว่า40ปลายต้นๆเนี่ยฝนตกฝนห้ำก็บุบุญไปอยู่แต่ก่อนเพราะว่างานมันหนักงานตั้งทำงานเข้ากล่อมนี่แต่ก่อนงานตั้งทำงานเข้ากล่อมนี่อย่างหนักอ่ะพักหลังมาหลังจากนั้นก็อ่อยไปจนมาเจอกับโควิดมาเจอกับโรคโควิดก็ซ้ำว่าไปใหญ่ซ้ำปีนี้เศรษฐกิจซ้ำบดีแหมแล้วจบลงตรงนั้นจบลงตรงนั้นอีป่อเฮ้ยจบลงตรงนั้นล่ะบ่ได้ไปทางใดล่ะเนาะเนาะนะก็ใหญ่ๆมาเนาะถ้าย้อนไปสัก10 ปีก่อนนี่ถึงม่วนแท้ๆกะงานมันถึงมีโตคืนหนึ่งมนวินก็มีคืนหนึ่งพัดมนวินก็มีพัดมนวินอย่างใดข้ามไปที่นี่เมื่อคืนไปที่นี่อย่างนั้นพอตะกอนนี้มันม่วนนะงานต่างๆก็จะว่าไปอย่างนะไปเพื่องานเตะทำเนี่ยนะเตะทำตั้งทำหลวงกันอย่างการเนี่ยโอ้งานมันบูมมันบูมงานเข้ากล่อมแถมบูมประเดี๋ยวนี้มันแบบบูมงานมันบ่มี งานมันบ่มีเมื่องานมันบ่มีก็แย่งอย่างใหญ่มันก็จำเป็นได้แยกกันเนาะอยู่เพื่อจัดรายการไปจัดรายการทุกสถานญาติโยมไปแก้เครียดแก้เหงากันไปถ้าวันไหนฟ้าห้องเขาลื่นบึ้งบ้างก็อันนั้นก็เอวังก็มีด้วยประการชนี้เด้ออาตมาว่านั่นนะถ้าฟ้าเขาลื่นบึ้งบ้างก็เอวังก็หยุดไว้ตรงท่านพอได้ปะกันแล้วนะเนี่ยเอาละเนอะเวลาอาตมาหมดพอดีอันนี้ก็เนอะเวลาหมดแล้วเนอะท่านโยมเนอะแม่ไม่ได้วันโมเอวต้องเอาเนี่ยเดี๋ยวแม่อันมริวันเดี๋ยวโทรมาเนอะเวลามันหมดแม่เอ๋ยวันพุธนี้ก็สถานีเฮาแล้วก็ตั้งอำเภอดอยหล่อเพื่อจะดับไฟแจ้งกับสถานญาติโยมเนอะวันพุธนี้เพิ่นจะดับไฟก็บอกว่าไฟจะมาตอนไหนไฟจะมาเวลาไหนบอกเนอะเพิ่นจะย้ายเสาไฟฟ้าตั้งอำเภอดอยหล่อตั้งปัตตังเจริญดอยน้อยนี่นะวันพุธนี้เพิ่นจะมีการย้ายวันปุ้นก็รอดเจ๊วันพัดเนาะวันพัดวันที่21วันพัดที่21เนอะวันที่ท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยเปิ้นจะมาออกอากาศวันนั้นเปิ้นจะปิดไฟเนอะถ้าไฟมาก่อน3 โมงก็ท่านอาจารย์มหาก็จะได้จัดถ้าไฟมันล้ำ3 โมงไปนี่ก็เปิ้นจะปิดไฟไปถึงเน้นเปิ้นจะปิดไฟไปถึง5 โมงครับอันนี้ก็คือรายการของท่านมหาแล้วก็รายการทางลำปางก็จะจบลงตรงท่านบ่ได้จัดเนอะสถานญาติโยมเนาะท่านมหาได้จัดลำปางนี่ได้จัดกะของเฮาบ่ได้ครับลำปางนี่ได้จัดแต่ว่าขึ้นเฮามาต้องขึ้นเฮานี่บ่ได้แต่ท่านมหาจะจัดขึ้นลำปางได้อยู่
ขึ้นโดยรอเฮาบอกว่าจะเป็นแม่วางบอกว่าจะเป็นบ้านแป้นบุญยวาสได้อยู่อันนี้ส่วนว่าโซนตังเชียงใหม่เฮา104ก็ได้อยู่104ได้อยู่แต่ว่าโซนดอยหล่อเนี่ยจะบ่ได้โซนดอยหล่อจะบ่ได้เพราะว่าโซนดอยหล่อนี่จะเพิ่นจะดับไฟนอกนั้นก็ได้หมดเนอท่านอาจารย์มหาเนอครับผมอาตมาจะไว้ตะอีเนอเวลาหมดละขอบคุณทุกสถานีทุกเสียงทุกสายแม่มาริวัน5 โมงเกิงเนอะแม่มาริวันเนอะแม่มาริวันบ้านขายเนาะ5 โมงเกิงก็โทรหาอาตมาเนอะเดี๋ยวอาตมาจะไปทำวัดก่อนประมาณ5 โมงเกิงแม่โทรมาเลยเนอะ5 โมงเกิงเนอะญาติโยมก็ขออยู่ดีมีสุขเหมือนกันเนอะอภิวาทนาสีริสานิจาวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐันติอายุวโนสุขังปะลา